พอล้างแล้วไม่เช็ดน้ำมันก็น้ำอาหารมั่งเศษปลาเศษเนื้อเศษไก่เศษอะไรต่ออะไรเข้าไปอยู่ในซอกขอบบาทนะเพราะบาทเขาทำมามันไม่สนิทมันก็เลยมีเศษอาหารเข้าไปอยู่ข้างในเมื่อเราล้างแล้วเราไม่เช็ดไม่ตากแดดมันก็เกิดเชื้อราเกิดความเหม็นพอเกิดความเหม็นปั๊บพระเรานี่แหละเราจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ ก็ตัดขอบทิ้งทีนี้ไปก็เลยไปบอกร้านค้าก็เลยไปบอกไอ้โรงทำปัจจุบันนี้บาทที่ไม่มีขอบเลยออกมาละบาทเทียบเลยนั่นไม่มีขอบมันต้องมีขอบนะครับวิธีการจะให้ขอบมันเรียบได้ก็ทุบเลยครับเอาค้อนทุบให้มันแบนเรียบไปเลยนะที่ฝาบาทไม่เป็นไรนะที่บาทนะสำคัญเพราะว่าบาทเนี่ยล้างแล้วต้องเช็ดนะครับเช็ดแล้วต้องตากแดดนะต้องไปอ่านในวินัยมุกเล่ม2คือนักธรรมโทนะครับแล้วเราจะเจอเกี่ยวกับเรื่องบาทเรื่องจีวรยุ่มยิ้มเลยครับยุ่มยิ้มเลยพออ่านแล้วก็สนุกดีฮะพออ่านไปแล้วก็สนุกแม่ไอเรานี่ทำผิดมาตลอดนะพอมาอ่านเจอก็ถึงได้รู้ว่าเราทำผิดมาตลอด สนุกดีฮะอ่านแล้วเพลิดเพลินผมอยู่ได้ก็เพราะอย่างนี้แหละครับอยู่ได้ก็เพราะอย่างนี้แหละทีแรกก็คิดแม่พออ่านทีแรกก็โอ้โหตายเลยเราจะอยู่ได้เลยเนี่ยไอ้นู่นก็เป็นอาบัติไอ้นี่ก็เป็นอาบัติไม่ใช่น้องพ่อนะไอ้นู่นก็เป็นอาบัติไอ้นี่ก็เป็นอาบัติเราจะอยู่ได้เลยเนี่ยตัดสินใจพวดเลยว่าขออยู่แค่15 วันพอ15 วันไม่พอไม่ครบอีกเพราะผมบวชวันขึ้น1 ค่ำเดือน8หลังไม่ใช่8หลังนะ8นั่นแหละมี8เดียวนั่นแหละ ขึ้น1 ค่ำเดือน8อยู่ได้แค่14 วันก็เลยตัดสินใจเอา9 วันอยู่มาปัจจุบันนี้ยังไม่ครบเลย9 วัน อยู่ไปยังไม่ครบเลย9 วันมันเพลินนะพออยู่ไปแล้วอยากจะทำงานพระศาสนาก็อย่างนี้นะครับอย่างน้อยๆที่สุดก็ได้บอกกล่าวกันว่าพระเราเนี่ยคลองผ้าคลองยังไงเปื้องผ้าเปื้องยังไงก็ทำให้เรามีความสุขครับถ้าได้ทำงานแล้วมีความสุขพวกเราทั้งหลายเนี่ยก็เหมือนกันนะถ้าใครยังอยู่ก็นิมนต์นะครับนิมนต์ได้ศึกษาในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเรานี่แหละวินัยมุกก็มี3 เล่มนะเล่ม 1เล่ม 2เล่ม 3นะอ่านแล้ววิเคราะห์ไปทีละข้อเพลินดีครับเจอพระที่ถามได้ก็ถามนะถามเอาความรู้นะครับอย่าไปถามเพื่อหวังให้เขาจนนะครับถามเพื่อเอาความรู้เสร็จแล้วเราก็จะได้เอาไปแนะนำรุ่นน้องๆต่อไปศาสนาเราจะอยู่ได้ก็อย่างนี้แหละครับถ้าเราได้ศึกษาในพระธรรมวินัยต่างๆที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเอาไว้แล้วเราก็ได้สอนรุ่นหลังๆรุ่นน้องๆต่อไปศาสนาเราจะได้มั่นคงได้ก็นี่แหละการศึกษา
จะลงไว้ซึ่งพระธรรมวินัยปริวาสกรรมนี่ก็มีอยู่ในกิจวัตร10 อย่างนะ10 อย่าง ใครจะไปกล่าวว่าไม่ใช่ไม่ได้นะครับทำไมจึงว่าเป็นของที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้นะเพราะพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้เก็บวัดได้ในครั้งพุทธกาลนะอนุญาตให้พระเก็บวัดได้เพราะในครั้งพุทธกาลนะพระอรหันต์เยอะเวลาเข้าปริวาสเนี่ยพระอรหันต์เนี่ยอยากจะเฝ้าพระพุทธเจ้าก็แวบหายตัวไปโผล่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าบางลูกก็เหาะไปบางลูกก็ดำดินไปบางลูกก็หายตัวไปมีฤทธิ์พอเป็นพระอรหันต์แล้วบางลูกก็มีฤทธิ์บางลูกก็ไม่มีนะบางลูกก็เป็นพระอรหันต์แห้งแล้งจะไปไหนจะเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ต้องเดินไปถ้าไม่มีรถก็ต้องเดินไปเรียกว่าพระอรหันต์แห้งแล้งไม่มีฤทธิ์คือไม่ได้ปรารถนาไว้นั่นทีนี้ในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระเข้าปริวาสเนี่ยไม่ได้เก็บวัดเหมือนพวกเรานี่หรอกพระท่านไปเฝ้าภาษาวกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็หายตัวแวบไปโผล่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าพอสนทนาธรรมเสร็จเรียบร้อยก็หายตัวแวบไปแล้วพระไม่ได้บอกวัดเสียพระพุทธองค์จึงทรงตัดให้พระเราเนี่ยที่อยู่ปริวาสกรรมเนี่ยเก็บวัดได้เพียงจะบอกครั้งเดียวก็ใช้ได้นะแต่ประพฤติปริวาสอยู่ก็ปริวาสังสมะปริวาวัดตังนิขิปามิปริวาสังนิขิปามิครั้งเดียวนี่ก็ใช้ได้แล้วทีนี้เราว่า3 ครั้งเพราะว่าจะได้ย้ำให้แน่ใจว่าเก็บวัดจริงหรือเปล่านั้นจริงครั้งเดียวก็ใช้ได้นะครั้งเดียวถ้ามานัดก็วัดตังนิขิปามิมานัดตังนิขิปามินิขินะไม่ใช่นิขิปนะอย่าเอาปอปลาไปใส่กับตัวขอไข่นะนิขิปามิขอไข่สระอีส่วนปอปลานั้นไม่เกี่ยวนะแต่บางครั้งเราจะได้ยินนะนิขิปปามินิขิปปามิแต่ที่จริงไม่ใช่นิขิปนะนิขิอันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้พวกเราทั้งหลายนั้นโดยเฉพาะเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสชอบเข้าปริวาสเนี่ยเราต้องศึกษาเรื่องนี้ไว้คำว่าหมาตาโตถ้าพระอาจารย์กรรมรูปเดียวก็อายสมาอายสมันตาอายสมันโตอายสมาก็รูปเดียวอายสมันตาก็2 รูปอายสมันโตก็3 รูปสังโฆก็4 รูปเวลาเราไปอยู่ที่ไหนถ้าเรารู้เรื่องนี้แล้วนะสบายใจแล้วยิ่งไปเข้าไปเลยว่าถ้าที่ไหนไม่เก็บวัดนะก็ยิ่งดีใหญ่นะถ้ามีอาคันตุกะมาเรื่อยๆนะตีละครั้งเรียกโตอยู่เรื่อยๆนะโอ้สนุกดีเดี๋ยวก็ได้ห่มผ้าอีกเดี๋ยวก็ได้ห่มผ้าอีกจะนอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ห้ามมีจิตปฏิฆะนะครับห้ามมีจิตปฏิฆะเราต้องมีจิตให้เป็นมหากุศลว่าท่านมาอนุเคราะห์ให้เราแล้วกรรมของเราจะบริสุทธิ์กรรมของเราจะบริสุทธิ์แต่ส่วนใหญ่ไม่อย่างนั้นนี่จะมาทำไมวะ จะมาทำไมวะ ไม่รู้ไม่ละบางองค์ไม่รู้จริงๆนะบางองค์ไม่รู้จริงๆดูอย่างเมื่อปีก่อนนั่นนะที่คุยกันอยู่ท่านมาเลี้ยงพระตั้งใจว่าจะมาเลี้ยงพระก็เตรียมอาหารมาอะไรมาก็มาถึงก็ปั๊บมาเจอครูบาเจ้าวาดนี่แหละเจ้าวาดก็นิมนต์แล้วท่านก็เดินมานิมนต์มานี่ก่อนมารับบอกวัดก่อนก็เดินมาแล้วก็ไม่ได้หันไปดูว่าท่านเดินตามมาหรือเปล่าไอ้ทางนู้นพอ
พอนิมนต์ก็นึกว่าให้ไปก็ขึ้นรถปั๊บก็กลับวัดเลย ท่านพระครูเจ้าวาดเดินมาถึงนี่มาบอกทางนี้ปั๊บเอาหันไปหายไปไหนแล้วไปดูที่ไหนได้กลับไปแล้ว โทรศัพท์ไปตามก็แล้วนะไม่มาทำไงรู้ไหมฮะเอาขันดอก แล้วก็ให้พระมาขอเข้ามา ท่านไม่รู้นะ ท่านไม่รู้ ท่านก็คิดว่าเป็นความผิดอ่ะแต่ไม่คิดว่าเป็นพระวินัยนะครับท่านจะส่งพระให้เอาขันดอกมาขอเข้ามาอารมณ์เปลี่ยนเหมือนกันนะพระที่เคืองอยู่นะอารมณ์เปลี่ยนผลที่สุดต้องราตรีนั้นก็ขาดไปขาดทั้งป่านะไม่ใช่ขาดองค์เดียวขาดทั้งป่าเลย ต้องเลื่อนไปอีกนาทีหนึ่งนั้นเราต้องศึกษาเรื่องนี้ไว้ด้วยถ้าไปเจอที่ไหนที่เข้าปริวาสอยู่นะครับ ถ้าเราจะเข้าจำเป็นต้องเข้าไปนะให้จำไว้เลยว่าให้เราอยู่นอกบริเวณวัดไว้ก่อนจนกว่าจะอรุณแล้วคะเนว่าเขาเก็บวัดแล้วต้องคะเนด้วยนะต้องให้ผ่านไปประมาณสัก6:30แล้วค่อยเข้ามาให้เขาเก็บวัดซะก่อนจะได้ไม่เป็นภาระแล้วปฏิฆะก็จะได้ไม่เกิดขึ้นกับพระปฏิฆะก็คือความโกรธเองเกิดขึ้นในจิตของพระที่เข้าปริวาสก็ทำให้เกิดโทษนะเกิดโทษเป็นบาปอย่างนั้นเนี่ยบาปมาถึงเราด้วยทำให้เขาเกิดปฏิฆะ นั้นเวลาเราไปไหนเนี่ยก็ให้ถ้าวัดไหนที่เขาจัดปริวาสถ้าเราจำเป็นจะต้องเข้าไปจะต้องรออยู่ข้างนอกนู้นก่อนถ้าเข้ามาก็ต้องรีบมาที่จุดศูนย์รวมที่เขารวมตัวกันอยู่ลานธรรมแล้วก็รีบแจ้งเลยกับผมนะคันตุกะเพิ่งเข้ามาครับไม่ทราบว่าที่นี่ทำอะไรกันอยู่ ผมไม่ทราบว่าที่นี่ประชุมเรื่องอะไรกันอยู่นะ บอกท่านไว้ก่อนนะที่จริงก็รู้อยู่เต็มอกนะแต่ก็ปากก็บอกไว้ก่อน ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตีชั่วดีเป็นตาเนี่ยพูดดีไว้ก่อนนะครับ ได้ประโยชน์อีกเยอะนะเหลืออีก9 นาทีครึ่ง 9 นาทีครึ่งเนี่ยรู้สึกว่าพวกเราพร้อมกันดีนะพร้อมกันไวไม่ทราบว่ามีองค์ไหนไม่สบายมั้งฮะแจ้งนะครับถ้าไม่สบายมีเจ้าหน้าที่พยาบาลมาจากโดยหล่อมาคอยบริการอยู่จะรู้สึกว่าสังเกตดูว่าถ้าวันไหนหมอหน้าตาดีหน่อยก็พระป่วยเยอะ วันไหนหมอหน้าตาไม่ค่อยดีพระก็ไม่ค่อยป่วยอะ แข็งแรงดี แซวก็เล่น อย่าไปเครียดนะเครียดไปก็เท่านั้นนะไม่เกิดประโยชน์สมาธิจิตเสียเปล่าถ้าไม่สบายก็บอกได้นะไม่ได้ใจไม้ใส่ละกรรมขนาดแหมต้องมาไม่ได้ไม่ใช่มันห้ามกันไม่ได้หรอกครับเรื่องการเจ็บป่วยบางทีเราอยู่วัดเราเนี่ยโอ้ยแข็งแรงดีไม่เป็นไรหรอกเพราะเราเคยกับอากาศบ้านเราที่วัดเราอากาศบ้านเราตำบลเราอำเภอเราอย่างเงี้ยร่างกายก็ปกติพอมาเจอทางเหนือเขาแหมเขาเปิดแอร์ไม่ยอมปิดเนี่ยแหมมันก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับก่อนอื่นมันจะคันแถวขอโทษเถอะในร่มผ้าเนี่ยคันแล้วมันก็จะแดงเรือหนาวมากๆผมก็เป็นอย่างนั้นครับพอนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็น้ำมูกไหลรักษาสุขภาพด้วยนะถ้าวันไหนอากาศเย็นๆก็เอาผ้าคลุมมาด้วยนะมีหมวกก็ใส่หมวกด้วยแต่ตอนนี้มันยังไม่หนาวจริงฮะใส่หมวกแล้วคันเนี่ยคันแสดงว่ามันยังไม่หนาวจริงถ้าหนาวจริงๆใส่แล้วไม่คันนะ
พอหนาวไม่จริงแล้วใส่คันหน้ารำคาญ ผมก็มีในย่ามผมมีหมวกมีหมวกมีรองเท้ามีถุงเท้าอยู่ในย่ามเนี่ยก็มีใส่แล้วเมื่อคืนนี้ก็ถวายไปคู่หนึ่งแล้วก็ใส่แล้วก็ถอดแล้วก็ใส่ย่ามของเราเองไม่เป็นไรแล้วครับมันจะปนอยู่กับหมวกก็ช่างมัน เห็นอาจารย์เรืองบอกว่าจะเอาไปตัดปลายออกแล้วก็เอาสวมแขนแทน ตัดปลายออกแล้วก็สวมแขนแทนนิมนต์ครับเนี่ยแล้วก็ดูองค์ข้างๆด้วยนะบัดดี้แล้วอะเนี่ยสังเกตซะตอนนี้ถ้ายังไม่มาก็ไปตามซะเหมือนบัดดี้ใครก็ไปตาม ตอนหนุ่มๆเนี่ยนอนลืมตื่นนอนที่ไหนมันก็สบายไปหมดอะลืมตื่นแต่พออายุมากๆเขาแล้วนะตั้งแต่60ไปแล้วเนี่ยเอาละคราวนี้นอนหลับเดี๋ยวก็ตื่นแล้วประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกตัวพอลุกออกมาฉี่แล้วอะไรแล้วก็คราวนี้ก็ไม่ง่วงละจะไปง่วงอีกทีก็ตอนนู้นตะวันขึ้นมาส่องหน้านะตอนนั้นจะเริ่มง่วงอีกปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกหลังจากที่เราหยุดจัดไป2 ครั้ง2 ปีด้วยกันที่บอกคาราบาวปี30ดูมันออกสิเนาะ ดูมันออกสิมีใครถูกบ้างไหมฮะในกลุ่มแล้วเนี่ยความจริงองค์ที่เป็นหมายเลข14น่าจะถูกเนาะ เบอร์ตัวเองเนี่ยถ้ามันหนาวมากๆเลยยุงมันจะไม่มียุงมันก็ไม่อยากบินเหมือนกันนะแต่ถ้าหนาวไม่มากยุงเยอะนะครับยุงเยอะเป็นป่าอย่างเงี้ยยุงเยอะโดยเฉพาะฟางเนี่ยยุงมันชอบอาศัยอยู่ในฟางเหลืออีก4 นาทีนิมนต์สำรวจข้างๆเลยฮะข้างๆเราอะมาหรือยัง หรือเพื่อนที่นอนอยู่กรดติดกับเรานั้นตื่นหรือยังปลุกกันนะไม่ต้องมุดเข้าไปนะครับเรียกอยู่ข้างนอกเอามือเขย่าสายโพกาดก็ได้สายเต็นเขย่าตื่นขนาดนี้กันมันจะมีเรื่องแล้วนะ ตื่นได้แล้วถ้าเพื่อนนอนอยู่แล้วเราโผล่เข้าไปถ้าบริวารเดียวกันไม่ถึงขนาดขาดนะเขาเรียกว่าวัดด่างพ้อยแต่ถ้าอาจารย์กรรมไม่ได้นะอาจารย์กรรมนอนอยู่เนี่ยเราโผล่เข้าไปนะปั๊บถือว่าขาดอาจารย์กรรมนอนอยู่นะหรืออาจารย์กรรมไม่ได้นอนแต่เรานอนนั่นก็ขาดเงินเพราะฉะนั้นอาคารที่เป็นสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นมาถ้าล่มไม้ไม่เป็นไรนะล่มไม้อยู่ในชายล่มไม้เดียวกันไม่เป็นไรถ้ำในถ้ำไม่เป็นไร
เพราะมนุษย์ไม่ได้สร้างอันใดที่มนุษย์สร้างอันนั้นถือว่าอยู่ร่วมนะครับอยู่ร่วมสำรวจแถวที่1หมายเลขไม่สบายเหรอครับผมขอบคุณมากไม่สบายอยู่ข้างหลังมาแล้วเนาะลองยกมือดิตรงไหนมาแล้วนะขอบคุณครับแถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5แถวที่6แถวที่7แถวพิเศษครับส่วนใหญ่พร้อมแล้วก็นิมนต์ถอดหมวกลดไหลบอกวัดรอบสามัคคีก่อน ครับร่วมแล้วกราบธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตพุทธาคณมการังกโรมะเสอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังพันเตสัมภะหุลาสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัตชิงอาปัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิรัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิอาปัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนะสรามิรัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนะสรามิอาปัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกรัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกโสหังสังฆังตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังยาจิงตัสสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังอาทาสิโสหังปริวุฒะปริวาโสสังฆังตาสังอาปัตตินังฉารัตตังมานัตตังยาจิงตัสสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังฉารัตตังมานัตตังอาทาสิโสหังมานัตตังจารามิเวทยามหังพันเตเวทยติติมังสังโฆทาเรตุกราบ
โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะวะคะโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตอะวะกะสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกการะอิยะตาระหังอโรหิเตหิอภิปุชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะตุติรับบารินิพุตโตเปวาชิมาชนะตานุกะวะมานาสาอิเมสาการะทุกตะปันนาอารัปโมเอปาติคันหาโตอะมะปังติกระอังหิตายาสุขายาอะระหะสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธะภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะพะนะมะการังกะโรมะเสยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมยังพุทธาภิตุติงกะโรมะเสยโยโสอะตาปะโตอะระหะสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัพปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธรรมะอรติสัทธาเอวมนุษย์อานาพุทโธภะคะวะโยอิมังโลกังอเทวะกังสัมมาระกังสัพพมะกังอาสัมมานะภามะนิปัจจังอาเทวมนุสังสายังอภิญญาอาจิกตวะปะเวเทสิโยธัมมะเอเสติอาทิกัลยานะมัจเจกัลยานังปริโยสานกัลยานังอาทังสัพพยัญชนะเอวาระปริปุณนะปริสุทธังพรหมจริยปะกาเสสิกะมะภะคะวันตังอภิปุชยามิตมะภะคะวันตังอิรัสสานะมามิธรรมยังธรรมะภิตุติงกะโรมะเสยโยโตภะวะคะโตภะคะวะตาธัมโมอันติติโกอะกะลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโอปิญโยหิธัมมังธัมมังอภิปุชยามิตมะธัมมังติรัสสานะมามิธรรมยังสังฆาภิตุติงกะโรมะเสยโยโส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะสังโฆสามิอิปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะสังโฆยะตินะตะตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตอะวะสังโฆอะหุนายโยปะหุนายโยอะทินายโยอันทริกรณิโยอนุตตระปุญญเขตังโลกัสสะอะมะหังคะอภิปุชยามิตมะตังคังศิรสะนะมามิ ธรรมยังรัตนาสยปนามาคาทายโยเจวะสังเวคาปริกิตนาปาทันตาปนามาเสยพุทโธสุสุโตกรุณามหันนะโออจุตะภรยานโรจโนโลกาตัปมะโอปะกิเลสขาตะโกวันทามีพุทธาอะหะมาทะเรนตังอัมโมปะทิโปวิยตาสสะสะตุโนโยมะปัปมะปัมมะทะเปทะปินนโกโลกุตตะโรโยจะปะทัปปะติปะโนวันทามิธรรมังอะหะมาทะเรนตังอังโกตุเกตาอายติเกตาสัญญิโตโยติตาสันโตตุขตานุโคตโกโลระปะหิโนอริโยสุเมทัสโสวันตามิสังฆาอะหะมาทะเรนตังอิเจวะเมปันตาปิโมชนายกังวัตุตายะวันทยตาปิสังขตังอุญญังมะยะยังมะมะสาปุปัตตวามโหตุเวตาสัพพะปาวะสิทธิยาอิทัตถะหะกะโตโลเกอุปมันโนอะระหะสัมมาสัมพุทโธอัมโมตเตสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคะ ตังธัมมังสุตวะเอวังชานามะตาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโตกัปปริเทวะตุกะโตมนะตุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโอตุโคปิเยหิวิปโยโอตุโคยัมปิสังนาราปฏิตัมปิทุกขังตังกิเตนะปัจจุปะอานาคันธาทุกขาไสยติทังรูปปะอานาคันโตเวทนุปะอานาคันโตสัญญูปะทานาคันโตสังขารูปะอานาคันโตวิญญาณุปะทานาคันโตเยสังปริยายะอะระมะโนโสภะคะวะเอวะวะอุรังสาวะเกวิเนติเอวะวะคาจาปนัสสะภะคะวะสาวะเกตุอนุสาสานิปะหุราปะวะตาติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาอเปสังขาราอนิจจาอเปธัมมาอนัตตาเต
เตมะยะโอตินามหาสาติรามณเรนะโสเกหิปริเทเวหิตุโตมนะเตยุปายาเสหิตุโคตินะทุกขปะเรตาอเปวนะวิมาเกวรัสสะทุกขคันอันตกิริยปัญญาเยธาเตอิระปารินิพุตัมปิตังภะคะวันอุทิสาระอังสัมมาสัมพุทธังอัตตาอาการะสัมมาอนาการิยังปาปะจิตาอาสมิอาภวะอิพรหมจาริยดารามาอิกุณาอิกาตาจิวาสัมมาปันนาอังโนพรหมจาริอิมาเกวระอตุกาคันอันตกิริยยะสังวัตโตเตหน้า31นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกะธรรมยังภะคะวะสาวะอิยังวิหารติเจตวันเนอนาถปินติกาสอาระเบราระโคภะคะวะอะโออะมันเตสิภิกขโอติปตะเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัสสะโสโตภะคะวะเอตถะโหจะเมตตายาภิกขเวเอโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภะอุเรกตายายะเอกตายาวัตถุกตายาอนุตติตายาปริติตายาสุสมาตายะเอกาอาสานิสัปาติกาอากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุปฏิปุญจตินะปะกะโตปินะปัสสติมโนสานะปิโยโหติอมโนสานะปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะอาคิวาวิสังวาทังวะปะมติตุวัตติตาปมาทิยติมุขาวะโนเวปัสสิชาติอาสัมมุลโอการะกโรติโอตตะเริงอัปปติเวชันโตธัมมะโลโอปะโกโหติเมตตายาภิกขเอโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภะหุเรกตายะยาเนกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริติตายะสุสัมตายะเอกาทัสสะนิสัสสปาติกาอาติธัมมโอจะภะคะวะอะตัมมนาเตปิโกภะคะทนเตหน้า33ปัสสิตมิตังเตนะภะคะวะตาอะนะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะสัมปันนะสีลาภิกขเววิหารตสัมปันนะปาติโมกขปาติโมกขสังวรสะโวตาวิหารตอาจาระโคจรสัมปันอนุมาเตสุวัชเชสุปยตาตาวิสัมมาทายาสิกขาปะเทสุติตาธัมมะอิหะเอหิสิกิตา
อังสัมปันนาสิลาวิหาริสามาสัมปันนาปะติโมคาปาติโมคัสสะวรสะวุตตาวิหาริสามาอาจาระโคจารสัมปันนาอนุมาเตสุวะเทสุปยตาวิสัมมาทายาสิกิสัมมาสิปะเตสุติเอวันหิโนสิกิตาตังขินทะโสตังปะระกัมมะกะเมปะโนทัพพามันนันนะปะหายมุนิกาเนกาตปุปปะปัจจติกริยาเอกริยาเทนังตันอเมนังปะรักกะเมสิติโรปริปาโชปิโยอากิรัตเตระชังอากตังโตกตังตะโยปัจจตาปฏิโตปตันจะสุกรังไสยังกาตวะนานุตาปฏิกุโสยธาตุกายอัตตเมวะนุกันตติสามันยังตุปะระอาตานิระยายุปกาสติยังกินติสิติระกัมมะตังกิริทันตยังวะตังกาสระอัมมจารินาตาโอติมหาปรันเต39อติอุณนาหิสาวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาตายะตังอวะอนาหิเตวะเตปริวะเอระกัตันเตอมนุเสหิปาวะเกปยะเกนาเกวิเศปุเกอาการะมารันเนนะวาสัพพะสัมมามัลละโมตโตตะเปตะกาลมะนิตังอาเสวะอนุภาเวนะโหนตุเตโวสุขิสัตตะตุตะสีลังธัมมะกายธัมมังสุตริตังจเรตาเสวะนุภาเวนะโหนตุเตโวสุขิสัตตะเตกิตังจินติตังโกตาระนะวาจานังกรุงปะเรสังอนะโตตะตาสะโยปวัตตติเตยะถาปิเสราวิปุรานะมะอาจาปปัตตมะตาอนุปริยยุงเนระธรรมัตตุอัตตันติปานิโนอาติเยพรหมเนเวเสตุเตอันตาราปุกุเสนะเกณติปริวะอิสะปะเมวะพิมัตตตินาตตาหติโอมินารัตนังนาปฏิยานาตาปิมันตโยนาสะภะเกตุตะเนนะวะอาสมาหิปันติโตโปตัมปัสสังอาตัมมะตโนโปธัมเมจะสังเคจะทิโรสัตังนิกายเยโยตามะจานิกาเยนะวะกายอุตเตตัสสะอิเทวะนังปัสสังสันยาสะเทปะโมตติยาสะตตาตถาคะอาจาราสุปฏิทิลันกายสักกายานะอริยกันตังปัสสังสิตังสังสัทธาโตยาสัตติตุจุปุตตะตตะจานะอัตริโตติตะอาอุปโมคันตัสสะคิวิตัสสมะสัตตันจะสีจะปัสสะตังอัมมตะตานะอนุญุตเอตเวตาเวปะระพุทธานาสะปะนาเอวัมเมสุตังเอกังสัมมาภะคะวะสาวะติยะวิหารติเชตวันอนาถปินติกาสาราราโคภะคะวะภิกขุ
มันเตสิปิภะโวติปัตตะเอติเตปิกุปะคะปัญจโสสุภะคะวะเอตัสสะโหจะอุปาทาวะภิกขเวตัตตะอัตตะนังอนุปาทาวะอัตตะขัตตานังติตาวะอาตุตัมมะทิตตะอัมมานิยามตะอเปสังขาราอานิตาติตังตถาคตอภิสัมโพธติอภิสัมเมติอภิสัมโพธิตาอภิสัมเมตวะอาเจกติเตเสติปัญญาติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติโอตาปารติสะเอสะปาราจาติอาวะภิกขเวตตากันังอนุปาทาวะตถาคตานังติตาวะอาตุตัมมาทิตังอัมมนิยามตาสะเปปาราตุกาติตังอัตตะอัตโตอภิสัมโพธติอภิสัมเมติอภิสัมโพธิตังอภิสัมเมตวะอาเจกติเตเสติปัญญาเปติปะอะเปติวิวรติวิภัชติโอตาปารติสาเปสังฆาอานิปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาวะตถาคตานังติตาวะสะอาตุตัมมาทิตัสอัมมนิยามตาเอสะอานาตาติตังตถาคตอภิสัมโพธติอภิสัมเมติอภิสัมติตาวะอภิสัมตาวะอาเจคติเตเสติปัญญาติปะอะเปติวิวรติวิภัชติโอตาปารติสัพเพทาอนัตตาติอิธัมมโอจะภะคะวะอะตัมมะเอปิโกภะคะปาสิอภินาทุนเต42สัพเพสังขาราอนิจจติยะปัญญายาปัสสติอัตถเนปิตติทุเขเอสัมมาโอวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยตถาปัญญายาปัสสติอัตถเนปิตติทุเขสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยตถาปัญญายาปัสสติอัตถเนปิตติทุเขสัมมาโอวิสุทธิยาอัปปกาเตมนุเสสุเยจะปาระคะวิโนอัตายะอิตราปจาตินะเมวานุตาวติเยจะโคสัมมตาคาอเมธัมมาโนวติโนเตนะปารเมสันติมาตุตายะตุตุตระนะอัมมาวิปะหายาสุขะภาเวทัปะติโตโอกาอนุปัมมะอัมมวิเวเกยะตตุรัมตราตราวิรติเมชัยยะหิตาวะกาเมอากิจโนปริโยตปายะอาตาอิตากะเรเสหิปันติโตเยสังตัมโมติยะเอตุสัมมาจิตังสุปะอาทานปฏินิสาเออนุปาทายะเยระตากินาตาวะโชติมันโตเกโรปรินิพุตตาติอวิชชาปัจจยสังขาราสังขารปัจจัยวิญญาณวิญญาณปัจจยนามรูปังนามรูปปัจจัยตรายตนะตรายตนะปัจจยปัสโสปัสสะปัจเวทนาเวทนาปัจจยตัณหาตัณหาปัจจยอุปานังอุปาทานปัจจยภวภวปัจจยชาติชาติปัจจ
ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมานาสุปาสัมภวะติเอวะเมอาสเกวราสทุกขาอาสัสมุทัยโอติอวิชายตะเววะอาเสปานิราปานิโลอาสาปารานิโลโอสาปารานิโลปาวิญญาณนิโอนะญาณนิโลอานามโรปานิโอนามโรปานิอาสารายตนะนิโอสารายตนะนิโลอาปัสสานิโอปัสสานิอาเวทนานิโรโอเวทนานิโรธาตัณหานิโรโอตัณหานิโรตาอุปาทานานิโออุปาทานานิอาภวนิโอภวนิโรกาชาตินิโอชาตินิโรอาชารามรณะโอกปริเทวะโตกโทมานาสุปาทานิโรตันติเอวะเมอาสเกวราสตุกาอาสานิโรโตโหติยะถาหะเวปาตุปวันติตัมอาตาติโนกายโนปัมมนาสะอัตสะกังวัปปยันติสัพพยะโตปัจจานาติสาเหตุนัมมังยะอาเวสุภวันติธัมมาอาตาติโนกายโนปัมมนาสะอัตสะกังวัปปยันติสัพพยะโตปัจจญานาอาเวทิยถาหาเวอาตุปวันติธัมอาตาติโนกายโตปัมมนาสวิโตปะเตสติมาราเสนะตุโรวาโอบาสยมะกริอันเตอาติตังนานวาขมายนาปฏิกาเอปะตังยตติปะหินันตังอาปัสสะขะตังปัจจุปันนาตโยธัมมะตตาตวิปัสสติอสังหิระอสังโกปะอภิตามโนโปหะอาเจวะกิตามาตาปะโอจัญญามระสุเวนะหิโรสังคารันเตเตเนนะมัจจุนะเอวะวิหาริมาตาปิงอโหละกามตะจิตาตังเวภะเตกะระโตติสันอาติกะเตนุเนเตอะเนกาชาติสังสารังสันตาวิอนิปิสะอะอาการะอเวตันโตตุปะชาติกุณาบุนังกะอาการะกติสิทาตาเตอาสุขะภะคะภะหะโกตังวิสะกะตังวิสะตาระกะตังจิตตนะนังขายมะตะคาเต47อาจิอิมัสสมิงกาเยเกตาโลมานะหะตันตาตาโตมังสังนาโลอาทิอาติเมจาบังหาตายังยะกานังกิโรมะวิหกังอภาสะอันตะกุนังอุตริกะริสังปิตังเสมหะอุโพโลหิตาเตโตเมโตอัสสวะสะเอโรสิงกานิการาสิกาโมตังมะจากเตมาตารุงคันเตอุเตตายันตะกุมาเออะระตาหะริสาวันโนปะตะปะปะโสตังนัมมาสามิหะริสาวันนังปะตะปะปะสังตายันตะกุตาวิหะมุติวาสะเยพรามะเวทะกุสะปะธัมเมเตเมนะเตตมะการยันตุนัมมะตุปุตนังนัมมะตุโมทิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรกาตะโมโรจารติเอสนาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโม
อัปปมโนสังโฆปะนะวะตานิสิริงสาปานิอหิเวสิอัตตปฏิอุณนานาปิสารภูโมสิอัตเมราคะกัตเมปริตาปฏิกัมมันนิโสหะนะโมภะคะวะนะโมสัตตะนะธัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระธัมมาสัมพุทโธเวกัจจารณะสัมปันโนสุขะ อารมปุริสัทธมะอาติสัทธาเอวมันตานะพุทโธภะคะวะติสวะคะโตภะคะวะธัมโมสันติติอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโบวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะอะสะโออุจุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสัพโพยายะปฏิปันโนภะคะวะสาวกสัพโพสะเมติปฏิปันโนภะคะวะสาวกสัพโพยะอิตาตาทาริปุริสายุคะนิอาตาปุริสาปุคาระเอสะภะคะวะสาวกสัพโพอะอุนายโยปะอุนายโยอะหินายโยอัญชริการณิโยอนุตตระปุญญเขตังโลกัสสติภะวุงสหัสสมปิเนเมตตาสาวุตตังปริเมการะโอติตะโคลาตเสนามาลังอานาทิตัมมวิตินาจิตตวามุนินอัตเตสัสสะอวตุเตยะมะอารานิมันละอิเรกมปิโยจิตาสัพพารังโอละอานะลาวะกมะขามะตังตยะกังกันตุตะอวิตินาจิตตวามุนินโตอันเตตัสสะอวตุเมยะมะอารานินาละอิริงกาจวะรังอาติมาตบุอาวะอิจาธัมมัสสนิวาสุทารุณังอังเมตัมโปเสอวิตินาอิตาวามุนินโตอันเตตัสสะอวตุเมยะมะอารานิโอเกตาคาตกมติหาสาสุตารุณังอาวะติโยตันนปะทังคุลิมะนะวะอังเอติปิสะปัตตมโนจิตตวามุนินโตอันเตตัสสะอวตุเมยะมะอารานิกาตวันนะกาตมุตตรังเอวะอินิยะอินตายะโตอวัจนังสายกายมังสัตเตนะโสมวิตินาจิตตวามุนินโตอันเตตัสสะอวตุเมยะมะอารานิสัจจังวิยมติสัจจกวาทะเกตุวะอาภิปิตมันนังอาติอันทโพปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตตวามุนินอัตเตสัสสะอวตุเมยะมะอารานินันโตปนะอัปปุตตะกังเวโปมาอิติงโบเอนะเตลับบุตะเกนะธรรมาปยะโตอิโตอาเตอเวตินาจิตตวามุนิโตตาเตสะภวตุเตยะมะอารานิตุกะอาเตติปุตตะเกนะสุตตะหะมังเวโสติสุติเมติปะคะทิตานะยานะหะเกนะวิตินาจิตตวามุนินอัตเตสัสสะอวตุเมยะมะอารานิเอตาปิโปตัจยมะอาราอัตถะทายโยวะตโนทินะติอาระเตมะตะเอหิตานะเนอวิวิตาเนตุปะตะวานิโมตุกะอธิกรรมยานะโรสัพพัญโยมหาการุณิโกนา
โนอิตายะสะอะมะนินะบุเรอวะปาลมิสปะโตสัมโพธิมุตตะมังเอนะสัจวะเอนะโอตุเมหยะมะปะรังสยันโตโพธิยามเอสกายะนังนะเอวะตาโนเอวะอวังเวจัยโออิสยาสุจยังอะเรอะปัลลาทิตาปัลลังเตติเสอะตาวิโปอะเรอะปิเสเตอะปะพุทธาอะอะปะโตปะโมนตติสุนาคาตุมังคะละตุปะปะโตโอติตังสุขังโตโมโหโตจะสุเยมัจจาลิสุปตักกินังกายกรรมังวะมังปตักกินังปตักกินังมโนกะปณิติเตปะกินาปตักกินานิกาตาวะนรปัตตาเตปตักกิเน133สัพพพุทธานุภาเวนัสสะธรรมานุภาเวนัสสะปัสสังฆานุภานะพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะดินะรัตนะนังอนุภานะจตุราสิติสะอาสะตัมปัตตานุภาเวนะปิตกาตยานุภานาจินนาสาวกะนุภาเวนัสสะเปเตโรปัสสะเอเตภยะอาเปเตอันตรายะอาเปเตอุปัฏฐวาสะเตตุนิมิตอาเปเตอวมังคาราวินะอันตุอะยุวะอะโกอนาวะอะโกสิริวะอะโกยัสสวะอะโกปะระวะอะโกวันนาวะอะโกสุขวะอะโกโหตุสัพพะทุกขโลภะปยะเวราโตปัสสะตุทุกปัตตะอานิกะอันตระยาปิวินาสันตุตะตัสสะสยสิติตานังลาโตติภะกยะตุภะปะรังสิริอายุตังโนจะโพคังวุจายสวัสสะตวัสสะโยจะวาสิติภวันตุเตกาเลตตันติสัพพัญญาวะโยวิตามะตาระปะเรนะตินังอริสุกาติตุวิปัสสนามัสตาสวิปุระโหติตาหินาเยตตาอนุโมทันติวายสังคารติวะนาเตนาตากินาโอนาเตปิปุญญาสัพพกิอาสัมมาทัตเตอัปปตินาจิโตยะตตินะวะหะระปุญญานิปาระโลกาสัมมิงปติอัตถาสิเมอากาสิเมยาติเมตาตะคะตะเมเปตานังทักขินะอาจาปุเปกตมนุสระนาอิโลนังวะโตโกวายาวะยาปริเทวะนาตาเปตานามะทายะเอวังจิตันตยาตาอายัญจะโคตาตินะตินะตัมมิสุปฏิติตาอิกระตังอิตายะตถานะโสอุปกาปติยาติธัมโมจานิตาจิโตเปตานะโพยาจักตาอุราลาอรันตปินามัสปตินะโลเมหิปุนปัสสุอานะปะกันเตอะคาโตเวปัสสนานะอะคะธัมมะนิสันาตาอะเกปุเตปัสสนานังตากินาเยอนุตตเรอะเกธัมเมปัสสนานังวิระโอปัสสเมสุเกอะเกตังเกปัสสนานังปุญญาปิ
เตอนุตเรอากาสมิงตาทัตตะอาคาปุญญาภาวะปฏิอังอายุตวันโนจายะปิติสุภระอาคาตาตาเมตาวิอาคาธัมมัสสะอิเตนะพุโตมนุโสวะอาคาโตปะปฏิติอายุโทปะระโทติวันนะปฏิปันนะโตสุขัสสตาเมตาวิสุขะอาทิคาสติอายุงทัตตะปะระวันนะสุขันตปฏิปันนะติกายุยาสาวะโหติยะตายะตุปะปะเอยาสมิงบาเทเสกาเปติวะตังบะติตาชาติโยสิระวะเตตะโมเตตะวะตัญญะเตปัมมะตะเอโนยะตาตะเตวะตาอาสุตาสะอาคินามาติเสตาโพชิตาโพชยะติมานิตามานยะติตังตะโตอนุกะปันติมาตาปุตังวะตัสสะเทวตานุกัมปิโตโปอัตตะปัสสระนิปปัสสติยานิตาปุตานิสัมมาคะนิปุมมานิวะยานิวะอันตริเคสะเปวะปุตาสุมัตภวันตุอโตปิสากาจสุนันตุวะดิตาอิดิตาจิปะวันมุปุญเยสตุปาทการะอปะปะอัมโมปะเทสังอนุกะละกานะอาสมาหิปุตานิสเมนตุสาเมตังกโรตมานุสิปัจจายภูเตสุภาระปัตตปะดิกายติวาจาระโตจาดิเยปาริปัจโจปะกาละอภิกาอะมะนาเตโคมนุสะอนุปะนุปะปะพุตาวิเศษเตนะมะอิติตาอติสัมมะนามะโยเตหิยะตาตาสัมอิเนราปัสสะอะมะตาธรรมยังสังคณิกปัจเวคณปาอังคณมาเสยปฏิสังขโยนิโสอิวระปฏิเสวามิยาวะเทวะสิตาสะปฏิฆาตายะอุณาสะปฏิฆาตายะดังสมะกัสสวะตาตะปะนังปฏิฆาตายะยาวะเทวะหิริโกปินะปฏิฆาตนาทังปฏิสังฆตังปฏิเสวามิเนวะนวายะนะมะทายะนะมัตตานายะนะวิปุสนายะยาวะเอวะอิมัสสกายะสาธิติยาปานะยาวิหิงสุปาระยาพระมจาริยานุขหายะอิติปุนะอันตเวทะปฏิหังคามินวันจเวทนังนะอุปาเทสามิยะตราจเมภเวสติอนวะจตะอัปปะตุวิหารตาติปฏิสังขโยนิโสเสนาอนังปฏิเสวามิยาวะเอวะสิตาสะปฏิฆาตายะอุณาสะปฏิฆาตายะดังสัมมะกัสสวะตาตปะเตริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเอวะอุตุปาริสยวิอนะปฏิสันลานาลัมมาทังปฏิสังขโยนิโสอิรานะปะตยะเปปัจจปาริคารังปฏิเสวามิยาวะเอวะอุปนานังเวปฏิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอาภยะปัจจปรมตายาเตอันธรรมยังธาตุปฏิกุระปัจเจเวคณมาอังปนามาเสยยะตาปัจจยังปวัตอเมเวตายะติตังอิวรังตาทุปะพุนทโกตะปุคาโรอ
อาตุมะตะโกนิสัตโตนิจิโวสุญโยอาปานิปานะอิมะนิจิวระนิอาจิคุตานิยะนิอิมังโปติกะยังปาตะอาติวิยะทิคุตานิยานิชายันติยะทาปัจจยังปวัตตมะอาตุมะตะเมเวตังยะติตาปินทปะโตสัตุปะพุนทะตาบุคาโรอาตุมะตะโกนิสัตโตนิสิโวสุญโยอาโปปะนะยังปินทปะโตอาจิคุตานิอิมังโปติกะปาตวะอาติวิยะทิคุตานิโยชายาติยะทาปัจจยังปวัตตมะอาตุมะตะเมเวตายะติตาเสนาสนังสัตุปะพุนตะบุคาโรอาตุมะตะโกนิสัตโตนิจิโวสุญโยอาปานิปานะอิมานิเสนาสนานิอาจิอานิยะนิอิมังโปติกะปะตวะอาติวิยะทิคุตานิยานิสายันติยะทาปัจจยังปวัตตมะอาตุมะตะเมเวตายะติตาหิรานะปัจจยเปปัจจปริคาโรปริพุตโตปะปุคาโรอาตุมะตะโกนิสัตโตนิจิโวสุญโยตาโอปะนะยังหิรานะปัจจยเปปัจจปริคาโรอาจิคุตานิอิมังโปติกาอาตาอาติวิยะทิคุตานิโยทายาเตหน้าแปดอันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยปานามาเสยยาเทวตาอันติวิหารวาสินีอุเปหะเรโปติคาเรตาหิงอาตามตาเนนะปวันตุโพธิตาโพธิปารเตตวิหารมันทะเรเทระธรรมชานวกาจะภิกขโวอารามิกาอานาปฏิอุปัสสกาอามาตเตสะนิคมาจะอิสราอาปะนาปุตตะสุขิตาภวันตุเตตระพุทธะเอปิตาอันตสัมภวะอังเตตตาอาตโวปปาติกานิยานิกาอัมมวรังปฏิจเตอาเปปิทุกขาสักการนตุสังขายังอาตุติระอาตะอัมโมอัมมัตตราสัพพุคาราสังโฆโอตุสัมมโควะอัตตายะตาอิตายะจาอเมระอัตุสัตตัมโมอเมติธัมมจาริโยอุติธัมปะปุณายามตาอาริยปะเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนมุตตะสาสะเนธัมมาอาระปะเวทัสโตกาเลเทโวมวัสสโตโอติปาวายสัตตานังสามิเนตุเมตานิงมาตาปิตาจาตารตะนิจังราคันติปุตตะกังเอวะธัมเมนราชาโนปัจจราคันตุสัพพะทาพระมนัตตจาริกาทุโลกนั่งคุกเข่า
ราบหนึ่งกราบสองหมุนขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอความสวัสดีจงมีแก่เราผู้เพียรเพ่งในการประพฤติปฏิบัติธรรม นั่งตามสบายนะครับ แต่ก่อนที่จะนั่งต้องเริ่มใหม่ทุกครั้งคือต้องตั้งศูนย์ก่อนเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับหรือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายจิตใจของเราดีแต่ก่อนที่เราจะศึกษาธรรมในขณะที่เราทำให้ร่างกายจิตใจของเราดีนั้นเป็นยังไงดีคือมีความสุขดีแล้วมันกายเบาใจเบาดีแล้วทุกในกายในใจนั่นแหละงับนั่นเรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติดีทำยังไงก็ได้นะจะนั่งจะยืนจะเดิน นั่งให้มันดียืนให้มันดีเดินให้มันดีนั่งให้มันมีความสุขนั่งให้มันกายเบาใจเบานั่งให้ทุกข์ในกายในใจมันงับให้ชื่อว่าปฏิบัติดีในขณะที่เราปฏิบัติดีนั่นนะเราก็จะได้ศึกษาทั้งร่างกายและจิตใจของเราไปด้วยเพราะถ้าเราไม่ปฏิบัติหรือเพราะเราไม่ได้ศึกษาร่างกายของเราก็ไม่ดีนะครับมันจะเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานขี้เกียจขี้ค้านฟุ้งซ่านรำคาญโลเลสงสัยสัตย์สายมืดมนอนทการนั่นนะทำไมจึงจะต้องสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทำไมจึงจะต้องปฏิบัติดีเมื่อเราตั้งใจว่าจะปฏิบัติให้กายมันดีใจมันดีนั่นก็เรียกว่าสุปฏิปันโนเราต้องสะสมในแต่ละขณะหน่วยจิตในขณะแต่ละวิเราต้องสะสมปฏิบัติดีในแต่ละวิสะสมว่าเราจะทำให้กายใจดีทำให้กายใจดีทำให้กายใจดีจากวิเป็นนาทีจากนาทีเป็น เป็นชั่วโมงจากชั่วโมงเป็นวันจากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนจากเดือน เป็นปีจากปีเป็น10 ปี20 ปี30 ปี40 ปีจาก40 ปีไปจนถึงตายเลยครับเราต้องปฏิบัติดีไปตลอดเมื่อเรามีจิตเจตนาจิตเจตนาเนี่ยเป็นตัวกระทำหรือเป็นตัวกรรมหรือเป็นตัวปฏิบัติถ้าเราไม่ตั้งใจที่ปฏิบัติถึงเรามานั่งก็เราไม่มีเจตนาที่จะปฏิบัติเราไม่มีเจตนาที่จะปฏิบัติให้กายใจของเราดีเนี่ยไม่ได้มีเจตนาให้ดีนะมันก็นั่งเป็นไปตามธรรมชาติของสัตว์โลกมันก็ยืนเป็นไปธรรมชาติของสัตว์โลกมันก็เดินเป็นไปตามธรรมชาติทำมาหากินไปตามธรรมชาติของสัตว์โลกไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้กายใจชีวิตของเราดีขึ้นมันต้องมีเจตนาเป็นตัวกรรมเจตนาเป็นตัวกระทำเหมือนกับว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้ฆ่าสัตว์เราไม่ได้ลักทรัพย์เราไม่ประพฤติผิดในลูกผัวเมียใครเราไม่ได้พูดเท็จเราไม่ได้ดื่มสุราเมรัยนะเราคิดเราเองว่าเราเป็นผู้มีศีลแต่ที่จริงไม่มีนะครับถ้าเราอยู่เฉยๆ
เราว่าเราอยู่เฉยๆเราก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์เราก็ไม่ได้ลักทรัพย์เราไม่ประพฤติผิดในลูกผัวเมียใครเราไม่ได้พูดเท็จไม่ได้ดื่มสุมอะไรไม่มีศีลนะครับแต่ว่าไม่ขาดศีลคือไม่ทำให้ตัวเองขาดศีลแต่เราจะมีศีลก็ตอนไหนตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ตั้งจิตเจตนาว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าไปเราเจตนาเราตั้งใจว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ประพฤติผิดในลูกผัวเมียใครเราจะไม่พูดเท็จเราจะไม่ดื่มอะไรนั้นเป็นศีลขึ้นมาทันทีมีศีลขึ้นมาทันทีมีศีลขึ้นมาทันทีนี่มีคนส่วนมากชาวพุทธที่อยู่เฉยๆทำไมจึงต้องสมาทานและการเจตนาคือเจตนาทั้งศีลก็คือวันหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้เราเจตนาที่จะรักษาศีลค่ำลงเราเจตนาจะรักษาศีลเราจะได้ศีลสมบูรณ์ทั้งกลางวันและกลางคืนนี่ตัวเราก็เหมือนกันส่วนมากเราสังเกตดูนะเราไม่ได้มีเจตนาไม่มีศีลไม่ขาดศีลกับมีศีลขาดศีลขาดอันนี้มันเป็นสิ่งที่บางทีเรามองไม่เห็นแต่พอเรามีเจตนาทั้งนั้นมันมีการฝึกหัดปฏิบัติเมื่อเราเจตนาขึ้นมาเราก็จะพยายามที่จะไม่ฆ่าสัตว์จะพยายามจะไม่ลักทรัพย์จะพยายามไม่ประพฤติผิดในลูกผัวเมียใครจะพยายามไม่พูดเท็จจะพยายามไม่ประทุษร้ายสติโดยการดื่มสุราเมรัยมันเป็นเจตนาขึ้นมาเรียกว่าเป็นตัวปฏิบัติหรือเรียกว่าเป็นตัวปฏิบัติแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆมันไม่ต่างกับหมูหมากาไก่ไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกันเลยสัตว์โลกเขาเรียกว่าสัตว์โลกสัตว์โลกไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกับเราเนี่ยมนุษย์ก็เป็นสัตว์โลกสัตว์เดรัจฉานต่างๆก็เป็นสัตว์โลกมนุษย์ก็เป็นสัตว์โลกเทวดาก็เป็นสัตว์พรหมก็เป็นสัตว์พระอริยเจ้าก็เป็นสัตว์มีแต่พระนิพพานเท่านั้นนะที่ไม่มีสัตว์โลกดังนั้นการที่เรามาศึกษาธรรมหรือเรามาเจตนาถ้าท่านทุกองค์เจตนาปฏิบัติดีผมว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาไปกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้คือท่านกำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการพัฒนามันเลยแบบถ้าภาษาใต้ก็เรียกกันดุบดิบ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 และสังเกตดูตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนเรากลับไปนอนที่เดิมในตอนกลางคืนว่าเราได้มีเจตนาในการที่จะสร้างสมคุณงามความดีหรือจะพัฒนาตัวตนให้มีความสุขให้กายเบาจิตเบาให้ทุกข์ในการมากเท่าน้อยเท่าไหร่วันหนึ่งมี24ชั่วโมงถ้าผู้ที่ต้องการที่จะปฏิบัติดีหรือต้องการที่จะละกามคุณเป็นพระอริยเจ้า ชั้นพระอนาคามีขึ้นไปต้องแบ่งเวลาไว้กลางวัน3 ยามกลางคืน3 ยามยามละ4 ชั่วโมงยามละ4 ชั่วโมงทำความเพียรหรือศึกษาสร้างสมคุณงามความดีสร้างบุญสัมมณีทำบุญให้ทานรักษาศีลช่วยประกอบกิจกรรมบุญกิริยาวัตถุ10 อย่าง ตั้งแต่เช้า3 ยามเราตั้งใจว่าเราจะทำอะไรที่มันเป็นบุญเป็นกุศลลองก็แค่ทำอะไรก็ได้จะทำอะไรจะศึกษาเรียนรู้จะฝึกหัดจะสร้างกุฏิวิหารจะสวดมนต์จะศึกษาธรรมะจะเกื้อกูลญาติโยมอนุเคราะห์ในกิจกรรม
กิจนิมนต์ต่างๆอะไรให้เราทำจนไปถึงยามต้นของกลางคืนเรียกว่าปฐมยามจนไปถึง4 ทุ่มตลอดวันเลยนะกลับมาถึงวัดอาบน้ำก็ยังเจตนาจะทำยังไงขัดเกลาจิตใจทำให้ร่างกายจิตใจก็เรามีความสุขทำให้จิตใจร่างกายก็เรามีความเบาทำให้จิตใจร่างกายก็เราให้ความทุกข์มันลดน้อยทุกข์นิพพุติงยันตินิพพุติงยันติทำยังไงให้ทุกข์มันค่อยลดลงพอถึงยาม2-4 ทุ่มก็ตั้งใจที่จะล้มตัวลงนอนแล้วก็ตั้งใจว่าเราตื่นขึ้นมาก็จะปรารภความเปลี่ยนขณะที่เราล้มตัวลงนอนก็ต้องตั้งสติคอยระลึกรู้ทำอยู่อย่างเนี้ยวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าอาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าทำอยู่เนี่ยจนมันเป็นปกติเคยเกิดความเคยชินจนกว่าเวลาเราพักผ่อน4 ทุ่มเวลาเราจะนอน เราก็กำหนดว่าเรานอนกำลังจะหลับเราก็มีสติระลึกได้ว่าเรากำลังจะหลับเรากำลังหลับก็มีสติระลึกได้ว่าเรากำลังหลับเราหลับสนิทก็ยังมีสติระลึกได้ว่าเราหลับสนิทเราจะตื่น เราก็ระลึกได้ว่าเรากำลังจะตื่นเรากำลังตื่นก็ระลึกได้ว่าเรากำลังตื่นเราตื่นแล้วก็อย่างนี้เป็นพระอนาคามีแน่นอนแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจเราก็อยู่ไปเรื่อยๆเรามาเป็นพระเรามาบวชเป็นพระรักษาศีลพอให้อยู่ได้ศึกษาธรรมะพอให้อยู่ได้วันหนึ่งพอให้ได้กินได้ใช้พอให้เขาได้กราบไหว้พออยู่ได้พออยู่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะไรให้ยิ่งยวดยิ่งไปกว่านี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเมื่อวานเป็นยังไงคือเรียกว่าไม่ได้ทำบัญชีบุญบาปไม่ได้ทำบัญชีบุญบาปวันในแต่ละวันเราไม่ได้ทำบัญชีว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามา เราทำบาปทำบุญเราคิดถึงบุญหรือคิดถึงบาปพอตื่นขึ้นมาเราคิดถึงบุญถึงบาปเราไปนั่งหน้าแปรงฟันเราก็ไม่ได้จดไม่ได้จำเอาไว้ว่าขณะที่เราแปรงฟันเราคิดถึงบุญถึงบาปแปรงฟันแล้วห่มจีวรถือขวาบาทแล้วมานั่งกินกาแฟอยู่เราก็ไม่ได้นึกว่าเป็นบุญเป็นบาปมานั่งโม้นั่งคุยก็เราไม่ได้ตั้งบัญชีไม่ได้จดเอาไว้ว่าเราคุยกันเรื่องบุญเรื่องบาปเดินมาเราก็ไม่ได้พิจารณาเรื่องบุญเรื่องบาปจนเข้ามาทำวัดสวดมาบอกวัดแล้วเรายังไม่ได้จดจำไม่ได้จดบัญชีเรื่องบุญเรื่องบาปแล้วเราก็ย้อนไปตั้งเนี่ยเราลองย้อนอดีตชาติไม่ต้องไปชาติไหนชาติที่นอนหลับเมื่อตะกี้เนี่ยนอนหลับเมื่อตะกี้แล้วตื่นมาจนถึงปัจจุบันที่กำลังนั่งดุยอยู่ในขณะเนี้ยไม่ต้องไปเอาหลายชาติหรอกนี่เอาเมื่อตะกี้นี่ที่เพิ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยว่าเราโทษและเราจะละบาปได้อย่างไรเราจะสร้างบุญได้อย่างไรเราจะมีเจตนาที่จะเว้นชั่วเว้นบาปเว้นอกุศลได้อย่างไรถ้าเราไม่รู้ว่าการกระทำคำที่พูดในสิ่งที่คิดของเราในขณะที่ตื่นมาเนี่ยดังนั้นพระพุทธเจ้าในสมัยที่เป็นพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้ต้องมีอตีตังคญาณต้องมีอตีตังคญาณแต่ปัจจุบันเนี่ยสำนักภาวนาวิปัสสนาธรรมสมาธิแล้วไม่ให้คิดไปในอดีตไม่ให้คิดไปในอดีตแต่พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ก็ต้องรู้ไปในอดีตก่อนว่าก่อนที่พระองค์จะมานั่งอยู่ตรงนี้เคยทำอะไรมาบ้างทำอะไรบ้างทำชั่วทำบุญทำบาปว่าเนี่ยอดีตที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรบ้างพูดอะไรบ้างคิดไหมผลของการกระทำของเราเป็นยังไงว่าผลที่เราได้พูดผลที่เราได้คิดที่ผ่านมามันเป็นยังไง
เราก็จะเห็นปรากฏอยู่ในปัจจุบันเราทำอะไรเราพูดอะไรเราคิดอะไรมันก็จะปรากฏอยู่ในปัจจุบันแต่พระองค์ไม่บอกให้เราตอนที่ตรัสรู้ไม่มีปัจจุบันขณะไม่มีปัจจุบันญาณตอนที่ตรัสรู้นะไม่มีปัจจุบันญาณนะจะบอกให้มีแต่อตีตังขญาณแต่ปัจจุบันนั้นนะรู้อยู่แต่เขาไม่พูดถึงเลยเขาไม่พูดถึงเลยกลับไปพูดอนาคตังขญาณอีกว่าถ้าเราทำอย่างนี้เราจะได้รับผลอย่างนี้ถ้าเราทำชั่วเราจะได้รับผลชั่ว ถ้าเราทำดีเราจะได้รับผลดีถ้าเราทำกลางๆก็จะได้รับผลกลางๆและต่อไปอนาคตถ้าเราทำเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาถ้าปัจจุบันนี้ถ้าเราทำดีอนาคตเราจะต้องได้ดีถ้าเราทำชั่วอนาคตของเราก็จะชั่วถ้าเราทำแบบเฉยอนาคตเราก็จะได้แบบเฉยแล้วก็ยังมองเห็นอีกว่าอนาคตมีแต่ความทุกข์มีแต่ความแตกมีแต่ความดับมีแต่ความเสื่อมสลายอย่าหวังเลยว่าอนาคตเราจะสุขสบายไม่มีจริงๆด้วยต่อให้ต่อไปในอนาคตเรามีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านในที่สุดเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายนั่นแหละคือชีวิตเกิดมาเราไม่รู้มารู้ก็ต่อเมื่อเราเกิดแล้วตอนตายเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายยังไงแต่เราต้องตายแน่เราจะเห็นชัดนี่เรียกว่าอนาคตังขญาณแล้วเนี่ยนั่งไปดินั่งหลับตาว่าต่อไปเราจะเป็นยังไงต่อไปเราก็จะเป็นผุยผงต่อให้เรารวยต่อให้เราดีต่อให้เรายิ่งใหญ่ต่อให้เรามีสติปัญญามากต่อให้เรามีข้าทาสบริวารต่อให้มีลูกศิษย์ลูกหาต่อให้มีสร้างวัดวาใหญ่โตต่อให้เป็นเจ้าโลกเราก็จะมองเห็นชัดเลยนะว่าต่อไปก็เราเป็นผุยผงแล้วก็ศูนย์เปล่าว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยอนาคตและตอนนี้เรากำลังเดินไปหาอนาคตอยู่ตลอดเวลาเดินไปหาความว่างเปล่าเดินไปหาความแตกดักเดิมไปหาความตายทุกขณะที่ลมหายใจเข้าออกเราจะนั่งอยู่ก็ตามเราจะยืนอยู่ก็ตามเราจะเดินก็ตามเราจะทำงานอยู่อย่างไรก็ตามหรือแม้กระทั่งเราจะนอนอยู่ก็ตามความตายมันดูดกลืนกินเข้าเราไปทีละนิดทีละขณะทีละขณะพอเห็นชัดอย่างนั้นแล้วมันจะเห็นเราเกิดมาเราก็ไม่ได้มีอะไรมาด้วยเราตายไปเราก็ไม่ได้ทีนี้มันจึงจะย้อนกลับมาที่ปัจจุบันเป็นสิ่งที่กำหนดรู้เหตุให้เกิดปัจจุบันเป็นสิ่งที่กำหนดละความดับแห่งปัจจุบันเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งปฏิบัติอย่างไรให้ถึงที่สุดดับไม่เหลือแห่งปัจจุบันเป็นสิ่งที่เพ่งเพียรพิจารณามากนี่เรียกว่าอาสวะขยายานแล้วเราก็ไม่ฝืนจิตไม่ฝืนใจปล่อยให้จิตมันเป็นธรรมชาติอดีตก็เป็นเครื่องกำหนดรู้อนาคตก็เป็นเครื่องกำหนดรู้ปัจจุบันก็เป็นเครื่องกำหนดรู้เราปฏิเสธได้ยังไงว่าอดีตไม่มีเราปฏิเสธได้ยังไงอนาคตไม่มีเราปฏิเสธได้ยังไงปัจจุบันไม่มีเราก็ต้อนรับได้ทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันส่วนภายในภายนอกหยาบละเอียดสุขุมปราณีตใกล้ไกลเหมือนกันหมดเนี่ยเราศึกษาธรรม
ไม่ใช่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงจำจิตให้สงบต้องมันรักษาศีลนะตั้งสมาธิมานะแล้วต้องทำบุญให้ทานแล้วต้องรักษาศีลแล้วต้องเจริญภาวนามันจะไปทำได้ยังไงถ้ามันไม่ศึกษาไม่มีศีลสิกขาจะไปรักษาศีลปฏิบัติศีลได้ไงไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าอกเข้าใจในเรื่องศีลจิตสิกขาก็เหมือนกันมันจะไปฝึกจิตฝึกใจอย่างได้อย่างไงแค่จิตใจยังไม่รู้เลยว่าจิตของเรามันอยู่ตรงไหนยังจับจิตจับใจไม่ได้เมื่อจับจิตจับใจไม่ได้จะฝึกจิตฝึกใจได้ยังไงไม่รู้อยู่ตรงไหนถ้าท่านจับจิตจับใจได้ท่านฝึกจิตฝึกใจได้ตั้งนานแล้วเมื่อฝึกจิตฝึกใจได้ก็ได้ประโยชน์จากจิตจากใจไม่ทำคุณทำโทษให้เกิดขึ้นในจิตเกิดขึ้นในใจแต่นี่เรายังไม่รู้จักจิตจักใจตัวเองแต่พูดไปก็ยังไม่มีใครเชื่อว่าใครว่าที่ไม่รู้จักจิตจักใจตัวเองถ้าท่านรู้จักจิตจักใจแล้วท่านทำให้ร่างกายจิตใจของท่านเป็นทุกข์ทำไมไหนว่าเราเป็นคนที่รู้จักจิตรู้จักใจแล้วเราทำให้ร่างกายจิตใจร่างกายของตัวเองก็ยังรู้ไม่หมดเลยในพุงในท้องในไส้มืดตะลึตื้อในหัวในสมองกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อประสาทน้อยใหญ่ในตัวในไก่นี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยเราไม่รู้เลยในตัวของเราเนี่ยเราไม่รู้เลยตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันวันนี้แล้วเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่าเราหายใจกันได้อย่างไรเรารู้สึกขึ้นได้ยังไงเรานึกได้ด้วยอะไรเป็นปัจจัยการเราคิดขึ้นมาได้ยังไงเราเห็นได้ยังไงเรารู้ได้ยังไงตัวเองอยู่กับธรรมะแท้ๆธรรมะอยู่กับตัวอยู่ตลอดเวลาสติก็อยู่กับตัวสัมปชัญญะก็อยู่กับตัวความโลภความโกรธความหลงก็อยู่กับตัวความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็อยู่ขี้เกียจขี้คร้านก็อยู่กับตัวขยันขันแข็งก็อยู่กับตัวฟุ้งซ่านก็อยู่กับตัวความสงบระงับก็อยู่กับตัวความรู้ก็อยู่กับตัวความไม่รู้ก็อยู่กับตัวความยึดถือก็อยู่กับตัวความปล่อยวางก็อยู่กับตัวแล้วนี่เรากำลังศึกษาเรื่องอะไรทำไมเราจะต้องมาปฏิบัติที่นี่ทำไมเราต้องมาปฏิบัติที่นี่แล้วอยู่ที่วัดที่นู่นปฏิบัติไม่ได้หรือท่านมาอยู่ที่นี่ตัวของท่านอยู่ตรงไหนแล้วท่านอยู่ที่วัดตัวของท่านอยู่ตรงไหนท่านกำลังเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วจักรวาลตัวของท่านอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นี่ไงแล้วท่านกำลังศึกษาอะไรกำลังปฏิบัติอะไรกำลังภาวนาอะไรรักษาศีลแบบไหนรักษาศีลแบบไหนที่ทำให้ร่างกายจิตใจปวดเจ็บปวดรวดร้าวทุกทรมานทำบุญให้ทานแบบไหนทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกทรมานรักษาศีลแบบไหนเล่าที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกทรมานเจริญสมถะวิปัสสนาแบบไหนที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกทรมานฟังเทศฟังธรรมแบบไหนเล่าที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกทรมานนี่หรือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วถ้าเราไม่ฉุกคิดขึ้นมาอย่างนี้มันก็ดุยอยู่อย่างนี้เมื่อวานก็แบบนี้เมื่อรุ่งเช้าของเมื่อวานก็แบบนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปจนตายเลยก่อนที่จะตายก็ต้องเป็นแบบนี้แหละตายไปแล้วเกิดใหม่ไม่รู้จะได้กลับมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาได้บวชได้เรียนได้ปฏิบัติแบบนี้หรือเปล่า
ดังนั้นอย่าได้ประมาทในชีวิตเลยอย่าได้ประมาทในชีวิตเลยเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่นี้ต่อไปฉันจะไม่ท้อแท้อ่อนแอและสิ้นหวังจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีกว่าเดิมอย่างนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มไม่เริ่มก็เรื่องของท่านนะหรือท่านจะพูดว่าเริ่มไม่เริ่มก็เรื่องของกูจะทำให้มืดมนอนทการก็เป็นเรื่องของกูเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรกูจะไปนรกกูสั่งก็เรื่องของกูจะทำให้ตื่นก็คือกูขี้เกียจขี้ค้านก็แล้วกูก็จะได้รับผลนั้นอย่างนั้นเราก็ต้องทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วยาชนิดนี้เม็ดหนึ่งกินแล้วหายปวดหัวทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติตรงแล้วเนี่ยเอาแค่มาพิจารณาแค่นี้เราปฏิบัติตรงแล้วหรือยังยาเม็ดนี้กินแล้วก็หายปวดหัวทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติรู้ออกจากทุกข์แล้วยาเม็ดนี้ก็กินแล้วหายปวดหัวทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติสมควรแล้วยาเม็ดนี้ก็กินแล้วหายปวดหัวเราก็จับยามาท่องอ่านฉลากแต่เราไม่ได้กินเข้าไปดังนั้นในรุ่งอรุณของวันนี้เวลาน้อยนักนะที่เราจะได้ศึกษาได้ยินได้ฟังเวลาน้อยนักที่เราจะได้มาปฏิบัตินะแต่สรุปแล้วนะครับผมว่านะถึงว่าท่านจะไม่ได้อะไรในการมาปฏิบัติในครั้งนี้ก็ยังดีได้มากกว่าที่อยู่ที่วัดนะถ้าอยู่ที่วัดเนี่ยผมว่ายังไม่ลุกขึ้นกันหรอกยังดุยอยู่นู้นนะตั้งนาฬิกาปลุกไว้แต่บางองค์อาจจะตื่นมากกว่านี้ทำความเพียรมากกว่านี้ก็ได้อย่างน้อยท่านก็ต้องมานั่งอดทนให้เขาพูดให้เขานำหนีติเตียนให้เขาชมให้เขายกย่องดังนั้นก็ขอให้ท่านลงนะว่าในเราต้องการที่จะพัฒนาตัวตนแบบไหนเรายังทำร่างกายจิตใจของเราให้เป็นทุกข์อยู่หรือไม่เราทำกายทำใจของเราให้มีสุขให้มีความเบากายเบาใจมากขึ้นทำให้ทุกข์ในกายระงับลงไปทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในกายมากขึ้นในจิตในใจมากขึ้นเราเว้นชั่วในกายในจิตในใจของเราได้มากขึ้นเราทำให้ร่างกายจิตใจมีความสุขสงบบริสุทธิ์เราปล่อยวางได้มากขึ้นแล้วมันก็จะชื่นชมยินดีเพลิดเพลินมีความศรัทธามีความปิติมีความโปร่งใสมันจะกระปี้กระเป๋าในการสร้างสมคุณงามความดีเพราะมันเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ว่าเราโอ้โหเนี่ยถ้าเราอยู่ในวัดเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเราไม่ได้มาไหว้พระเราไม่ได้ปฏิบัติโอ้โชคดีแล้วโชคดีเป็นบุญของเราแล้วเป็นบุญของเราแล้วที่เราได้มาฝึกได้มาหัดได้ปฏิบัติที่เรามาได้ศึกษาจากการฟังศึกษาจากการดูศึกษาจากขอบคิดใคร่ควรพิจารณาถ้ามาอย่างนั้นแล้วก็ตายเปล่าไปวันหนึ่งตายเปล่าไปวันหนึ่งได้เราอยู่ไปวันก็ตายเปล่าไปวันตายเปล่าไปถ้าสำนวนพุทธศาสนาว่าโมฆะบุรุษเป็นบุรุษที่ว่างเปล่าวันหนึ่งไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรเลย
สียดายที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาได้ยินได้ฟังธรรมได้ศึกษาได้ค้นคว้าปฏิบัติแล้วแต่ว่าเราไม่จริงจังไม่จริงใจในการฝึกหัดปฏิบัติธรรมอย่าลืมนะครับถ้าเราไม่ได้ตั้งศูนย์เราเสียศูนย์ทันทีพอเราเสียศูนย์ขาดหุ้นทันทีครับแน่นอนเลยนะไม่ใช่ฐานะถ้าเราเสียศูนย์แล้วจะมีหุ้นส่วนกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันก็บอกแล้วว่ามันผิดแค่ลิบดาเดียวเท่านั้นนะมันจะห่างไกลจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปถึงนั้นจะห่างไกลจากการให้ห่างไกลจากการรักษาศีลมันจะห่างไกลจากการดำริออกจากกรรมมันห่างไกลจากปัญญาห่างไกลจากความเพียรห่างไกลจากความอดทนห่างไกลจากสัจจะห่างไกลจากการตั้งจิตอธิษฐานห่างไกลจากเมตตาตัวเองแล้วในที่สุดเราก็มานั่งจมเจ้ามานั่งแช่ขี้แช่เยี่ยวด้วยการภาวนาดุยจะทำยังไงดีเนาะให้มันโปร่งให้มันโล่งให้มันเบาให้มันมีความสุขให้กายเบามานั่งซึมเศร้าง้อยเหงาอ้างว้างว้าเหวโดดเดี่ยวได้โหยหาห่วงหาวนี่หรือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วผู้ที่ปฏิบัติดีเขาปฏิบัติกันแบบนี้หรือเพราะความไม่รู้ผมไปอยู่ถ้ำเสือใหม่ๆแรกนะครับก็ว่าถ้ำเสือวิปัสสนาถ้ำเสือวิปัสสนาผมไปด้วยความศรัทธาตั้งใจมากไปอยู่ใหม่ๆเพิ่งบวชใหม่พรรษาแรกนั่งอยู่ท้ายสุดเพื่อนเลยต่อจากผมไปก็เป็นเนรเราด้วยความศรัทธาตั้งใจว่าจะมาศึกษาปฏิบัตินะพอไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วเอาต่อไปนั่งสมาธิหลวงพ่อก็ขึ้นธรรมะก็ส่งอารมณ์ผมก็นั่งเหมือนกันหลับตาเข้าไปแต่พระตอนนั้นเรายังใหม่เราไม่รู้ว่าก็ไม่ได้สอนอะไรมากพูดธรรมะเลยหลวงพ่อพูดธรรมะเลยเราก็ไม่ได้บอกให้นั่งอย่างนี้นะครูขาเข้ามานะไม่ได้สอนเลยตอนนั้นนะเรามาเรียนรู้เอาเองทั้งนั้นนะว่าครูขาเข้ามาชุงกายางตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้รอบเฉพาะหน้าหายใจเข้ารู้นะเดี๋ยวนี้มารู้ทีหลังไอตอนผมไปใหม่ๆไปอยู่วัดถ้ำเสือปี 2520 ปี 2510ผมก็นั่งแต่ด้วยความศรัทธาก็จะดูว่าหลวงพ่อพูดอะไรแล้วก็ดูว่าพระเถรเนนชีที่วัดเขานั่งสมาธิกันแบบไหนหันไปดูเขานั่งสมาธิสมถะวิปัสสนาแบบไหนผมไปเห็นพระเถรเนนชีเขานั่งอย่างนี้เขาทำสมถะวิปัสสนาแบบนี้ผมก็นั่งตามเหมือนกับเขานะผมทำอยู่อย่างนี้2 ปีเพราะเราไม่รู้เราเป็นน้องใหม่เขานั่งสมาธิเขาต้องนั่งอย่างนี้หลังงอคอพับหัวห้อยถ่ายรูปจากข้างหลังไม่เห็นหัวผมเห็นพระเขานั่งอย่างนี้ผมก็นั่งหลังงอคอพับหัวห้อยถ่ายรูปจากข้างหลังไม่เห็นหัวแล้วผมไปหันไปดูหลวงพ่อหลวงพ่อก็นั่งเหมือนกันแต่หลวงพ่อหลังไม่งอครับแกของแกงอแต่คออย่างเดียวเพราะว่าหลังแกงอไม่ได้ของแกเต็มหมดของแกเต็มหมดแต่ของท่าน
หัวท่านห้อยจริงอ่ะเพราะท่านเหนื่อยทำงานทั้งวันแต่ท่านมีสตินะท่านลงเนี่ยลงช้าๆแต่ผมเห็นพระเถรเนนชีไม่ลงช้าครับลงทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยบางองค์ตอนเช้าเอาบาตรมาตั้งมีหลวงพี่อะไรแล้วเนี่ยอยู่ทางเหนือเนี่ยชื่ออะไรสุรศักดิ์ผอมท่านทำท่านก็กำหนดนะแกเอาบาตรมาตั้งไว้ก่อนธรรมะนะแล้วก็กำหนดแล้วแกค่อยๆโง้มลงจนหัวตั้งอยู่ที่ขวาบาตรนะครับหัวตั้งหัวพอได้เวลาเลิกเวลาหมดเวลาแล้วแกก็ค่อยๆกำหนดขึ้นมาทีละนิดแกไม่หลับครับแต่ว่ากำหนดว่าหลับหนอที่ทำไมรู้ได้ว่าแกไม่หลับก็คือน้ำลายบูดมันไม่ไหลแต่ถ้าองค์ไหนนะครับถ้านั่งแล้วนะถ้าหลับเนี่ยน้ำลายมันจะบูดแต่บางองค์พอทำท่าจะหลับเพราะว่าหลับมันแต่ยังไม่ถึงกระดุกเดี๋ยวใครเห็นบ้างวะเฮ้ยไม่มีใครเห็นเขาหลับตาเข้าสมาธิมันก็ไม่เห็นแล้วกระดุกกระดิกทำอะไรเงี้ยแล้วก็กำหนดต่อครับเดี๋ยวอีกแล้วผมก็ทำตามเขาอย่างนั้นนะผมก็นั่งเรียกว่ากำหนดอายตนะภายในเรียกว่ากำหนดใจเอาจิตไปรู้ใจเอาใจไปรู้จิตเอาสติไประลึกถึงผู้รู้ไม่หลับนะครับถ้าหลับนี่น้ำลายจะย้อยใส่จีวรหรือใส่อังสาเนี่ยเป็นทางขาวพอมันอิ่มแล้วมันก็รู้สึกตื่นขึ้นมาว้ายแม่รุ่งอรุณนี้วันนี้ได้สมาธิดีจัง ผลงานปรากฏนะครับที่จีวรเนี่ยขาวเป็นทางเลยคือน้ำลายมันบูดน้ำลายมันยังตายเลยพอเราหลับเนี่ยน้ำลายจะตายนะครับผมทำอยู่อย่างนั้น2 ปีเดินจงกรมก็ตามเทปที่หลวงพ่อบอกทำจนว่ามันจะปวดนะปวดจากไอ้นี้ปวดจากปวดปล่อยไปวิ่งแล้วไปปวดอยู่ที่หลังเหมือนกับเขาเอาหอกแหลมเผาไฟแล้วก็ทิ่มอยู่ที่หลังเนี่ยผมก็กำหนดทิ่มจนมันหายวับไปกับตาเลยไอ้ที่ปวดนั่นแหละผมทนอย่างเดียวนั่งกำหนดดูนี่มันจะปวดไปถึงไหนดูมันหายวับไปกับตาเลยแต่ตอนหลังเนี่ยผมเริ่มรู้นะว่าอย่างนี้ไม่ถูกก็กลายมาเรื่องมาฝึกตั้งศูนย์มาฝึกตั้งศูนย์มาฝึกตั้งไม่ต้องหลับตาหรอกลืนตานี่แหละตราบใดที่ยังไม่เห็นตัวเองว่าอูชุงกายังเนี่ยอูชุงกายังส่งกายให้ตรงเนี่ยขนาดลืนตาเนี่ยมันยังไม่ตรงเลยคิดดูแล้วหลับตามันจะตรงได้ยังไงหลับลืนตาเนี่ยเราท่องลงนั่งลืนตาแล้วลองสังเกตดูว่ามันตรงไหมหัวเราตรงไหมคอเราตรงไหมหลังเราตรงไหมเอวเราตรงไหมเอาที่ลืนตาเนี่ยเอาที่ลืนตาเนี่ยเอาอย่างนี้เข้าไปก่อนเราศึกษาอย่างเนี้ยแล้วก็ทำยังไงจะหลับตาก็ดีจะลืมตาก็ดีทำยังไงเราจะนั่งก็ดีเราจะยืนก็ดีจะนั่งยังไงไม่ให้มันเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานก็เรียกว่าสมาทานศีลเราจะยืนยังไงไม่ให้เจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานเรียกว่ายืนสมาทานศีลเราจะเดินยังไงให้มีความสุขให้กายเบาจิตเบาจะเดินยังไงนี่ถ้าเรามีเจตนาในการศึกษาแบบนี้ในการปฏิบัติอย่างนี้ผลมันก็จะปรากฏออกมาดี
วันนี้ผมก็ต้องลาท่านไปแล้วต้องเดินทางไปที่ถ้ำแอก็ไปพูดอย่างเงี้ยทั้งนั้นผมเป็นห่วงท่านมากเลยโอ้ไม่มีใครน่ารักทุกองค์เลยเนี่ยตั้งแต่อบรมมา30 กว่าปีมาบรรยายอยู่ที่นี่ตั้งนานแต่ชุดนี้ผมว่ามีคุณภาพมากนะครับมีคุณภาพมากแล้วก็สนใจใส่ใจในการปฏิบัติมากนะเนี่ยสังเกตดูนะถ้าเราประเมินแล้วก็มันได้ผลเกินคาดผมหายเหนื่อยนะผมหายเหนื่อยนะแต่ถ้าพูดนั้นไม่สนใจไม่ใส่ใจในการฟังไม่ใส่ใจในการฝึกหัดปฏิบัติพูดแล้วมันเหนื่อยแต่พอเห็นท่านได้รับผลในการศึกษาโอ้ยนี่แปลว่าเราได้ถ่ายทอดพระพุทธศาสนาลงอย่างลงไปในเมล็ดพืชพันธุ์ท่านพอได้รู้หลักการวิชาการนะที่ผมนำเอาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใส่เข้าไปเพราะบางทีอ่านแล้วมันไม่เข้าใจนะครับเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจอ่านผ่านได้ยินได้ฟังก็ไม่เข้าใจแต่พอเข้าใจพับมีหรือที่เราจะทำให้ร่างกายจิตใจเป็นทุกข์มีหรือที่จะทำให้เราขี้เกียจขี้ค้านมันจะต้องแก้ไขตัวเองเพราะมันรู้ว่าถ้าเราขี้เกียจขี้ค้านผลออกมาเป็นยังไงถ้าเราไม่ทำจิตให้ตื่นรู้ผลออกมาเป็นยังไงเราก็รู้ก็คือหลงไหลหลับแน่นอนถ้าไม่รู้ถ้าเราไม่ตื่นรู้นี่ถ้าเราทำให้ปลดโปร่งโล่งเบาทำให้เกิดปิติเกิดความสุขเกิดความสงบที่นี่เมื่อเกิดปิติเกิดความสงบมันมีความรักในการศึกษาในการแบบเขาเรียกว่าฉันทามีธรรมฉันทะมีธรรมนันทิมีความเพลิดเพลินในการศึกษาธรรมมีความรักในการศึกษาธรรมมีความรักในการปฏิบัติธรรมพอเรามีความรักความเพียรมันมาเองจิตจดจ้องจดจ่อมันก็มาเองวิมังสาการพิจารณาใคร่ควรมันเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมะเพราะมันเกิดความรักในการศึกษาธรรมในการปฏิบัติธรรมเมื่อรักธรรมปฏิบัติก็มีศรัทธาจึงเป็นมารดาแห่งธรรมอย่างนี้ก็บอกว่ายังศรัทธาให้เกิดขึ้นยังศรัทธาให้เกิดขึ้นศรัทธาอะไรศรัทธาในกายในใจของเราต้องมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาว่าเราต้องทำได้ใจของเราว่าเราต้องทำได้เราต้องศึกษาเข้าใจเราต้องฝึกหัดปฏิบัติได้ถ้าเราเชื่อมั่นในตนแล้วมันจะพยายามเองศรัทธาเป็นเหตุให้เกิดความเพียรเป็นเหตุให้เกิดเพิ่มพูนสติเป็นเหตุให้เกิดเพิ่มพูนสมาธิเป็นเหตุเพิ่มพูนปัญญาเป็นเหตุให้เกิดอาสวะขยายานเนี่ยบรรยากาศก็ให้ด้วยแต่บางทีถ้าเราอยู่ที่วัดมันทำไม่ได้อยู่ที่วัดบางทีมันทำไม่ได้หรอกจะมานั่งอย่างนี้ทำไม่ได้ต้องบริหารจัดการเดี๋ยวเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนมันบางทีจะเอนตัวลงนอนเดี๋ยวเขาเข้ามาเรียกแล้วในการที่เราถือโอกาสที่ได้มาพักผ่อนได้มาศึกษาด้วยมาทำความเพียรปฏิบัติปีหนึ่งนะก็มาเข้าสักครั้งมันทำให้เราได้มาทบทวนตัวเองแต่พอไปอยู่วัดมันภารกิจมากสำหรับองค์ไหนที่เป็นเจ้าอาวาส
ภารกิจมันมากเหลือเกินโอ้ยเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนเราเนี่ยสบายถ้าเป็นเจ้าวัดที่จัดอย่างนี้นะต้องคิดหมดเลยน้ำเป็นยังไงไฟเป็นยังไงเครื่องเสียงเป็นยังไงอาหารยังไม่ต้องติดต่อวุ่นไปทั้งหมดเลยแล้วท่านที่มาปฏิบัติที่วันเนี่ยไม่ต้องคิดเลยเรื่องน้ำเรื่องไฟเพียงแต่มาบอกว่าน้ำไม่มีแล้วไฟไม่ไหมอาหารเราก็เตรียมมามื้อหนึ่งก็2-3 หมื่นแต่ละมื้อท่านไม่ต้องคิดเลยเพียงแต่ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาทำของท่านให้ดีประพฤติปฏิบัติตัวเราให้ตรงปฏิบัติตัวเราให้รู้ออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรกระทำให้เป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าปฏิบัติเวลาเข้ามาทำบุญโอ้ยแล้วเนี่ยรู้เรื่องอาจารย์เนี่ยปลื้มปิติกับว่าได้ส่งเสริมให้ท่านได้มาศึกษาได้มาปฏิบัติทุกคนอิ่มจะสุขใจเหน็ดเหนื่อย โทษเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาแล้วนะขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะทนนะเพราะอะไรอำนาจปิติอำนาจบุญได้ทำบุญกับพระในนี้มีพระพุทธเจ้าหลายองค์มีพระปัจเจกที่จะไปเป็นพระปัจเจกพระเจ้าเป็นมีพระอริยเป็นผู้ที่จำได้ไป โทษด้วยหลายองค์แล้วได้มาทำบุญทำทานกับท่านได้มาพระปฏิบัติบอกไม่ถูกนะไข้ไม่ลงป่วยไม่ได้ตายก็ไม่ได้อยากให้ทำให้เสร็จแล้วก็ตาย แต่พอวันสุดท้ายท่านไปทีละองค์ใจหายเวบเนี่ยจะไข้ก็ตอนพอเลิกแล้วเนี่ยผมสังเกตมาหลายองค์ผมก็เหมือนกันเวลาทำงานกิจกรรมอะไรแล้วมันปิติพระอะไรมาเนี่ยดีใจเหลือเกินได้ทำบุญสวดมนต์ก็กระหึ่มให้พรก็กระหึ่มเดินจงกรมก็มันแถวนั่งสมาธิมันแถวรวยโยมมาทำบุญมันพองหัวใจมันพองโตมันหายเจ็บหายไข้พลังบุญพลังศรัทธามันหายหมดชื่นใจนึกแต่พอไปแล้วหมดแรงแล้วหมดแรงฮึดแล้วอย่างน้อยก็นอนพักตั้งหลายวันเหมือนกันอย่างนั้นพวกเราเมื่อมาแล้วลองมองโลกในแง่ดีว่านี่ถ้าเราอยู่วัดเราไม่ได้มาปฏิบัติเราไม่ได้ตื่นรุ่งอย่างนี้เราไม่ได้มาปฏิบัติร่วมกันอย่างดีแล้วเวลามาปฏิบัติจำนวนหมู่มากเนี่ยมันทำให้มีกำลังใจถ้าอยู่คนเดียวมันคล้ายๆว่ามันหงอยเหงาไม่มีเพื่อนเราไปไหนคนเดียวมันจืดชืดสังเกตดูแต่เราไปไหนแล้วมีโยมสีกาตามไปด้วยแม่ชีตามไปด้วยรู้สึกว่ามันชื่นใจมันมีกำลังขึ้นมาทันทีเนี่ยเห็นไหมบางองค์เนี่ยพอเป็นหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ไม่ไปไหนคนเดียวหรอกไปแล้วต้องยกเป็นอะไรพระละหะขบวนไปไปถึงไหนก็โอ้โหอาจารย์นี่ไม่ธรรมดาบริวารเขากราบให้เหมือนหลวงตาชื่นตอนนี้แกเดินไปไหนองค์เดียวตอนแรกไม่มีใครสนใจหรอกตอนนี้มีคนถ่ายรูปมีคนยิ่งเดินชื่นใจและไอ้คนที่มาทำบุญก็เหมือนกันเหมือนก็ได้บุญทำบุญกับเทวาหรือพระศักดิ์สิทธิ์สามารถดลบัญชาอะไรได้ส่วนมากชาวพุทธเราเป็นอย่างนี้ทำบุญด้วยความศักดิ์สิทธิ์ทำบุญกับหลวงปู่หลวงพ่อแล้วขวัญดีบ้างทำบุญกับหลวงพ่อแล้วได้โชคได้ลาภคือมันให้แกข้อหัวอย่างเดียวแล้วก็ให้กูรวยอย่างเดียวไม่คิดที่จะทำไม่คิดจะหาเงินหาทองแต่ถ้าเราศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดปฏิบัติโดยตัวเองพึ่งตนเองโดยไม่หวังพึ่งใครนั้นตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละที่จะช่วยตนให้พ้นทุกข์
ไม่มีใครที่ไหนหรอกที่จะช่วยเราได้ เวลาเราหิวเราต้องทานเอง เวลาเรากระหายเราต้องดื่มเอง สมมุติว่าเราหิวหลวงปู่หลวงพ่อช่วยทานข้าวให้หนูด้วยหนูหิวเหลือเกินแล้วเราจะอิ่มไหมคอแห้งเหลือเกินหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์พ่อแม่ช่วยดื่มน้ำให้หนูหายกระหายด้วยเถอะเราจะหายไหมไม่หายหรอกเราต้องดื่มเองกินเองจะให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานให้ผัวให้เมียมากินแทนไม่ได้คุณงามความดีการที่จะทำให้ตัวเองพ้นจากทุกข์เราก็ต้องทำเองง่ายจะตายนะถ้าเราอยากให้ตัวเองมีความสุขนะครับคือเราอย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เห็นไหมง่ายนิดเดียวแต่ทำไมเราทำให้ตัวเองสุขสงบเยือกเย็นปลดโปร่งโล่งเบาทำไมเราทำไม่ได้แต่ที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทำทุกข์ทรมานทำไมเราทำได้ทำให้ตัวเองสุขสงบปลดโปร่งโล่งเบาสบายเป็นผู้ที่ตื่นรู้ทำไมเราทำไม่ได้ยากเหลือเกินแต่ทางที่ทำให้ซึมให้เศร้าให้หงุดหงิดให้รำคาญให้เบื่อให้เซ็งให้ปวดทำไมเราทำได้แล้วถามว่าเราชอบไหมชอบไหมเบื่อนะชอบไหม ปวดเข็ดเมื่อยเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานนะชอบไหมเราชอบไหมปวดเข็ดเมื่อยเบื่อเซ็งหงุดหงิดรำคาญขี้เกียจขี้ค้านนะชอบไหมไม่ชอบไม่ชอบแล้วทำไมปากบอกไม่ชอบเนี่ยเมื่อเราเอามาคิดเอามาพิจารณาเนี่ยเราไม่ชอบปวดเราไม่ชอบเข็ดเราไม่ชอบเมื่อยแล้วเรามาทำให้ตัวเองเจ็บปวดทำไมเราไม่ชอบเบื่อแล้วเรามานั่งเบื่ออยู่ทำไมไหนว่าเราจะมาทำบุญไหนว่าเราจะมาเอาบุญเอากุศลเราไหนว่าเราจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่รู้ชอบไหมมืดมนอนทาการชอบไหมไม่ชอบและเรากำลังระลึกรู้อะไรตอนเนี้ยระลึกรู้ความมืดระลึกตื่นหรือระลึกถึงไม่รู้ใครจะเป็นอยากไปการเมือง ไม่รู้ชอบไหมไม่รู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอเรามาคิดอย่างเงี้ยมีหรือที่เราจะทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานมีหรือที่จะทำให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจผมตั้งแต่ได้คุณธรรมวิธีในการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ได้คุณธรรมการประพฤติปฏิบัติที่จะละชั่วทางความดีทำให้จิตใจสงบได้คุณธรรมของพระพุทโธว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยผมไม่รู้นิดนึงเราจะแก้ไขผมไม่ตื่นนิดนึงเราจะแก้ไขผมไม่เบิกบานนิดนึงเราก็จะแก้ไขเราแก้ไขทุกเล็กทุกน้อยทุกนิดทุกหน่อยไปวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยในที่สุดทุกเล็กทุกน้อยทุกนิดทุกหน่อยมันก็ค่อยหายไปหมดไปแต่นี่เราไม่ใส่ใจไม่สนใจทุกเล็กทุกน้อยทุกนิดทุกหน่อยร้อนก้อนนิดหนึ่งเราก็ไม่ใส่ใจปล่อยไว้ร้อนตาตุ่มปวดเข็ดเมื่อยนิดหนึ่งเราก็ไม่ใส่ใจสะสมเอาไว้นานเข้าในที่สุดทุกเล็กทุกน้อยทุกนิดทุกหน่อยมันก็มากขึ้นในที่สุดก็โอ้ยไม่ไหวแล้วต้องไปหาหมอโอ้ยต้องเลิกก่อนเลิกแล้วจ้ะอาตมาเลิกแล้วจ้ะเลิกปฏิบัติแล้วจ้ะ เห็นไหมเวลาเลิกเราก็เลิกเลยไม่รักษาไว้ไม่ประคับประคองไว้กิริยาหมดย่อยแต่พอมานั่ง
กรรมฐานเนี่ยจะให้บรรลุมายืนจะให้บรรลุจะเดินจะให้บรรลุแต่พอเลิกนั่งเลิกยืนเลิกเดินเลิกปฏิบัติก็เลิกแล้วจ้ะอาตมาเลิกแล้วจ้ะเลิกแล้วจ้ะเลิกปฏิบัติเลิกเลยเลิกเลยเลิกจริงๆทิ้งเอาไว้เลยกรรมฐานที่ทำในขณะที่นั่งทิ้งเอาไว้เลยในขณะที่ยืนทิ้งเอาไว้เลยในขณะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจที่จะพกพาการศึกษาไม่ได้สนใจพกพาในขณะที่ยืนไม่ได้ใส่ใจทำในการที่เราเดินจงในที่เราประกอบกิจวัตรเราก็ประคับประคองในขณะที่เราไปรับบิณฑบาตเราก็ประคับประคองในขณะที่ขบฉันเราก็ประคับประคองในขณะที่เราเข้าห้องน้ำห้องส้วมเราก็ประคับประคองในขณะที่เราจะเอนตัวลงนอนเราก็ประคับประคองลองทำดูตะผมไปเห็นไอ้พวกทิเบตลามะลาแมะมันจะเดินเห็นไหมไอ้พวกไอ้พวกกราบก็กราบโอ้ไปเหมือนกับตัวทากเลยอูดเรากราบ3 ครั้งยังกราบไม่ถึงเลยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนว่าโยมเดี๋ยวนี้พระก็เป็นอีกกราบพระก็ไม่ลงแล้วอายุสั้นนะครับถ้าคนไหนกราบพระนะผู้มีปกติอ่อนน้อมกราบไหว้อยู่เป็นนิจจะอายุยืนแล้วกราบใดที่ยังกราบพระอยู่ได้จะไม่ตายเด็ดขาดเพราะยังกราบพระได้อยู่ ที่เหมือนเขาบอกว่าท่องคาถาอุณหิตแล้วกราบใดยังท่องคาถานี้อายุยืนแน่นอนครับไม่ตายถ้ายังท่องได้อยู่นะ เมื่อใดคือท่องไม่ได้แล้วตายแน่ อย่างนั้นเนี่ยการที่เราจะให้มีอายุยืนนะให้กราบไหว้ผู้มีปกติอ่อนน้อมกราบไหว้อยู่เป็นนิจจะทำให้อายุยืนมาสุดแปลกนี่เราแข็งขึ้นเรื่อยนะหัวก็แข็งคอก็แข็งหลังก็แข็งเอวก็แข็งเข่าก็แข็งเวลาหันคอไปยังหันคอไปบางทีหันไม่ได้แล้วต้องไปทั้งตัวเลยนะแข็งเห็นไหมแปลว่าเนี่ยใกล้แล้วใกล้จะหลุดพ้นจากโลกนี้แล้วยังเหลืออีก7 นาทีนะครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ยังอีก7 นาทีก็ถึงสถานีพระนิพพานเลือกเอานะครับอย่างนั้นท่านลองไปพิจารณานะบางทีพุทโธมาตั้งนานแต่ยังไม่เกิดอะไรยุบหนอพองหนอมาตั้งนานกำหนดอนาปามตั้งนานบริกรรมภาวนากาถาต่างๆมาขั้นนะลองไปพิจารณาว่าสงฆ์สาวกพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติเป็นยังไงลองไปพิจารณาให้เข้าใจให้รู้จักรู้จริงสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติตรงแล้วไอ้คำว่าปฏิบัติตรงนั้นมันตรงแบบไหนสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติรู้ออกจากทุกข์แล้วเนี่ยพอเราเอามาขบคิดใคร่ควรวิจัยวิจารณ์โยนิโสมนสิการธรรมวิจยะมันจะรู้ว่าอ๋อปฏิบัติดีเป็นอย่างนี้ปฏิบัติตรงเป็นอย่างนี้ปฏิบัติรู้ออกจากทุกข์อย่างนี้ปฏิบัติสามีจีปฏิบัติตามสมควรจะทำเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะทำเองแน่นอนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะผู้ใดศึกษาธรรมแล้วปฏิบัติธรรมย่อมรักษาผู้นั้นไม่ให้ผู้นั้นไปทำให้ตัวเองเป็นทุกข์แต่ที่เรายังทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ประมาณฟุ้งซ่านลำการหดหู่ห่อเหี่ยวท้อถอยง่วงเหงาเฮานอน
อิจฉาอาฆาตพยาบาทว่าเราไม่เข้าใจตรงนี้ แล้วเราสังเกตดูนะเราท่องกันมาสองสาวกของพระแต่ไม่เคยเอามาพิจารณาเลยไม่เอามาพิจารณาให้ทำความอกเข้าใจเมื่อไม่ทำอกเข้าใจแล้วเราจะปฏิบัติได้อย่างไงกลายเป็นว่าเรามาบวชหลายปีแล้วไม่มีเป้าหมายในชีวิตเรามีเป้าหมายแล้วแต่เรายังไม่เห็นทางที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นเราเห็นเป้าหมายแล้วเราเห็นทางที่จะไปถึงแล้วแต่เรายังไม่มีวิธีดำเนินหรือเดินไปตามทางเพื่อให้ถึงเป้าหมายเนี่ยพระองค์บอกแล้วไตรสิกขาหนึ่งต้องมีเป้าหมายสองต้องมีทางสามต้องมีพุทธวิธีธรรมวิธีสังฆวิธีที่จะเดินไปให้ถึงเป้าหมายแล้วเราเดินไปเป้าหมายก็เรามันอยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนเป้าหมายเนี่ยท่านไปทั่วประเทศแล้วเนี่ยบางองค์เนี่ยไปออกต่างประเทศแล้วยังว่าไม่รู้จะไปถึงไหนที่ไหนที่เป็นเป้าหมายของเรานี่กำลังจะไปนี่ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสเห็นไหมบางองค์เนี่ยไปทั่วหมดแล้วประเทศไทยนี่ตรงไหนไปทั่วหมดแล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายในการศึกษาในการฝึกหัดในการปฏิบัติของเรามันอยู่ตรงไหนทางที่จะไปให้ถึงเป้าหมายก็ยังไม่เห็นทางเลยไม่มีทางด้วยพูดด้วยนะไม่มีทางเลยผมเนี่ยไม่มีทางที่จะปฏิบัติได้ไม่ได้ไปทางที่จะศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้ได้ไม่มีทางไม่มีวิธีด้วยไม่มีวิธีที่จะดำเนินไปแต่ถ้าเรามีเป้าหมายเรามีทางเรามีวิธีเป้าหมายอยู่ตรงไหนอยู่ในตัวอยู่ในกายอยู่ในจิตทางอยู่ไหนอยู่ในตัววิธีอยู่ที่ไหนก็อยู่ในตัวหาให้เจอพอเจอแล้วมันไม่ออกนอกทางไม่ออกนอกทางจะไปไหนในโลกนี้ในจักรวาลนี้เราจะไปที่ไหนในประเทศไทยตัวเราก็อยู่ตรงนั้นแหละแล้วมีหนทางมีเป้าหมายในการปฏิบัติมีทางในการมีวิธีในการปฏิบัติเราจะไปอยู่ในที่ใดไปอดีตก็มีไปอนาคตก็มีไปปัจจุบันไปอยู่ข้างในเราก็ทำได้ไปอยู่ข้างนอกเราก็ปฏิบัติได้ไปอยู่ในสภาวะที่ละเอียดสุขุมปราณีตเราก็ทำได้ไปที่ใกล้เราก็ทำได้ไปที่ไกลเราทำได้ตลอดเวลานั่งรถลงเรือไปเหนือลงใต้ปฏิบัติได้ตลอดเวลาไม่ว่าอยู่แต่ที่ใดๆอยู่คนเดียวก็ทำได้อยู่กับหมู่คณะก็ได้อยู่กับพ่ออยู่กับแม่อยู่กับพี่อยู่กับน้องอยู่กับหมาอยู่กับแมวอยู่กับลูกอยู่กับหลานอยู่กับต้นไม้อยู่ตรงไหนปฏิบัติได้ตลอดเวลายังอีก3 นาทีแล้วขอเวลาสัก3 นาทีท่านผู้โดยสารโปรดทราบในขณะนี้ยังอีก3 นาทีเราก็เข้าสู่สถานีพระนิพพานแล้วพอตีละครั้งปิ๊งก็เลิกแล้วจ้ะอาตมาเลิกแล้วจ้ะเลิกปฏิบัติแล้วจ้ะเห็นไหมก็ไปไม่รอดเราได้เมล็ดพันธุ์พืชจากพระพุทธศาสนามาเม็ดหนึ่งเนี่ยเราไปปลูกสักสักชั่วโมงหนึ่งไปปลูกสักชั่วโมงขุดปลูกชั่วโมงสักเดียวเลิกแล้วขุดเก็บ เอาแล้วเอาไปกินข้าวไปเที่ยวไปอะไรกันไปแล้วก็ลุกกุ๊กกิ๊กไปตามนั้นนะครับสักเดี๋ยวพอบ่ายโมงเอาไปปลูกอีกไปปลูกรดน้ำ2 ชั่วโมงพอบ่าย3เลิกอีกแล้วอุดกลับอีกแล้วต้นไม้มันจะเจริญเติบโตได้ยังไงปลูกแล้วก็ถอนปลูกแล้วก็ถอนปลูกแล้วก็ถอนแต่เมื่อท่านลงมือปลูกแล้วท่านจะเลิกไปไหนก็เลิกไปกลับมารดน้ำ
คอยดูแลอยู่ด้วยไปทำอะไรไปกินข้าวสักพักกลับมาก็ดูแลอยู่เลยเดี๋ยวมันค่อยๆเจริญเติบโตงอกงามขึ้นทีละเล็กทีละน้อยทีละพอท่านเห็นมันโผล่มาโอ้ยเนี่ยผมเห็นท่านเจ้าสำนักปลูกต้นไม้เนี่ยพอเห็นอย่างโอ้ยดีใจจังเลยขึ้นเรื่องแล้วเสียงสวรรค์มาแล้ว เสียงเนี่ยอยากฟังนักแล้วตื่นขึ้นด้วยนะตอนพอฟังเสียงธรรมะเนี่ยจะดำดินให้ได้เลยเสียงปิดเดี๋ยวรู้สึกว่าหัวใจมันตื่นเต้นมันตื่นตูมมันพอมันขึ้นเป็นพุ่มสวยนะอู้ยมันเราได้ปลูกเอาไว้นี่เดี๋ยวเขาไม่ปลูกเลยต่อไปพวกเนี้ยเป็นสมบัติอันล้ำค่าเป็นปอดเป็นช่วยโลกให้เย็นในนี้มีแต่คนทำลายทางที่ไปจากพังงาไปโคกลอยภูเขาดินเป็นลูกๆนะก็ขุดเอาไปขายต้นต้นไม้เรียบหมดเลยเนี่ยที่ก็บอกว่าต่อไปลาบเรียบเป็นหน้ากลองมันจะขุดไปถมทะเลขุดไปถมมันลาบมองไปทางไหนต้นไม้ไม่มีดังนั้นก็ฝากไว้นะครับในรุ่งอรุณของวันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสจะต้องอำลาพาจาก ถ้าการกระทำคำที่พูดนะสิ่งใดที่ทำให้ท่านไม่สบายกายไม่ใจโปรดยกโทษอโหสิกรรมด้วยนะครับแต่ไม่มีองค์ไหนเลยนะครับที่ทำให้ผมไม่สบายใจมีแต่น่ารักทุกองค์เลยนะถ้าให้รักมากกว่านี้ก็โปรดนิมนต์เสียสละคนละร้อยบริจาคมาให้ผม ให้น่ารักกว่านี้แล้วผมก็จะจดจำไปตลอดเลยนะครับผมไปที่ใดเจอในที่ไหนก็นิมนต์นะครับถวายปัจจัยค่ารักให้ผมได้เดินทางต่อไปผมจะรักท่านที่สุดเลย ไม่โกรธไม่เข็ดนะครับนะก็ขอให้ท่านทั้งหลายถ้าการกระทำคำที่พูดอันใดนะที่ท่านทำให้ผมไม่สบายใจหรือผมได้ทำอันใดให้ไม่ใช่ทั้งพระปักกตะอาจารย์ที่มาแล้วก็ดีที่ยังไม่มาก็ดีพระมนัตตจาริกาจะตลอดถึงพุทธศาสนิกญาติโยมผู้มีอุปรักคุณอันยิ่งใหญ่ที่ได้ส่งเสริมให้ผมมีชีวิตหลายวันด้วยการอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาช่วยเหลือเกื้อกูลเครื่องอุปโภคบริโภคขอจงโปรดงดโทษให้ซึ่งกันและกันนะครับโปรดขอให้อโหสิในการกระทำกายวาจาใจและความคิดเห็นในครั้งนี้ด้วยโปรดอนุโมทนาสาธุการเป็นการอโหสิให้ซึ่งกันและกันด้วยกันทุกท่านทุกรูปทุกนามเทินสาธุ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐานบุญกุศลที่เราได้กระทำบำเพ็ญภาวนาร่วมกันนะครับอุกาสะอุกาสาข้าพระพุทธเจ้าออกชื่อฉายานามสกุลเราเลย ขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยอานุภาพผลแห่งบุญผลกุศลในครั้งนี้ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้เจริญภาวนาขอน้อมนำบุญมาให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีสติมีสมาธิมีธรรมะมีปัญญาอันวิเศษตัดกิเลสอาสาวะเครื่องดองในสันดานของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพาน
ผลแห่งบุญ ผลแห่งบุญ ผลกุศล ผลกุศล ในครั้งนี้ ในครั้งนี้ ที่ข้าพระพุทธเจ้า ที่ข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย ทั้งหลาย ได้ร่วมบำเพ็ญบุญแล้ว ได้ร่วมบุญ ขออุทิศให้ถึง ขออุทิศให้ถึง แด่พระคุณมารดาบิดา แด่พระคุณมารดาบิดา คุณครูอุปชฌาย์อาจารย์ คุณครูอุปชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณ ท่านผู้มีบุญคุณ ญาติสนิท ญาติสนิท มิตรสหาย มิตรสหาย ศัตรูหมู่เวร ศัตรูหมู่เวร เปรตอสุรกาย เปรตอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย ที่รักษาอายุ ที่รักษาอายุ ที่เสวยอายุ ที่เสวยอายุ ที่แทรกอายุ ที่แทรกอายุ ตลอดถึง ตลอดถึง พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ เท้ามหาพรหม ท้าวมหาโพธิ์ เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวจุตุโลกบาลทั้งสี่ เจ้ากรุงพาลี เจ้ากรุงพาลี พระภูมิ พระภูมิ บริวารของพระภูมิ บริวารของพระภูมิ พ่อปู่เจ้าที่ พ่อปู่เจ้าที่ เทพเทวดา เทพเทวดา วิญญาณ วิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดถึง ตลอดถึง วิญญาณ วิญญาณ ของเจ้าป่าช้า ของเจ้าป่าช้า และวิญญาณ และวิญญาณ ของบรรพชน ของบรรพชน ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง วงศาคณาญาติ วงศาคณาญาติ ฝ่ายแม่ ฝ่ายแม่ ฝ่ายพ่อ ฝ่ายพ่อ ฝ่ายสามี ฝ่ายสามี ฝ่ายภรรยา ฝ่ายภรรยา พร้อมทั้งลูกหลาน พร้อมทั้งลูกหลาน และบริวาร และบริวาร ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่อยู่ที่บ้าน ที่อยู่ที่บ้าน และที่ทำงาน และที่ทำงาน ที่นาและที่สวน ที่นาและที่สวน บนบกและในน้ บนบกและในน้ ำตลอดถึงที่วัด ำตลอดถึงที่วัด ขอให้ได้รับ ขอให้ได้รับ เอาผลบุญครั้งนี้ เอาผลบุญครั้งนี้ ขอผลบุญครั้งนี้ ขอผลบุญครั้งนี้ น้อมนำบุญมา น้อมนำบุญมา ให้ข้าพระพุทธเจ้า ให้ข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย ทั้งหลาย จงมีความสุข จงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวร ปราศจากเวร ปราศจากความลำบาก ปราศจากความลำบาก ปราศจากโรคภัย ปราศจากโรคภัย ปราศจากอุปสรรค ปราศจากอุปสรรค รักษาตนของตน รักษาตนของตน ให้มีความสุข ให้มีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในทิศทั้งปวง ที่อยู่ในทิศทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข ยิ่งขึ้นไปเถิด ยิ่งขึ้นไปเถิด ตุบายบายนะครับลาก่อน นิมนต์หันหน้าไปทางซ้ายมืออาสทายมเรืองพร้อมคณะที่มาจากสุโขทัยเนอะได้ทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยออกชื่อได้เนาะแล้วก็ญาติโยมศรัทธาที่มาร่วมบุญวันนี้โยมพัชรินทร์ใจเมืองที่เป็นเจ้าภาพคณะศรัทธาทั้งหลายทุกๆคนอนุโมทนาบุญเนอะสังฆบูชามหาโพธิ์พระวโหบูชาคุณครูบาอาจารย์อุปถากอุปถัมภ์พกกระซับมากมายจะเกิดกับเฮาทั้งโลกทั้งธรรมอนุโมทนาเนอะสัพพโรกาเวนิมนต์ภวัสสิโตกันโตเนปุโตจันโตสัมภโรโคโยสุขิเทคายุโกสเนจจังบุตธาปัจจายโนอาลังนิมนต์หลวงพี่ที่นำ
นุกรรมครบนะนิมนต์ครับพร้อมนะครับพร้อมแล้วถอดหมวกลดผ้านี่นะครับพร้อมแล้วกราบอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะภาคณมะการังกโรมะเสอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอะหังพันเตสัมภะหุลาสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัตชิงอาปัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนะชานามิรัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนะชานามิอาปัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนะสรามิรัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนะสรามิอาปัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกรัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกโสหังสังฆังตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังยาจิงตัสสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังอาทาสิโสหังปริวุฒะปริวาโสสังฆังตาสังอาปัตตินังฉารตังมานตังยาจิงตัสสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังฉารตังมานตังอัฏฐาสิโสหังมานตังจรามิเวทยามหังพันเตเวทยติติมังสังโฆทาเรตุวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิทุติยัมปิวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิตติยัมปิวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิ
อุกาสวันธามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิเราให้พรท่านอาจารย์ไม่ใช่เราให้นะครับอ้างเอาพรของพระพุทธองค์มีอายุให้ท่านอาจารย์ปีหน้าให้ท่านนิมนต์มาสงเคราะห์พวกเราทั้งหลายอีกตลอดงานขออ้างเอาพรของพระพุทธองค์ท่านถวายท่านอาจารย์ทุกรูปนะครับทั้งปัตตาจารย์อนัตตจริกะอายุโทปาลาโทโสอติกัจจติอายุโหติยัตตยัตโตไหวพระร้อยสาวอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนภะคะวะอาจารย์กรรมพระประกาศตาจารย์ทุกรูปกราบท่านอาจารย์นะครับกราบมานาตาจารย์ทุกรูปกราบกราบเอาพูดหน่อยนะโยมมาจากสุโขทัยถวายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเต็มที่นะครับหลวงพี่ครับเต็มที่เอาเต็มที่อย่าลืมนะครับโภชเนมตัญยุตุงเอาพุงเป็นประมาณอย่าไปทิ้งเกาลำไยก็แล้วกัน เอาพอให้ได้ฉันพอดีโยมอุตส่าห์มาจากสุโขทัยเมื่อกี้ไปคุยกับเราอ่อนน้อยไอ้หนูเอ้ยเอาถวายหลวงตากี่ห่อถวายหลวงตา400 ห่อโอ้โหตายแล้ววันนี้หลวงตามรณภาพแน่ วันนี้แถวที่เท่าไหร่แถวที่7เขาใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วครับเป็นกล่องเล็กๆถ้าใครจะเติมเครื่องปรุงก็เดินมาข้างนอกนี้แล้วก็ข้าวต้มก็มีครับข้าวต้มก็มีแล้วก็มียำลูกชิ้นมั่งอะไรนะไส้กรอกมั่งอะไรมั่งไม่รู้ไปดูเอาไม่มีใครพาหลวงปู่ไปเลยเนี่ย ใครแล้วทิ้งหลวงปู่เลยหลวงปู่นั่งจ๊อกอยู่นี่ มนต์ครับนิมนต์แถวที่7แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5แถวที่6นะค่อยๆไปนะอย่าไปรัดคิวนะครับอย่าไปรัดคิววันนี้อาจารย์วโยท่านมีไข่ลวกทุกวันเลยครับไข่ลวกผมฉันไม่เป็นโชคดีฉันไม่เป็นเพราะว่าไข่ลวกผมมันไม่สุกผมไม่ฉันแบรนด์
ผมก็ไม่ฉันเพราะมันข่าวก็เลยไม่ฉันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆนั่นแหละเคยลองฉันแล้วมันข่าวก็เลยไม่ฉันตั้งแต่มันออกมานี่ผมจำได้ว่าผมฉันได้ไม่เกิน10 ขวด ถวายตอนโยมก็ถวายมาจะไม่ฉันเลยก็มองดูน่าเกลียดทางไหนสลาพร้อมไหมยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วก็ทักทายได้ขอเชิญมอบเอ็นประเคนใหม่ให้ขอบคุณครับ ครับ ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ พระสงฆ์มหาเถระทุกรูป ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่าน ธรรมสวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้า18 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ มีคณะเจ้าภาพที่จะได้ร่วมกันประกอบบุญกุศลได้ตั้งเจตนารับเป็นเจ้าภาพตลอดทั้งวันนี้นายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองแล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายโดยร่วมกันวันนี้หลังจากที่พระคุณเจ้าท่านไปรับภัตตาหารเจ้าแล้วก็เชิญญาติโยมทุกคนเลยไปลองชิมผัดไทยจากสุโขทัยเปิ้นเดินทางมาตั้งแต่ตะวาแล้วก็ไปห้องต้องเสียก่อนแล้ววันนี้ตลอดเพิกเมื่อไงนี่ตั้ง9 โมงไป
ทหารเดี๋ยวรอสักกรรมศรัทธาเฮานั่งที่นี่ก็เจริญพรไปเป็นขยมไปตักเอาตามอัธยาศัยก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเพิ่นนำมาจากสุโขทัยปีแล้วปีก่อนก็เหมือนมาเนาะปีแล้วเฮาบ่ได้จัดงานปริวาสเมื่อ2-3 ปีก่อนเพิ่นก็มาเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสุโขทัยนี่นะก็เจริญพรเด้อญาติโยมมาถึงแล้วก็ใส่ขันแก้วทั้ง3ใส่ขันศีลขันน้ำตาลจะปูจาบายสีไปไหว้พระเจ้าดันใจก็สามารถทำได้ที่โต๊ะคณะกรรมการโต๊ะคณะกรรมการมีตั้งใดโยมก็เลี้ยวไปตั้งหลังที่ไฟแจ้งๆนะเด้อที่หลอดไฟเปิ้นแปลงไว้หั่นละไปร่วมบุญร่วมกุศลบริจาคทำบุญภัตตาหารจะเท่าใดก็ตามเจตนาก็อนุโมทนากับญาติโยมท่านทั้งหลายตัวไผนั่งกับปืนบ่ได้ก็เอาเก้าอี้มาเนอะเก้าอี้อยู่ตั้งข้างปะเลอะบ่ต้องไปทรมานร่างกายนั่งเมินอยู่นะปุ่น7 โมงครึ่งปุ่นก่อนเปิ้นจะทำพิธีปุ่นประมาณ8 โมงครึ่งถึงจะได้ไปใส่บาตรจากนั้นก็มาเจ้านี้ญาติโยมก็ไปห้องต้องเสียก่อนเนอะไปห้องต้องเสียก่อนดังบุญพร้อมแล้วก็นิมนต์ครับทดสอบไมค์ตุลุงมาแล้วก็นิมนต์เลยครับเช็ค1 2 3 4อันสมบัติพระสถานบริวารพร้อมจะห้อมล้อมเราไว้ได้เพียงหนพอชีพดับทับถมดินสิ้นฝูงชนเหลือเพียงตนไปเปลี่ยวแต่เดียวดายก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งก็ถวายความเคารพท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีประธานในการจัดงานทุกๆปีพร้อมด้วยคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับเด้อเจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายวันนี้มาพบมาพักกันเป็นเจ้าที่6แล้วกันเนาะครับศรัทธาไปเป็นขยมแล้วเด้อก๋วยเตี๋ยวพัดจากสุโขทัยพวกกันเด้อเปิ้นใส่ห่อโฟมเรียบร้อยพกมาได้มาเอามากินที่เฮานั่งนี้ก็ได้เนอะแต่ก็เก็บให้ด้วยนะ พี่น้องศรัทธาที่มาแล้วก็ดีตอนนี้ไปรับก๋วยเตี๋ยวที่เป็นกล่องโฟมได้แล้วเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้รับบิณฑบาตไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะศรัทธาก็ไปเป็นขยมได้เลยศรัทธาเนอะด้วยความเป็นห่วงของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีกองทัพนั้นเดินด้วยท้องเจิญกันเนอะไปกินข้าวก่อนเจิญเนอะศรัทธาญาติโยมจะร่วมปูจาจะปูจาบายสีไปบูชาหลวงพ่อทันใจก็เจิญกันได้เนอะโอ้วันนี้แม่เจ๊เข้ามาได้เจ๊สมบูรณ์อิสกุลวงพี่น้องสันหินฟ้าลังมาแล้วมาที่ท่านมหานี่ก็ได้แล้วก็มีนางสาวแสงคำอินทจักรอันนี้อุทิศบุญกุศลการขันเข้าไปหาอุ้ยสุอุ้ยเป่งอินทจักรโดยเนอะแล้วก็จะ10 ตรีเดชอินทจักรโดยเนาะแล้วก็ ในคำลนโดยอินทจักรโดยเนอะแถม550 บาทเนอะก็มีนางทัพทิมนะนางทัพทิมอินตาตานไปหาเจ้ากรรมในเวรสัมปสัตทั้งหลายตัวเนอแถม1 ซองก็มีนางทัพทิมเหมือนกันตานไปหาตานขันเข้าไปหานายฤาษี
สุรศิลป์นะฮะบ้านสันหินแถม12นะฮะแถมขันนางทัพทีมกดตานไปหายังแม่ปอดจันแม่เขียวอินตาสันหินแถมขันเนาะเจริญการได้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเดินไปผ่านมาที่จะร่วมปูจาวันนี้พี่หลายน้องนักได้ มากันหลายถ้าหากว่าญาติโยมจะไปร่วมรับประทานอาหารก็เจริญตั้งพูดตั้งศาลาพูดนะไม่ได้ที่เลยนะจากมอนิเตอร์ยังเบาอยู่นะก็มีพระฉลอมนะพระฉลอมจารุธรรมโมร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลจากพัทยากันนะเนาะด้วยชำระในสงฆ์อีก100 บาทสาธุอนุโมทนานะครับก็ขอบคุณในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์ที่ร่วมทำบุญทำกุศลในคราวครั้งนี้ ก็ศรัทธาสาธุชนญาติโยมโดยกำลังเดินทางมาวันนี้เป็นวันพิเศษแต่วันหนึ่งพิเศษอย่างใดวันนี้เพราะจัดการเมนต่างคณะศรัทธาวัดปักกลางสามัคคีม่อนฤาษีเพื่อจัดการเมนปอดเทาเขากาแม่สายวังใหม่แล้วก็คณะศรัทธาทุกหอหลังคาเฮือนวันนี้เพื่อจัดการเมนมาร่วมทำบุญกันนะโยมตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปเฮียสิวเจสมบูรณ์อิสกุลวงพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลทานขันเข้าไปหานายย่งกวางแซ่หานก็จำนวน100 บาทนะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมเฮียสิวเจสมบูรณ์อิสกุลวงก็ร่วมทำบุญทานไปหาบ่เกิดไม่เกิด1 แล้วก็เฮียสิวเจสมบูรณ์อิสกุลวงก็ทานชำระในสงฆ์1 แล้วก็ทานอุทิศบุญกุศลไปหาเทพบุตรเทวดา1 ขอบคุณนะเฮียสิวเนาะ เฮียสิวเจสมบูรณ์อิสกุลวงก็ยังร่วมทำบุญทานไปหาคุณพ่อตันคุณแม่จุ้มตาคำหมื่นด้วยเนาะ1 นะโอเคขอบคุณไม่นานข้อมูลมาแล้วนะแล้วก็มีเพิ่มเติมนางสาวพิสมัยประทุมธาวันนี้ทำบุญคล้ายวันเกิดโดยแฮปปี้เบิร์ธเดย์แถม100 บาทนะขอให้นางสาวพิสมัยประทุมธานะมีความสุขมีความเจริญไปทางหน้าเฮียสิวเจสมบูรณ์อิสกุลวงก็ยังร่วมทำบุญแถมทำบุญถวายเมนวันนี้โดยสาญาติโยมประจัดการเมนวันนี้โดยนะบริจาคได้เจสมบูรณ์เฮียสิวร่วมบริจาคตานเมนแถม200 บาทสาธุอนุโมทนาจัดตานเมนนี่อายุยืนโยมตานกล่อมตานล่องตานภาษาที่นะตานที่ของที่เปิ้นให้เปิ้นหุยนะอายุยืนว่า100 สาวดังนั้นไปจัดตานเมนโดยกันก็ร่วมทำบุญโดยกันก็เจริญสวัสดีใจพระนาทองอุทิศบุญกุศลทานไปหาผู้เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรแถม100 บาทนะฮะแล้วก็มีสวัสดีใจพระนาทองอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อคำแม่คำใจพระนาทองแถม50 บาทมีเพิ่มเติมใหม่มีนะฮะนายเสกศิลป์นางเจนจิราเด็กชายสุปวีเจริญผลเปิ้นมาจากสันหินฟ้าหลังดอยหล่อเขานี่นะอุทิศบุญกุศลไปหาเจ้ากรรมในเวรแถม100 บาทนะสาธุอนุโมทนาจดลายหมายนามนะบางท่านนั้นท่านอาจารย์เข้ามาทุกวันเลยตา ไม่ต้องบ่งชื่อต้องเขายกมือ10 นิ้วจอมหีบมีนายมิตรนางจันนะฮะหน่อคำบ้านสันหินตานไว้ไฟภาคหน้าแถม100 บาทโอ้พี่น้องทางใดมานี่ด้วยบุกเดียวมาจะไหลมีเพิ่มเติมนายวรชาติพุทธสอนเด็กชายอัตพลพุทธสอนอุทิศบุญกุศลทานการเข้าไปหาคุณพ่อประเสริฐนายประเสริฐนายวสันต์พุทธสอนนายคำจันแล้วก็เชื้อวิญญาณนะ60 บาทพี่น้องดอยแดนหูจักอยู่พี่น้องต้องไฟดอยแดนมาจัดหลายนี่แบบหูจักไม่ลงจีนแต่อันนี้สายพินเป็นเดี๋ยวเขียนจีนเดี๋ยวดุงได้ประกาศเนาะพี่น้องต้องไฟดอยแดนพี่นันลั่นในพินประจานอยู่เนาะ
ปีนั้นลั่นในปีนอ่ายปนลงปีนอาจารย์วัดอ่ะก็ปีนอ่ายปนลงนั่นนั่นเนาะปนลงนิกรคำลือเกียรติอันนี้แม่เตือนตาอินตาสันหินฟ้าหลังร่วมทำบุญแต่50 บาทเนาะแล้วตอนนี้แม่บัวคำจาใจต้านล้อโอ้พี่น้องต้านล้อก็ร่วมทำบุญทานไปหาพ่ออำนวยจาใจแถม100 บาทนะเนี่ยอันนี้ทำตีเนาะขอบคุณเด้ออันนี้การนำกาแฟโดยหน่อยนะแม่คือท่านหาก่อนเพื่อแก้ซองแล้วก็เอาซองเปล่ามาเนาะเดี๋ยวเป็นอย่างพี่ในพระสุรเชษฐ์ท่านอาจารย์สุรเชษฐ์นิสโพนะฮะจากจังหวัด101มาทุกวันวันละ300ด้วยวันนี้อีก300ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุด้วยนะสำหรับพระอาจารย์สุรเชษฐ์นิสโพจากจังหวัด101เข้ามาทุกวันบริจาคทุกวันและมีนางสาวนิติมาปันมาเรือนอันนี้ตานไว้กับตัวเองตานไปหน้า50 บาทเจ้ากรรมนายเวร50 บาทรวมเป็น100 บาทเด้อมีแม่บุญสุดใจโอ้พี่น้องบ้านเราประเจ้าได้เขียวจะมาคนเดียวบุกเดี๋ยวทีมล้ำรถมาแล้วแถม100 บาทยินดีเด้อวันนี้พี่น้องตังเราพระเจ้าได้เขียวพี่น้องตังต้องไฟด้อยแดนเนี่ยแม่สายพินเขาอันนี้ท่านมหาสมชาติเด้อมีเพิ่มเติมป้อสุทัศน์โอ้ดีนะเดี๋ยวขอบคุณนะยินดีเนอะป้อสุทัศน์แม่พิสมัยมณีหารนายคมสันเยาวเรศสุยะยองพี่น้องต้องไฟด้อยแดนโฮมดาบุญบานหงแถม1 ซองอันนี้มีในเนอะมีในซองมีในซองมีเท่าใดอันนี้พี่นั่นภาษาอย่างก็ภาษาเกาหลีวะภาษาเกาหลีบอกคือก็ซองมีในซองมาถึงโนซองมีเพิ่มเติมแถมนะฮะแม่บุญสุดใจเนอะบ้านเหล่าพระเจ้าตะเกียวร่วมทำบุญ100 บาทเอามาแล้วอีแม่เขานะแกเอาเนื้อท่านมหาเอาเนื้อกรรมการพ่อหลวงพ่อหลวงบุญเด้อตานเมนเอาแกก่อนเขียนว่ากับตานเมนเนาะนี่แกก่อนท่านหานี่เอาซองเป่ามาด้านนี้ตุลุงอ่านซองมีแม่หลวงจีนจินนวงเนอะแม่หลวงจีนพี่น้องต้องฝ่ายด้อยแดนร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทเนอะพี่น้องต้องฝ่ายยายลุนหมื่นยองนะฮะอุทิศบุญกุศลท่านเจ้ากรรมในเป็น40 บาทเทวบุตรเทวดา40 บาทเนอะเขียนพิกัดด้วยนะเพราะอยู่บ้านใดนะ เบิ้ลมาหลายที่มียายลูนหมื่นยองบ้านเหล่าพระเจ้าตะเกียวร่วมทำบุญแถม100 บาทตานไปหาพ่อสมแม่หลวงเพนกันเนี่ยฮะชัยนาวาเนี่ยแม่หลวงเขื่อนก็มันตัดเครื่องบินเนี่ยก็แป๊ดน้อยนะการเครื่องบินน้อยเนี่ยตั้งข้างเนี่ยนะอ่านมาได้เลยในบรรเลงหมื่นยองตานไปแน่แถม100 บาทอันนี้อ่านแล้วโอ้จดมันตานได้วันนี้โอ้คนหลายพี่หลายน้องนักวันนี้ของคำนนทธรรมเนาะบางออนนนทธรรม100 บาทเด้อโอ้พี่น้องต่างหลายปิงก็มาจัดหลายวันนี้พระจัดตานเมนร่วมกันก็เจอเนยโยมเด้อตานที่เปิ้นให้เปิ้นหวยนี่อายุยืนนะพี่ ตานเมนตานภาษามันเอามาอันนี้อ่านแล้วนะมันจะงงอะไรมันจะงงก็มีนางประภัยกันทะตันประมาฮะอุทิศบุญกุศลไปหานายบุญศิลป์ตันประมาจำนวน100 บาทเด้อมีนายพุทธอุดสมพี่น้องจากพระธาตุ5 ดวงโอ้พี่น้องเมืองลี้ก็มานี่ค่าน้ำกาแฟ50 บาทพี่น้องพระธาตุ5 ดวงก็มาเด้อพี่น้องเมืองลี้ก็มีเพิ่มเติมนะนายสมบัตินางสิริพรแก้วแสงพี่น้องต้องฝ่ายด้อยแดนบ้านหุงอันนี้มีในเด้อ100 บาทมีนางสาวสุกันดาก็หาเนาะร่วมทำบุญพอเกิดไม่เกิดแถม100 บาทนี่มีในจะเอาซองไปเขียนก็ดีนะแม่เนอะเอาปุ้นเอาไปปุ้นก่อนมีนายวิโรจน์นางเพ็ญแสนสุขโอ้ตานขันเข้าไปหาพ่อตาแม่ดีสุทธเสนแถม100 บาทตานขันเข้าไปหาพ่อสุข
แสนสุข50 บาทตันก่อนเข้าไปหาแม่ปันคำมาตาแถม50 บาทตันหาเจ้ากรรมในเวร50 บาทตันไปหาเทวบุตรเทวดา50 บาทรวมเป็น300 บาทเด้อโยมเด้อมีเพิ่มเติมนะฮะนางสาวอัจฉริยานะอัจฉริยาตาจิตนะพี่น้องจากท้องฝ่ายดอยแดนร่วมตำบลแถม1 2เด้อก็มีเพิ่มเติมนะฮะนางธัญพัฒน์นะสกุลนิรันดรพี่น้องจากลพบุรีเนี่ยมาไกลจากลพบุรีร่วมตำบลอีก100 บาทจ้ะสาธุสาธุบัวซอนแก้วเล็กอันนี้ก็ร่วมทำบุญมาจากพระธาตุ5 ดวงเมืองลี้ดู ร่วมทำบุญแบบ100 บาทบัดเดี๋ยวนี้พระธาตุ5 ดวงเมืองลี้ก็ยังทับสัญญาณอยู่นะโยมนะพี่น้องเมืองลี้จะทำบุญก่อนเจิญเด้อตุลุงประกาศนี้ดังไปเมืองลี้บุญน่ะ นางทับทิมนะอินตาบ้านสันหินร่วมทำบุญแบบ40 บาทเด้ออันนี้แกะก่อนเอามาพูดตุลุงอ่านอย่างเดียวเด้ออันนี้อ่านแล้วก็มีเพิ่มเติมนะก็มีนายสลันนางนงเยาทิยาคำนะลูกเมืองลี้นะร่วมทำบุญแบบ100 บาทตาไหวยายลีที่วาลีนี่จากเมืองลี้ลำพูนอีกร่วมทำบุญอีก100 บาทนะพี่น้องเมืองลี้มาเลยเอาปูจาได้นะโยมเด้ออันนั้นใบสีหลวงพ่อทันใจตามเจตนานะโยมเด้อ20 บาทไปมันง่ายนะ ตามเจตนาเนาะวันนี้วันติดพี่น้องเมืองลี้มาหลายที่หลายทางโดยแสงคำนะฮะแสงคำนามณีกันเนี่ยก็ร่วมทำบุญเด้อพร้อมครอบครัวพระธาตุ5 ดวง1 2แม่บัวสุดใจจากบรรเลาประจอดพระเกียวตันไปหาปกเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรแถม1 2เด้อวิลากิติลาพระธาตุ5 ดวงเมืองลี้แถม1 2นะครับพี่น้องเมืองลี้มาหลายแล้วก็นางกาบแก้วตุนสอนอันนี้ก็มาจากวัดปุ้นพระธาตุ5 ดวงเมืองลี้แถม1 2นะฮะมีเพิ่มเติมศรัทธาแม่แม่หลวงยุพินพุทธชัยเนอะพร้อมด้วยครอบครัวนี่เพื่อนตาล500 บาทร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาป้อดีแม่นวลแสนสุขแล้วก็ตาลไปหาป้อปั่นแม่จำพุทธชัยแล้วก็ป้อหลวงประพันธ์พุทธชัยแก้วเลขกูลแล้วก็นายไพโรธแสนสุขอันนี้ตาลไปหาเจ้ากรรมในเวรป้อเกิดไม่เกิดร่วมเป็นปัจจัย500 บาทยินดีนะแม่หลวงนึงนางจันฮะผัดเวียงร่วมทำบุญตานไปหาป้อประสานผัดเวียงแถม100 บาทเนาะแล้วก็มีเพิ่มเติมนะฮะมีนางนิมนต์ครับผมโลกตุลุงขอแทรกกับเดียวนะครับนะครับสถานหมู่เฮาทั้งหลายนะครับเนาะถึงที่มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันนี้นะครับครับในกรณีวันนี้นะครับในวันที่18 ธันวาคม 2565นะครับซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมกันนะครับเนาะก็เป็นเจ้าปฏิบัติธรรมเป็นเจ้าที่6นะครับเนาะในเดือนธันวาคมข้าพเจ้าก็ดีศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายนะครับเนาะศรัทธาวัดหมดฤาษีถึง3 หมู่บ้านวันนี้ตั้งป้อสีเทาแม่สายวังใหม่พร้อมด้วยคณะศรัทธาถึง3 หมู่บ้านเนี่ยก็เวลาประมาณวันนี้ก็ขอแจ้งบอกเพื่อรับทราบนะครับว่าเวลาประมาณหลังจากที่พระคุณเจ้าบิณฑบาตเสร็จสับลงไปแล้วนะครับเนาะหลังเวลาประมาณ9 โมงครึ่งนะครับเราจะได้ศรัทธาถึง3 หมู่บ้านพร้อมด้วยพระปริวัติสกรรมหมู่ใหญ่นะครับจะได้ถวายเมนหรือว่าตาเผาศพนะครับเนาะไว้ในบวรพุทธศาสนาของเราในวันนี้เวลาประมาณ9 โมงเวลาประมาณ10 โมงนะครับเนาะหลังจากเสร็จสับในพิธีตักบาตรช่วงเช้าวันนี้แล้วนะครับอย่างไรก็ดีศรัทธาเราถึง3 หมู่บ้านอย่างไรก็ดีหรือว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกินร่วมทานในงานปฏิวัติสกรรมในวันนี้อย่างไรก็ดีหลวงพ่อธรรมครูสมเด็จธรรมศิวีก็เลยบอกมานะครับเนาะในเมื่อใส่บาตรแล้วกินข้าวแล้วอย่างไรก็ดีก็ต้องฟังปีกเตื้อนะครับเนาะให้ได้ถวายเมนตัวกันนะครับเมนสร้างใหม่นะครับเนาะภายที่การเมนภายที่การเมนต่างร่อนต่างประสาทนี่อายุมักจะยืนนานนะครับน้องคนนี้เลยแจ้งบอกคือคณะศรัทธาหมู่เฮาต่างหลายถึง3 หมู่บ้านพร้อมด้วยคณะศรัทธาจากต่างบ้านต่างจองที่มาร่วมบุญในวันนี้หลังจากใส่บาตรแล้วกินข้าวง่ายแล้วบ่ต้องปีกเตื้อนะครับเนาะเราไป
รุมกันหรือว่าเราไปทำบุญถวายตานเมนตัวกันที่หลังวัดมนต์ฤาษีนะครับเนาะที่สุสานปัจจานะครับในวันนี้เวลาประมาณ10 โมงนะครับสถานเรามาถึงแล้วก็บ่ต้องกลัวกั้นยากอะไรอย่างสักอย่างนะครับเนาะเป็นขยมพระคุณเจ้านะครับวันนี้มันได้บุญหลายต่อนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญตัวที่ว่าตังจะได้ตังวัดมนต์ฤาษีคณะแสดง3 หมู่บ้านจะได้ถวายเมนตานเมนใหม่ในวันนี้ตัวนะครับเนาะอันนี้ก็เลยแจ้งบอกคือสถานวัดมนต์ฤาษีเฮาคณะแสดงของเฮาทั้งหลายได้รับจากตามนี้ตัวนะครับครับขอกราบนิมนต์ไหว้สาธุลุงยองตุลุงนันโคศกต่อเลยครับไหว้สาครับขอบคุณดังพี่นันเหลิมนะฮะมรคนายกจากม่อนฤาษีก็วันนี้นะอย่างที่พี่นันได้ประกาศไปว่าหลังจากที่เฮาเสร็จจากการทำบุญตักบาตรเราก็จะไปรวมตัวกันพุ่นโบดตึงพระตึงโยมนะฮะเราจะได้ตานเมนโดยกันเด้อสถานเด้อวันนี้นะวันนี้ช่วงเช้าตานเมนตอนเมื่อแรงเบิดเมื่อค่ำ6 โมงก็สวดอิติปิโส108 จบเนอะที่รอบหลวงพ่อใหญ่มีเพิ่มเติมนางพรนิพาโปธิกาเนี่ยร่วมทำบุญจากวัดพระธาตุท่าดวงเนอะลีแต่100 บาทยินดีนะพี่น้องเมืองลีมาจะไหลแล้วก็มีนางลานายสามาลดพระเจ้าสุมาเดนายสามารถโพธิกาอีนะเนาะพร้อมด้วยครอบครัวอุทิศบุญกุศลพระเจ้าพระธาตุท่าดวงแถม100 บาทมีอันนี้ก็มีเพิ่มเติมจันทานะฮะโปธาวินนี่นะโปธาวินก็เนาะก็ร่วมทำบุญพระธาตุท่าดวงแถม1 ซองแล้วก็มีนางสาวนะวิไลวันเป็งนันเป็งปานนันนะถ้าอ่านพิพาทปกสุมาโดยร่วมทำบุญจากพระธาตุท่าดวงลีนะแถม1 ซองนายสรายุทธนางสายฝนโอ้พี่น้องหลายปิงหนองพระขาวเด้อผู้หลวงสรายุทธแม่หลวงสายฝนจันทร์กุลนะจากหนองพระขาวพร้อมลูกหลานร่วมทำบุญแถม100 บาทเด้อพี่น้องหลายปิงมาแล้วนะมีนางนี่นางขามว่านางอย่างไรโอ้ในท่านนงเนาะนางวลันยาพักพร้อมด้วยครอบครัว300 บาทบางทีเพิ่นเขียนมานะถ้าเป็นกรรมการเขาถามได้แต่นี้เพิ่นเขียนลูกบ้านมานางพรจิตนี่ก็พัฒนชัยวริศร่วมทำบุญพร้อมครอบครัวเนี่ยการน้ำกาแฟ60 บาทพระธาตุท่าดวงลีแล้วก็มีแม่จันนวลฮะสารโปร่งก็มาจากร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหานายทองคำสารโปร่งนะฮะก็พระธาตุท่าดวงลีแถม100 บาทแล้วก็มีงานปริวัติกรรมในวันนี้ก็หมายมีแม่หลวงผายปารมีอุทิศบุญกุศลพี่น้องต้องฝ่ายเด้อแถม1 ซองต้องฝ่ายดอยแดนมากันจัดหลายพ่อดุลมากะพ่ออาดุลดังพ่ออาดุลกาพ่อสมคิดก็ในพ่อเกวัดเนาะพ่ออาดุลปาติคำพระนิยมนะอาจารย์พระอาจารย์นิยมจิตตปัญโยวัดสันดอนลอมโอ้สันดอนลอมนี่นะโอ้สันดอนลอมในเมืองละปูนนี่นะก่อนทุลุงก็เคยไปนอนฮะนะไปบิณฑบาต สมัยอาจารย์มงคลละเมื่อละพระอาจารย์นิยมนี่จิตตปัญโยนะจิตตปัญโยวัดสันดอนลอมอำเภอเมืองลำพูนร่วมทำบุญจำนวน 1,000 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาท่านพระอาจารย์แล้วก็มีครอบครัวของแม่สุทัศน์สาวใจกันน้ำกาแฟวัดม่อนฤาษีจำนวนแถม200 บาทเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต้องขออนุโมทนาสาธุการมาณโอกาสโอ้พี่น้องเที่ยวพี่น้องทุ่งเสี่ยวโยมอาจารย์นะเขามาแล้วนะจัญญามาแล้วโมทนาเนอะสาธุอายุวันโนสุขังพลังสาธุเนอะตัวเล็กก็มาด้วยนี่เปิ้นถวายโยมโยมกัญญาจานะนะจากทุ่งเซี่ยวศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองจะร่วมทำบุญไม่มีปัญหาโทรมาที่ท่านพระมหาสมชาติท่านสแตนบายรออยู่แล้วนะเบอร์โทรของเพิ่น ถ้าใครจะร่วมทำบุญออนไลน์นะฮะญาติโยมที่อยู่ทางลำปางก็ดีเวียงป่าเป้าก็ดีหรือว่าพี่น้องที่อยู่ทางงานลำปางทางปุ้นทุ่งโป่งทางปุ้นเมืองปานโทรมาเลยแล้วก็เขียนมาเลยอาจารย์มหาเพื่อจะออกคะแนนไส้ โทรมาอย่างตะวานะเด้อนะอาจารย์เพื่อจะรอรับสาย
สุภลักษณ์เนอนายสุภลักษณ์นางโสภาสิทธิกิจพร้อมด้วยครอบครัวบุตรธิดาร่วมทำบุญทานไปหน้า100 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุการท่านมหาท่านมหาว่ามีอย่างไรโดนนายธนาคารมานี่ไปจะหอมออนไลน์ก็เชิญได้เนอะสถานเนอะวันนี้พี่นันเหลิมเพื่อนบอกว่าวันนี้เจ้าภาพขอเจริญพรขอบคุณกับวันนี้นะฮะวันที่18 ธันวาคุณเสกสรรคุณพัชรินนะฮะใจเมืองพี่น้องบ้านเฮานี่แหละนะอันนี้เป็นเจ้าภาพทั้งภัตตาหารแล้วก็การเทศโดยนะต้องขอปีหน้าเพิ่นจองโดยนะ ได้ยินพี่นานว่าเต็มหมดเลยพี่น้องบ้านเฮานะคุณโยมเสกสรรคุณพัชรินใจเมืองร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลในวันนี้เป็นภัตตาหารเพลแล้วก็เป็นกันเทศโดยอันนี้เป็นลูกหลานของพ่อนันล่าเนอะพ่อนันล่าใจเมืองพ่อนันล่าก็ตุลุงก็ยังได้มาร่วมเพิ่นอยู่นะพ่อนันล่านี่เพิ่นเป็นมรรคนายกแล้วก็เพิ่นเป็นพิธีกรอู้ม่วนจาวหวานโดย เพิ่นเป็นคนทางป่าซางป่าทางพุ่นทางหนองหอยพุ่นนะทางหนองหอยว่าหนองหอยพุ่นทางป่าซางแม่ดวงเดือนกุลนะกองพี่น้องลองเคยกล่าวมาแล้วแม่ดวงเดือนนั้นแม่ยินมาก้าแม่ยินมาแล้วก็มารายงานโตกัม แม่บุญเย็นปินตาอุ่นนี่แฟนรายการเดี๋ยวโทรไปสักเตือนนี่แม่ดวงเดือนกุลนะกองบ้านร้องเขือกวาวตำบลหนองยวงอำเภอเวียงหนองล่องร่วมทำบุญมาจำนวน100 บาทเน้อสาธุสาธุอนุโมทนาเอามาแล้วผ่านรายการมีแม่แสงเนาะแม่แรงต้อนรับแม่ทุ่งโป่งพุ่นหอมบริวาร100 บาทเนอะอันนี้ก็เมืองปานลำปางหอมหล่อผ้า100 บาทเนอะอันนี้ก็ผ่านรายการออนไลน์มาที่ท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตปัญโยนะได้รับไว้เรียบร้อยนะพี่น้องจากทุ่งโป่งพุ่นเมืองปานพี่น้องทางเมืองปานลำปางทางใดก็ตามจะร่วมทำบุญออนไลน์ก็เชิญได้เนอะที่ท่านมหาสมชาติเปิ้นก็เป็นนายธนาคารตีกระเป๋าบอแดงพลึง ก็ขอบคุณทางสถานีตัวเนอร์ที่เปิ้นถ่ายทอดออกไปก็มีทางพระธาตุ5 ดวงเมืองลี้แล้วก็ทางแม่แจ่มโดย106แล้วก็ทางวัดห้วยตองซักที่ลืมมาได้ก็ที่ปุ้นกลางองค์ขลงในเมืองเนอะที่วัดฝ่ายหินก๋วยเตี๋ยวผัดไทยยังมีเยอะแยะมากมายได้อีแม่เขากำลังมานะไปรับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดไทยที่ศาลาภัตตาหารด้วยไปฮับได้เลยแม่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดไทย ไปรับได้นะฮะก็ตั้งท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีมีความเป็นห่วงโยมมันจะล่าพวกนะมันจะขวายน้อยก็ไปลองท้องกองทัพนั้นเดินด้วยท้องเนาะไปฮับได้ครับขอบคุณทางวัดไฟหินตะกี้เนาะท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจนะตุปี้ท่านอาจารย์มิสเตอร์มิสเตอร์มานี่เพื่อก็ไปด้วยกันนะตุปี้จอนนี่มาคุมเสียงนะตุปี้จอนนี่ก็เปิ้นก็อยู่วัดไฟหินเนอะมาแทนตุปี้หนุ่มแล้วก็สมณเณรตะวันเปิ้นประสัมหานเปิ้นม้ยแต่มาวันนี้วันพุธเนี่ยก็เนาะตุปี้วันแล้วก็ทางตุปี้มิสเตอร์จอนนี่เปิ้นเก่งในการคุมเสียงตัวคุมเครื่องเสียงตัวคุมมันวิทยุตัวเสียงดังฟังชัดดีนะฮะต้องขอบคุณทางเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์มิสเตอร์จอนวัดป่าหินมาได้โอกาสที่นี้ตัวเนอะตาทิศยายทัพนะฮะกิติล่ามาจากเมืองลี้ละปูนร่วมทำบุญมา100 บาทเนอะสาธุสาธุสดาญาติโยมที่กำลังมาเนอะไปใครอยากกินข้าวก็ไปเนอะสดาเนอะแล้วก็ถ้าจะร่วมทำบุญตานเมนนะตานขันเข้ามาทางเพะนะก็หลวงอุทิศจัดใจเขานะคณะกรรมการทางท่านอบตนะท่านผู้ช่วยรอน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมทั้งหลายในวันนี้พี่น้องศรัทธาจากต่างบ้านต่างจองเมืองลี้ไก่ที่สุดบนมาแล้วนะแล้วก็พี่น้องต่าง
บ้านฮงหลงลีต่างพี่น้องต่างต้องไปดอยแดนเนี่ยกันนะมากันพี่น้องต่างฟ้าหลังสันหินจะปูจาบายสีนะโยมนะปูจาบายสีเพื่อจะได้เอาให้กรรมการก่อนเดี๋ยวตุลุงสาธุสาธุเนาะแล้วตุลุงอ่านโอ้มาหลายก็มาหลายก็อ๋อร้านยางที่หน้าที่ปากกลางไงนะโอ้ขอบคุณเด้อโยมเพิ่นก็มาร่วมทำบุญเอาใบสีตามเจตนาเนี่ยเอาไปไว้แล้วเอาให้คณะกรรมการได้ตุลุงอ่านซองเนาะเดี๋ยวตุลุงอ่านซองลำเลียงซองมาญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาเด้อขอบุญกุศลดังมวลรอท่าเมื่อหมดเวลาชีวิตก็อธิษฐานเป็นทางสายทิพยามเมื่อดับจีนั่นไปบนขอเจ้าพี่นายน้องอย่าได้ถอยโหนจุคนช่วยกันร่วมสร้างนะเดี๋ยวนี้มีอยู่ก็น้ำคือแร่พี่สุวิตรานะชัยเสนมีอยู่เนาะน้ำคือแร่เนาะน้ำแร่มีเนาะ ทำอยู่เนาะอันนี้ไอ้ศักเด้อไอ้ศักสมศักสุวิตรานะชัยเสนแล้วก็น้องนางสาววรัญญาชัยเสนพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนเนี่ยวังขำป้อมนะไอ้ศักเนี่ยพระจังปั่นรถถีบขึ้นบนดอยพวกออกกำลังนะรวมทำบุญทำ200 บาทยินดีด้วยครอบครัวไอ้ศักนะพี่สุวิตรานะชัยเสนมาพร้อมลูกหลานวันนี้ขอบคุณเนอะที่ร่วมทำบุญไปแถม200 บาทนะฮะวันนี้เพิ่นมากับเจตัวบริษัทจุ้ยจอมทองยางยนต์นะจุ้ยจอมทองยางยนต์ก็ศาสตร์จอมทองนี่กันเนาะร้านจอมทองยางยนต์168นะฮะ168สาขาดอยหล่อนะบริษัท PKP อุทิศบุญกุศลแด่เทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเนอะจำนวน 1,000 บาทเนอะสาธุสาธุยินดีกับเจ๊ด้วยเนอะบริษัท PKP นะฮะจอมทองยางยนต์168นะฮะสาขาดอยหล่อขอบคุณนะเจเนอร์ร่วมทำบุญกันอันนี้มันอย่างนี้อันนี้มันเป็นนะนี่หรอกนะมันเกี่ยวมกกันเนี่ย มันเกี่ยวนึ่งเนาะท่านมหาเอามาแล้วเสบียงด้วยมีเพิ่มเติมใหม่มีนายสวัสดิ์รอดเทศพี่น้องร่วมทำบุญนางขอบคุณนะนางพัฒนากองราชเด็กชายณัฐพงศ์นะกองราชร่วมทำบุญทานไปให้เทวบุตรเทวดาแล้วก็แม่ธรณีเจ้าตี้แล้วก็พี่น้องแม่คือดอยสะเก็ดมาแล้วขอบคุณเนอะพี่กำไรของมาก็อัมภัยก็โยมอัมภัยก็มีเพิ่มเติมอันนี้เพิ่งก็นายสวัสดิ์รอดเทศนางพัฒนานางพัฒนาเด็กชายณัฐพงศ์กองราชอันนี้ตันไปหาพ่ออุ้ยลีแม่อุ้ยศรีเนบทองพ่อประเสริฐแม่บุญเพ็งรอดเทศจำนวนแต่50 บาทพี่น้องแม่คือดอยสะเก็ดเนอะดอยสะเก็ดทั้งนั้นนะกันเนาะแล้วบัดเจ้าแต่นั้นเพื่อก็ยังตามไปหาแม่อุ้ยคำปันนะแม่อุ้ยคำปันแล้วก็นายณัฐวุฒิพลนะครับณัฐวุฒิพลหรือนายสวัสดิ์นะกองราชที่ล่วงลับไปแถม50 บาทแม่คือดอยสะเก็ดแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมนี่ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนกันนะนี่เปิ้นตามไปหาเจ้ากรรมนายเวรเพราะเกิดไม่เกิดสัมภาษณ์โดยแม่คือดอยสะเก็ดแถม1 2แล้วก็ในสวัสดิ์พร้อมครอบครัวนี้ร่วมรำบุญตันไปหาตันไปหน้าแถม50 บาทตันเมนด้วยกันเนาะขอบคุณพี่น้องดอยสะเก็ดแม่คือมาจัดไหลแม่ลำจวนนะพิมพ์สารจากบ้านปากทางสามัคคีพี่น้องบ้านเฮาอุทิศบุญกุศลตันขันเข้าไปหาป้าอุ้ยดวงคำแม่บัวผาอินทยศโดยแล้วก็อุทิศบุญกุศลตันขันเข้าไปหาป้าปีแม่ปุ๊กพิมพ์สารแล้วก็อุทิศบุญกุศลไปหาพ่อหลวงสุกิจนะพ่อหลวงสุกิจแม่และน้องนนโดยพิมพ์สารแล้วก็ตามไปหาพ่ออุ้ยช่วยพ่อน้อยช่วยอินทยศโดยจำนวน200 บาทสาธุสาธุแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมนะ
นางคำผ่านนะฮะสีจอมทองอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาแม่ติ๊บบุญตาล่าตานไปหาแม่อุ้ยคำสีจอมทองตานไปหานายทองสีจอมทองแต่150 บาทเด้อสาธุสาธุอนุโมทนาเนิ่นในสายทานน้ำใจของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายได้กินได้ทานร่วมกินร่วมทานด้วยกันวันนี้นะฮะก็ขอบุญกุศลนี้ไปฮอดไปถึงตันอย่างจิตตะดวงวิญญาณเขาเจ้าทั้งหลายมาดแม้นว่าไปจุดจะรอดเติงเมื่อเจ้าขอกับกายได้เป็นเข้างายไปฮอดเมื่อฝ่ายขอกับกายเป็นเสื้อแผ่นผ้า ไปฮอดเมื่อเขาติบนำติบเด้อ10 ประการมาแล้วนะแม่อัมภัยคลองลาดนะแม่อัมภัยคลองราชอุทิศบุญกุศลตานไปหาป้อปันนะฮะหน่อยป้อปันแม่ใสมูลศรีอุทิศบุญกุศลตานไปหาป้อน้อยสุขโชตตาเรือนนะฮะเนาะก็ที่ล่วงลับไปจากแม่คือดอยสะเก็ดเนอะร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทเนอะแล้วบัดเต้าเต็นนั้นก็มีแม่อัมภัยกองราชอุทิศบุญกุศลตานไปหาเจ้ากรรมในเวรแถม200 บาทแม่อัมภัยเด็กชายณัฐพงศ์กองราชอุทิศบุญกุศลไปหาพ่ออุ้ยใจแม่คำปันกองราชโดยและก่อนนายนัทวุฒิพลนะฮะกองราชโดยที่ล่วงลับไปแถม200 บาทแม่คือดอยสะเก็ดเนอะโยมปี้อัมภัยนี่นะเปิ้นเป็นโยมปี้ของอาจารย์ท่านพระครูเฮาแม่อัมภัยกองราชอุทิศบุญกุศลไปหาแม่เกียงยานะปนานสิงห์อายุปันนี่กันเนาะอายุปันแล้วก็ป้อน้อยสมอายุปันโดยเนี่ยอันนามสกุลแม่คือดอยสะเก็ดแต่100 บาทเนอะแม่อัมภัยกองราชอุทิศบุญกุศลไปหาป้ออุ้ยมาแม่อุ้ยป้อชัยศรี100 บาทที่ล่วงลับไปจากแม่คือดอยสะเก็ดนะแล้วก็มีเพิ่มเติมนายธนารัตน์นะนายธนารัตน์ตาแสงคำแสงนะฮะอุทิศบุญกุศลตานไปหานายณัฐวุฒิพลกองราชแถม100 บาทเนี่ยบัดเต้าเต็นนั้นก็ยังมีเพิ่มเติมนะนายเมมนางสุภาพรอินทจักรอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาป้อโป่งแม่แสงนะแก้วดวงผายกันนะแก้วดวงกาดกันนี่เนาะแล้วก็นายพาคินอินทจักรโดยแถม100 บาทเด้อแล้วก็มีนายเมฆนางสุภาพรอินทจักรอุทิศบุญกุศลไปหายังป้อสุกแม่เป่งนายเดชอินทจักรโดยแถม100 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาญาติโยมจะปูจาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เชิญมาทางเพะพี่มาทางทุพี่มาหาพี่เนอะที่พ่อหลวงก็ได้นะจดลายใหม่นามเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายปูจาต้นใดก็ได้โยมเด้อขัดใบสีเอากู้40ป่ะเนี่ยกู้40อันละ20จอมในหีบฮะเนาะเป็นก็น้ำก็ไฟนะโยมเด้ออันนี้นะอีแม่จะเอาอย่างก็เชิญได้เนอะวันนี้พระจัดทานเมนร่วมกันก็เชิญนะโยมนะทานเมนนี้อายุยืนนะร่วมทำบุญร่วมกินร่วมทานกุศลแผ่ภายยายบุญไปหายาติกาวงศาวันนี้จะมีทานพิเศษทานเมนด้วยเด้อทานไว้แล้วมีป้อนวลแม่นางฝันเฟยก็ฝันเฟยฝันเฟือกฝันเฟยนะฝันเฟยทานไปหน้า40 บาทเด้อพอเด้อแล้วก็มีนางนวลใจเมืองอันนี้ก็เป็นทานหลายอย่างเด้อเพราะตัวทานหน้าบุญบุญกุศลหาผู้ที่ล่วงลับรับผ่านไปมีป้อจูแม่จันชัยปิงโตก็เนี่ยแม่แก้วสีแดงแม่สีโพธิแม่วันสุรินทะนายอินถาชัยมิ่งโตนายบุญจีนเนาะนายบุญจีนหรือบุญจีนเนี่ยนะชัยมิ่งโตแล้วก็มีนายดวงคำชัยมิ่งโตนายประพันธ์ใจเมืองรวม500 บาทเด้อศรัทธาเด้ออนุโมทนาสาธุการมาณโอกาสที่นี้เป็นอย่างสูงโดย
พี่น้องญาติโยมที่ร่วมทำบุญทำกุศลวันนี้นะเป็นวันติดตัวยมัดเป็นว่าศรัทธาญาติโยมจะได้ร่วมทำบุญทำกุศลทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าทานไปหาตังญาติกาวงศาร่วมทำบุญกันไปแล้วก็ดีก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลที่พอออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายก็ขออำนวยอวยโชคให้ท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตธุรกิจการงานสุขสำราญด้วยลาภโชคโภคทรัพย์มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสมดังปรารถนาดังใจอธิษฐานในสิ่งอันเป็นกุศลจงปรากฏผลโดยเร็วพลันทุกประการทุกท่านเทินเอามาการแถมด้วยญาติโยมเด้อมาตอนนี้ปู่โจมปู่จาวันนี้นี่ตอนบ่ายบื้อนี่ตอนเมื่อค่ำบุญญาติโยมเท่าไหร่ตอนเมื่อ6 โมงปลายนี่เราก็จะมีการสวดมนต์รอบหลวงพ่อใหญ่สวดมนต์กันอิติปิโส108 จบสวดธรรมจักรปวัตนสูตรโดยท่านคณะครูบาอาจารย์ถึงเสียงเนี่ยไปรวมกันที่ห้านหมดนะโยมเนอะพี่น้องอยู่ทางบ้านทางจองก็สวดร่วมกันได้เนาะแล้วก็แต่งานนั้นนะในวันที่19ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เราจะมีการส่งน้ำพระธาตุโดยวะนะที่นะที่วัดม่อนฤาษีก็จะมีการส่งน้ำพระธาตุโดยคณะสัตยาวัดปักตางสามัคคีม่อนฤาษีกู้หอหลังคาเฮินแล้วก็ตังคณะอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อโดยมีท่านนายกว่าที่100 ตรีสุรพงศ์กาบวังพร้อมด้วยตังคณะของเปิ้นเนาะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านหลังจากตักบาตรแล้วก็จะมีพิธีส่งน้ำพระธาตุตกหัวลวดอาบน้ำเอายำเอาคนต้อมกันเนี่ยนะ ออกแรงแห้งไข่มามันคนจะบัดต้อมกันครูบาอาจารย์เพื่อส่งน้ำพระธาตุโดยนี่นะวันพวกนี้พิเศษแล้วก็วันวันที่20นะโยมเนี่ยวันที่20 ธันวานี่ก็ที่วัดเหล่ามนทารามนี่เปิ้นก็จะมีการหล่อเทท้องหล่อหลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อจำลองเนอะก็เชิญพี่น้องศรัทธาญาติโยมไปร่วมบุญกุศลทานด้วยกันฮะเทท้องหล่อหลวงพ่อเก้าตื้อประจำไว้ที่ศาลาการประเรียนของวัดเหล่ามนทาทิพย์ตั้งแต่8 โมงเป็นต้นไปเลยญาติโยมจะไปบูชาแผ่นดวงแผ่นทองก็เชิญได้เนอะที่วัดเหล่ามนทาทิพย์ในวันที่20ตลอดทั้งวันครูบาอาจารย์เพื่อจะไปกันหมดเนอะท่านมหาเพื่อนก็เอาแผ่นดวงมาโดยไปจะจดชื่อเสียงนามสกุลวันเดือนปีเกิดเขาลงไปนะมีเพิ่มเติมอภิรันนะฮะอภิทันพิธันวรัตน์จำหลัดฟองมุนลีนะฟองมุนศรีหรือมุนลีนี่นะอุทิศบุญกุศลเป็นวิหารทานธรรมทานสังฆทานอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อประเสริฐคุณแม่วันดีนะฮะแม่วันดีเนาะแล้วก็เทพบุตรเทวดาตัวเนอะสัมพสัตทั้งหลายตัวจำนวน100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาในบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายกึศใจได้ค่อยใจตึงกึศใจได้ใจถูกผูกใจฟังยังกองบุญกองการกุศลได้ร่วมกินร่วมทานไปหน้าทานไปหาตังญาติกาวงศาพ่อแม่พี่น้องของเฮาที่ล่วงลับกันไปวันนี้พี่น้องดังปูนร้องเขือกวาวตะกี้มากันจะหลายไม่ดิแม่นั้นมาเนาะแม่เย็นมาเนาะแม่ดวงเดือนมาเนาะแม่ออสพ่อชาญชัยพงดาเนาะเนี่ยดูเราไปเป็นตัดเครื่องบินเนี่ยพงกูแล้วก็น้องใบเตยโดยนะฮะร้องเขือกวาว100 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาถ้ามันตัดเครื่องบินนี้ยกเว้นนะเอามาเขียนทำไม อ่านพิษไปหลายลายเนาะที่น้องร้องเคยกวาวมาแล้วน้องใบเตยก็มาแต่ว่าน้องไอติมเริ่มมาแต่ว่าน้องไอติมเพิ่นมาพี่น้องต่างวัดบ้านพุ่นม่วงพี่น้องน้องใบเตยวันนี้เพิ่นมาจากร้องเคยกวาว บางทีก็ไปพุ่นไปเมืองลี้พุ่นพอง
วันนี้อันนี้ละอ่อนที่ประสวดมนต์เก่งนะโยมได้ตั้งแต่น้องเฟื่องฟ้ามาน้องเฟื่องฟ้านี่เดี๋ยวนี้อยู่มอย่างละมุนตั้งแต่4 ขวบ 3 ขวบเนี่ยสวดมนต์ออกอากาศ แล้วก็น้องใบเตยน้องไอติมน้องเวียเนี่ยน้องแก้มบุ๋มเขาเนี่ยดูหลายนะคุณพ่อคณิตปารมีอันนี้เป็นการเทศเนาะทำบุญโน้นอันนี้ถวายส่วนตัวเนาะเอาขอบคุณนะคุณพ่อธนิตเรือท่านก็มีร่วมบริจาคการเทศตุลุงขอบคุณมากเลยนะฮะอันนี้ก็นักล่าบุญเหมือนกันวันนั้นก็ไปพบกันที่แม่แจ่มที่แม่แจ่มขอบคุณคุณโยมพ่อเรือโทคณิตนะบารมีนางวันเพ็ญปันการ่วมทำบุญตามไปหาพ่อเกิดแม่เกิดแถมนึ่งซองนายทานางดีสิทธิกิจนะอุทิศบุญกุศลพ่อเกิดแม่เกิดนะมีน้องห้อยสายนะร่วมทำบุญแถม1 ซองนายทานางดีสิทธิกิจก่อตามไปหานายลดนะสิทธิกิจโดยนะห้อยสายนะฮะแล้วก็นางวันเพ็ญปันกาอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมนายเวรแถม1 ซองนายทานนางดีสิทธิกิจอุทิศบุญกุศลไปหานายจันสิทธิกิจโดยแถม1 ซองนะฮะแล้วก็มีนายนบนางจันห้วยทรายร่วมทำบุญแถม1 ซองนายเม็ดตุ้ยแก้วสุกเนอห้วยทรายแถม110 บาทเนาะเอาขอบคุณนะลายต้อแตะมาหลายพ่อกัน เปิ้นเอาเขานุกงามาเฮือนกับกาแฟก่อนล้ำลงเขานุกงาแห้งเนี่ย นางร่วมรำบุญอันนี้กดตานไปหาอันนี้เปิ้นตานเมนเนอะท่านพระอาจารย์กิติรัตน์เนาะพระอาจารย์กิติรัตน์สันตมโนนี่ร่วมรำบุญตานเมนอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรเทพบุตรเทวดาพระธาตุเจดีย์จำนวน200 บาทเนอะสาธุสาธุมีพระคุณเจ้าประกฏตานเมนโดยกันเนอะสถานเนาะประหยัดตานเมนก็มานะโยมวันนี้ประหยัดตานเมนเวลา9 โมงป่ายเนี่ยนะนางนวลธรรมดาพร้อมด้วยครอบครัวอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาแม่อุ้ยดีสมสิงคำแล้วก็ตานไปหาป้อแก้วมอยปันกาตานไปหานางสายฝนกันทิชัยตานไปหานายเป่งปันกานางติ๊บแก้วสุขนางธิดาหลวงทะโลกหลวงอันนี้หลวงนะหลวงทะโลกป้อคำแม่แก้วนายจรูนนายจรันธรรมดาพร้อมด้วยตานไปหาเทพบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรจำนวน200 บาทเด้อนี่อันนี้นะมีพระอาจารย์กิติรัตน์สันตมโนอันนี้ก็ทำบุญในงานปริวัติกรรมนะฮะตานไปหามารดาให้มารดานางทรงศรีหนูแดงนะจำนวนอีก 1,000 บาทด้วยท่านอาจารย์กิติรัตน์เนี่ยตะกี้เพื่อกดตานเมนโดยเดี๋ยวนี้ตานไปหาโยมมารดาทรงศรีคุณแม่ทรงศรีหนูแดงนะฮะจำนวน 1,000 บาทนะขอบคุณเพื่อนมาเข้ากรรมโดยตานโดยแม่วิไลชัยบุญชัยแม่คือดอยสะเก็ดร่วมทำบุญตานไปหน้าแถม100 บาทแล้วก็มีป้อทองคำนะฮะป้อทองคำแม่แสงเมืองนางสาวสิรินันแดงสุขอันนี้ก็มาจากก่อโจกพี่น้องก่อโจกก็มาเนอะแต่100 บาทนะฮะแล้วก็มีป้าบัวผันชูยกปิ่นนะฮะแต่100 บาทนี่กะเสียงมันประมาตะกี้เสียงดีแล้วนะท่านอาจารย์ตะกี้เสียงมันอยู่ในไหว่าตอนนี่นะมอนิเตอร์ก็ไม่ออกมีรัตนะนายรัตนะนางปราณีกะนางพรปวีวรรณคำอุทิศบุญกุศลไปหาป้อสมมิตรวรรณคำโดยแต่100 บาทถ้าเอาคุมเสียงแล้วต้องมาฟังโดยนะต้องมาฟังนะดังออกนี่นะต้องฟังโดยเขาจะว่าไปโกเพิ่นลำคาญเดี๋ยวนี้เสียงมาแล้วเนอะร้านบ้านทุ่งเรดิโอเนอะ FM 89.50อันนี้แม่เทียมวันป้าอุดมแม่เทียมวันพุทธวงศ์บ้านป่าสักเนอะป้อเพื่อนกดตันไปหาป้อน้อยแสนแม่สุภานายสมัยแสงตุ้ยนะนี่ก็จากบ้านทุ่งเรดิโอ100 บาทเนอะขอบคุณนะพ่อโดมเนอะ
พ่ออุดมพุทธวงศ์นี้เจ้าของสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอเปิ้นออนไลน์ตั้งแต่ตี 4 ถึง 8 โมงพุ่นดูสถานเด้อทุกเช้าเลยจนว่าจบงานปริวาสนะตั้งแต่ตี 4 ถึง 8 โมงนะนายสุรัตน์ปันมาเรือนอุทิศบุญกุศลการไปหาบุญส่วนบุญกุศลไปหาญาติทั้งหลายทุกดวงวิญญาณตัวเนิ่นแถม50 บาทเนาะแล้วก็มีสุรัตน์นายสุรัตน์ปันมาเรือนก่อตันไปหาพ่อเงินแม่ป้อปันมาเรือนนายจรันแล้วก็ปันมาเรือนด้วย50 บาทเนาะนี่ก็เป็นของเปิ้ลทั้งหมดกันเนี่ยนายอันนี้นายสุรัตน์ปันมาเรือนก่อตันไปหาตันไปหาเป็นบุญกุศลเห็นเนาะแถม50 บาทเพิ่นเขียนมาอีกนายสุรัตน์ปันมาเรือนก่อตันไปหาพ่ออุ้ยเงาแม่อุ้ยจุ่มปันมาเรือนป้าอุ้ยโสนป้าอุ้ยโล้นไงแม่อุ้ยบัวเลขคูณตัวเนิ่น50 บาทแล้วก็ยังตันไปหาเจ้ากรรมในเวรสัมพสัตทั้งหลายเทพบุตรเทวดาที่รักษาตนองค์ทุกองค์ตัว50 บาทเด้อแล้วก็มีนายคุณเกลียงศักดิ์คุณกรองจิตนะเตจะวงนี้ก็บ้านสองแควโอ้พี่น้องสองแควก็มาเนี่ยร่วมทำบุญสร้างเมนแถม100 บาทเนาะจัดตานเมนนะโยมได้ไปจัดตานเมนด้วยกันมาคุณโยมสุกเกียงอันนี้มีเพิ่มเติมพ่อป๋าแม่4,000คำจันพ่อป๋าคนนี้อยู่สองแควกันเนาะแม่4,000เนี่ยนะร่วมทำบุญสร้างเมนแถม100 บาทพ่อป๋าแม่4,000เพื่อก็มาเนี่ยสองแควก็จะมีข้าวกล่ำท่านอาจารย์ท่านพระมหายานะสัจจายาโนคุณเกลียงศักดิ์คุณกลองจิตเตจะวงอุทิศบุญกุศลบ้านสองแควตานไปหาพ่อแก้วแม่นำเตจะวงพ่อสมมิตรแม่จุ่มบุญรักบุญมาลักเลยกันเนาะแต่60 บาทเจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดไม่เกิดตัวนะมีแม่บานกับวังตานไปหาเจ้ากรรมในเวรแต่100 บาทบทเต้าเต็นนั่นก็มีนายจรันขันคำพิมพ์สารพร้อมครอบครัวอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อปีแม่ปุ๊กพิมพ์สารพ่อบุญธรรมคำวังพลึกพ่อหลวงสุกิจพิมพ์สารญาติพี่น้องทุกที่ล่วงลับไปพอเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรแต่500 บาทเนาะสาธุเรือโทคณิตนะฮะบารมีตานเมนแต่100 บาทสาธุสาธุเมื่อกี้ก็ตานส่วนรวมไปแล้วคราวนี้ตานเมนแบบนายดีนางแดงหล่อเนตรนะบ้านปักตังเจริญอุทิศบุญกุศลพร้อมครอบครัวตานไปหน้าจำนวนแต่100 บาทแล้วก็มีนางวิไลแก้วดวงแก้วบ้านหงงัวด้วยทำบุญวันนี้วันคล้ายวันเกิดตัวด้วยแฮปปี้เบิร์ธเดย์อุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรแต่100 บาทสาธุสาธุอนุโมทนามีเพิ่มเติมแถมนะฮะก็มีนางอัมพรเลขกูลบ้านห้วยเปายงพี่น้องบ้านเฮาสถานเดียวกันเนี่ยนะตันไปหน้าแถม100 บาทตันไปหาพ่อคำแม่เขียวเลขกูลอุทิศบุญกุศลไปหานายสุทินอินทนนท์โดยเจ้ากรรมในเวร200 บาทนางศรีนวลหมีคณะบ้านบวกบงอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อถาแม่ออนนายจอมพลนายอำนวยขาวออดจำนวนเงิน100 บาทแล้วก็ตันไปหน้าตันไปหาเจ้ากรรมในเวรแถมรวมเป็นปัจจัย150 บาทเด็กชายกมลภูหมีคณะน้องเพิ่งก่อตานไปหาอุทิศบุญกุศลไปหาพ่ออินสมแม่นางสาวชนิดดาหมีคณะ100 บาทเจ้ากรรมในเวรตันไปหน้าแถม50 บาทเจริญพรนิมนต์ครับขอโอกาสกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายตอนนี้เวลา7:20 นาทีเหลือเวลาแถม10 นาทีก่อนที่สัญญาณระฆังจะดังขึ้นเมื่อสัญญาณระฆังดังขึ้นก็เป็นสัญญาณแจ้งบอกครูบาอาจารย์พระสงฆ์เพิ่นจะได้มารวมกันที่ลานปฏิบัติธรรม
แล้วก็เป็นสัญญาณบอกคือพ่อออกแม่ออกศรัทธาญาติโยมเตรียมตัวที่จะได้ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเบื้องต้นนั้นก็ขอแจ้งชื่อศรัทธาญาติโยมเจ้าภาพที่จะได้มาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเมื่อสัญญาณระฆังดังขึ้นก็ขอให้ท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ได้ขึ้นมาชั้นบนเตรียมตัวที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนสัตพันธ์จำนวน7 ท่านดังต่อไปนี้เมื่อสัญญาณระฆังดังก็ขอให้ขึ้นมาทางบนนี้ได้เลยนายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองนายรัตนพงษ์ใจเมืองเด็กชายจักรพงษ์ใจเมืองแม่แก้วอินตยศพ่อหลวงบุญศิลป์ปันมาเรือนนางละไมปันมาเรือนนายสุรัตน์ปันมาเรือนนายจรูนปันมาเรือนนางพานีปันมาเรือนท่านที่ได้ยินรายชื่อตามที่อาตมาภาพได้อ่านไปแล้วเวลา7:30 นาทีสัญญาณระฆังดังขึ้นก็ขอให้ได้ขึ้นมาเตรียมตัวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพราะวันนี้คณะเจ้าภาพครอบครัวของนายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองพร้อมญาติพี่น้องได้ตั้งเจตนาเป็นเจ้าภาพในวันนี้แล้วก็วันพุธนี้ก็ขอแจ้งศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะพี่น้องศรัทธาวัดม่อนฤาษีวันพุธนี้วันที่19ต่างส่วนราชการบอกว่าจะเป็นท่านนายอำเภอดอยหล่อชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อวันพรุ่งนี้เพิ่นจะเดินทางมาใส่บาตรร่วมกับหมู่เฮาแล้วก็มีงานที่จัดขึ้นพร้อมกันแถมงานหนึ่งก็คืองานส่งน้ำพระธาตุวัดม่อนฤาษีตั้งนี้ไปก็จะจัดเป็นประจำทุกปีทุกวันที่19 ธันวาคมวันพรุ่งนี้ถ้าญาติโยมว่างเว้นก็เวลาเดียวกันนี้8 โมงก่อนจะใส่บาตรอาจจะมีการส่งน้ำพระธาตุวันพุธคือเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาตัวเนอะศรัทธาญาติโยมวันพุธนี้วันที่19ก็เอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาตัวจะได้ส่งน้ำพระธาตุเจดีย์วัดม่อนฤาษีทางกองประชาสัมพันธ์ก็นิมนต์เลยครับแห่งประมาณสัก5-6 นาทีก็นิมนต์ครับนี่ก็ท่านอาจารย์ได้ประกาศไปเนาะศรัทธาญาติโยมก็วันพรุ่งนี้นะฮะมีรายการพิเศษก็คือเขาจะมีการส่งน้ำพระธาตุโดยเนอะได้มาร่วมส่งน้ำพระธาตุด้วยกันศรัทธาญาติโยมที่กำลังมาก็ดีตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมแถมนายคมสันนางเยาวเรศเด็กหญิงชนิการสุยะยองพี่น้องต้องฝ่ายดอยแดนบ้านโฮงร่วมทำบุญมาแถม100 บาทจะมีเพิ่มเติมนายอินสอนนางประทุมกาสุยะพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องกุ้ยเปายงหมู่15นี่เพิ่นตานไปหาเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมในเวรแถม100 บาทเนาะต้องขอบคุณมาณโอกาสที่นี่ตุยนี้ก็ขอฝากประกาศประชาสัมพันธ์นะ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับขวัญวันปีใหม่สร้างความดีทำบุญส่งท้ายปีสร้างความดีก่อนปี66ดูเป็นวันก็มีก็ขอเชิญร่วมทำบุญเททองหล่อพระประธานพระเจ้าเก้าตื้อจำลองเนอะประจำศาลามนทาทิพย์ศาลามนทาทิพย์นะประจำศาลาการประเดมนทาทิพย์ในบารมีธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเนอะก็ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึงเที่ยงก็เชิญร่วมทำบุญตามอัธยาศัย 14 นาฬิกาคือบ่าย 2ก็จะได้เริ่มประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานพระเจ้าเก้าตื้อกันต่อไปวันที่20นะโยมเนอะวันที่20ก็ไปร่วมทำบุญกินทานโดยการรอพระเจ้าโดยกันเนอะที่วัดมณฑาทิพย์แล้วก็แถมงานหนึ่งญาติโยมงานที่2นี้ก็เพิ่นก็ทำบุญงานเข้ากรรมลุกขมูลกรรมที่วัดม่อนห้วยแก้วเริ่มตั้งแต่วันที่25ถึง30ธันวาเนาะ25ถึง30ธันวาญาติโยมก็ไปร่วมทำบุญใส่บาตรตอนเช้าฟังธรรมกันตอนกลางค่ำกลางคืนอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์สมหวังพร้อมด้วยคณะศรัทธาพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็จะไปปฏิบัติธรรมกันที่5ที่วัดม่อนห้วยแก้ว25ถึง30เชิญร่วมทำบุญโรงทานและปฏิบัติธรรมกันได้ทุกวันเนี่ยแล้วก็ที่3รายการที่3ในวันที่27ธันวานี่ก็เพิ่นจะมีการสืบชะตารับขวัญเนี่ยปัดเคราะห์ล้อนนามโดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูบวรธรรมาภิรามวัดเมืองน้อยพุ่นนะเปมารามเนอะเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่ก็อันนี้ก็วันที่26 27วันสืบชะตาก็ขอประกาศอันนี้ท่านมหาเพิ่นได้เขียนมาจะได้ประกาศให้ศรัทธาญาติโยมเป็นระยะไปเนาะแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมด้วยศรัทธากำลังมาก็มีเนอะศรัทธาเนอะวิทย์นิ่มอันนี้วิทย์นิ่มนี่นะชื่อเล่นเพิ่นเนาะเพิ่นว่าแม่กาอันนี้ก็ร่วมทำบุญแถม50 บาทแล้วก็มีศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญในท่านนากรท่านนัชนานะแล้วก็ร่วมในท่านในชัยวัฒน์เด็กหญิงเข็มจิลาบุญคงร่วมทำบุญจากวัดม่อนฤาษีเนี่ยแล้วร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมนายกำธรนางเพชรปาวิลานะบ้านวังดินพี่น้องวังดินก็มาร่วมทำบุญด้วยนางมะลิบัวสังบ้านแม่เฮียโอ้พี่น้องแม่เฮียปุกมาเนื้อสร้างเมนด้วยแถม1 ซองมีนายอุดนางบัวเงินใจชุ่มใจบ้านห้วยน้ำดิบในอุทิศบุญกุศลแต่ไปหาพ่อดีแม่วันใจชุ่มใจนายคำล่าใจชุ่มใจแถม100 บาทแล้วก็มีนายอุดนางบัวเงินแล้วใจชุ่มใจแม่บุญที่เรือนแก้วนางจันทาธรตันนางบัวตองปัญญาชัยอุทิศบุญกุศลตันไปหาป้อนล่อนแม่นางก็แม่บางเนี่ยธรตันเนอะนายแก้วธรตันโดย400 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาเนอะในสายอีกของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอามาเลยโยมเนาะจะมีเวลาพออยู่วันนี้ขวายพ่องเนี่ยก็กินข้าวต้มกันแล้วเนาะ ร่วมทำบุญมีลัดดาวันกันทาดงปิยพรชัยเดชนี่อุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรแถม200 บาทและแต่วานี่พี่น้องดงหลวงมาจัดนักวันนี้พี่น้องตังปุ้นฝ่ายดอยแดนต้องฝ่ายดอยแดนก็มาลัดดาวันกันทาดงปิยพรชัยเดชอุทิศบุญกุศลไปหาป้อมมาแม่ลูนแล้วก็กันทาดงบ้านดงหลวงนะแถม100 บาทนะพี่น้องดงหลวงก็มาอยู่ในวันนี้นะมีโอ้อันนี้พี่น้องหลายปีงเนอะแต่กี้ก็พ่อหลวงสรายุทธแม่หลวงสายฝนจันกุลนะหนองพระขาวนี่ครอบครัวของอุ้ยบานอิสระภาพเนอะ
ครอบครัวอุ้ยบานอิสรภาพมาจากบ้านเหล่าปะก๋อย พี่น้องเหล่าปะก๋อยเลยไปทางปะฮกฟ้าบุญนะร่วมตำบลแด่100 บาทเนี่ยแต่ว่าปะฮกฟ้าก็มากันจัดหลายแม่ลาอินบุรีก็นี่เพิ่นก็มาจัดหลายวันนี้พี่น้องเหล่าปะก๋อยมาแล้วร่วมทำบุญแด่100 บาทเน้อขอบคุณเน้อพี่น้องเหล่าปะก๋อยดังทั่วประเทศเพราะไก่ชนเหล่าปะก๋อยแม่วันเพ็ญชัยสุริยวงศ์นางสาววรนิษฐากาชัยสิริวงศ์ก็เปิ้นร่วมทำบุญตันกันน้ำกาไฟแต่100 บาทแล้วก็มีเพิ่มเติมหมายมีแม่วันเพ็ญชัยสุริยวงศ์นางสาววรนิษฐาชัยสุริยวงศ์ก็บำรุงสถานีแต่100 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลในครั้งนี้โดยนายดีนางแดงหล่อเนตรบ้านปักตังเจริญร่วมทำบุญแต่100 บาทแม่อัมภัยกองราชตานเมนแต่100 บาทเนอะมีนายบุญส่งนางกฤษณาร่วมทำบุญตันไปหน้าแต่100 บาทนางสาวกัญญาตาลอ้ายนี่ก็พี่น้องพระบาทตากผ้าก็มาด้วย พี่น้องพระบาทตากผ้าก็มานี่การไปหาพ่อเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรสัมภเวสีแต่100 บาทเนอะโอ้หลากหลายวะนี่มากันนักกันหลายได้มากินมาทานกันพันนิพาสุภาพี่น้องเหล่าปะก๋อยอุทิศบุญกุศลการไปหาเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาเป็นจำนวนแถม40สาธุอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยบุญกุศลปกปักรักษาอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจฮิปันมาหาปันได้วันนี้ต้องเจริญพรขอบคุณกับเจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพวันนี้เจ้าภาพพัฒหารเพลและก็เจ้าภาพการเทศวันนี้ไปจะร่วมทำบุญโดยกดเจิญด้วยเจริญพรขอบคุณครับนายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองพร้อมด้วยเปิ้ลเป็นเจ้าภาพพัฒหารเพลวันนี้30,000กันนะแต่ละวัน แล้วก็เป็นเจ้าภาพการเทศโดยวันนี้นะบอกผมว่าตอนใดมุนครูบาอาจารย์ตนใดจะเป็นองค์เทศเดี๋ยวพี่นันเหลือเพื่อจะมารายงานญาติโยมกำลังมากันพี่น้องบ้านไก่กำลังมาเฮ้ยระฆังดังแล้วแหมเป็นอย่างนั้นต้องฟังต้องเฝ้านางเยาวลักษณ์คำแสนนางน้องเด็กหญิงจิรัญชยาก็จิรัชยานะร่วมทำบุญแด่100 บาทเนอะพี่น้องบ้านดงหลวงเนอะตอนนี้ก็จะได้มอบเป็นประเกียนไม้ไปตังตำบลปกอาจารย์กรรมหรือว่าตังบนเวทีตอนนี้สัญญาณระฆังดังขึ้นแล้วแจ้งญาติโยมที่ได้อ่านรายชื่อไปก็ขอเจริญพรเจิญขึ้นมาทางบนเตรียมตั๋วที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยญาติโยมก็เกียมที่จะได้ใส่บาตรทำบุญตักบาตรตอนเจ้านี้ทางปกอาจารย์กรรมถ้าพร้อมแล้วก็จะได้ตัดสัญญาณไปที่ปกอาจารย์กรรมอาจารย์เชื้อหรือว่าหลวงพ่อสอยอาจารย์วีระครับก็นิมนต์ที่ปกอาจารย์กรรมก่อนญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้ก็มีนายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองพร้อมญาติพี่น้องครอบครัวตามที่ได้อ่านรายชื่อไปแล้วก็ขอเจริญพรขึ้นมาเตรียมตั๋วที่จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแห่มสักกรรมหนึ่งถ้าว่าพระสงฆ์เปิ้นมาพร้อมครูบาอาจารย์เปิ้นจะไหว้พระก่อนแล้วก็ขึ้นกรรมฐานครูบาอาจารย์เปิ้นจะปฏิบัติธรรมช่วงขณะที่ญาติโยมเขาทำพิธีนี่พระสงฆ์เปิ้นก็ปฏิบัติธรรมใช้เวลาก็ประมาณ1 ชั่วโมง
จากนี้7:30ถึงเวลาประมาณ8:30เอาก็จะได้ใส่บาตรวันนี้ได้ฟังธรรมะสัมโมทนีกถาจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดปากดังสามัคคีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีท่านจะได้โอวาทกับศรัทธาญาติโยมในวันนี้สำหรับวันพวกนี้ก็มีเจ้าภาพที่จะร่วมบุญมีนายกิติพงษ์จองคำพร้อมครอบครัวห้างหุ้นส่วนจำกัดจุ้ยจอมทองยางยนต์สาขาดอยแก้วและจอมทองยางยนต์สาขาดอยหล่อก็อนุโมทนาบุญโดยได้แจ้งความประสงค์จะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในวันพวกนี้วันที่19ธันวาคมวันนี้ญาติโยมที่มาฟังกลับบ้านก็9:00 ป่ายหลังจากที่พระสงฆ์เพิ่นได้รับบิณฑบาตเพิ่นฉันเรียบร้อยแล้วเวลา9:30ต่างวัดม่อนฤาษีเพิ่นจะมีการตานเมนที่บริเวณหลังวัดถ้าญาติโยมบัดติดธุระดังใดก็ขอเจริญพรได้เชิญมาร่วมส่วนท่านที่จะร่วมบุญใครตานโดยเปิ้นไปตานที่ไหนก็เขียนปัจจัยเขียนซองปัจจัยแล้วก็เอาใส่บาตรแรกกำเดียวก็เอาจอมเอาใส่บาตรแรกท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีถ้าญาติโยมจะร่วมทำบุญตานเมนนะวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันญาติโยมจะมาใส่บาตรวันโภคก็เกี่ยมน้ำขมิ้นสมปล่อยมาตุยเวลา8:30ก่อนที่พระสงฆ์จะไปบิณฑบาตก็จะเชิญชวนศรัทธาญาติโยมแล้วก็นิมนต์พระเจ้าประสงค์เพิ่นได้ส่งน้ำพระธาตุญาติโยมก็ส่งน้ำพระธาตุในวันพุธวันที่19ธันวาก็จะจัดเป็นประเพณีไปตลอดทุกปีทางปกอาจารย์กรรมพร้อมแล้วก็นิมนต์เลยครับนิมนต์ครับขอไหว้สาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระปกตตาจารย์พระมนัตจาริกะทุกรูปตอนนี้สัญญาณระฆังดังขึ้นแล้วเป็นสัญญาณว่าพวกเราจะต้องมาร่วมกันให้พรญาติโยมให้พรญาติโยมมาโปรดรับทายทานรับบิณฑบาตจากบรรดาญาติโยมทั้งหลายวันนี้เป็นวันที่18ธันวาคมพุทธศักราช2565ญาติโยมที่เดินทางมาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะมาก็ได้มันยากเหมือนกันนะลำบากเดินทางมาจากแดนไกลมาจากลำพูนก็มีมาจากตัวเมืองก็มีนะคนที่ไม่มามันก็ยังว่ามันก็มีเหตุเหมือนกันนะโบราณเขาว่างั้นนะบางคนมาวัดมาวามาทำบุญไม่ได้ประการแรกตัดห่วงไม่ขาดเขาว่างั้นตัดห่วงไม่ขาดฉลาดกว่าพระเทศ เพราะเหตุศาสนาสังขาราไม่อำนวยประการสุดท้ายพระให้หวยไม่ถูกเลยไม่ค่อยเข้าวัดแต่ที่มานี่มาด้วยใจศรัทธานะถ้าไม่มีศรัทธาจริงๆเนี่ย
หายากครับนะบางคนก็ตัดห่วงไม่ขาดนะเรียกว่าปุตตังคีเวปุตตังคีเวมีบุตรประหนึ่งผูกเกี้ยวพันคอจะไปไหนก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานนะไปไหนไม่ได้ก็ได้ปุตตังคีเวถ้านางปาเทซับผูกบาทาคลอนหน่วงไว้ภริยาหัตเถภริยาเยี่ยงเชือกปอรึงรัดมือนาสามบ่วงนี้ใครข้ามพ้นได้จึงพ้นสงสารนะโบราณท่านว่างั้นนะอย่างว่าแหละบางทีจะมาวัดก็เป็นห่วงลูกห่วงหลานห่วงลูกห่วงหลานห่วงไม่มีใครดูลูกไม่มีใครดูหลานนะบางทีก็ห่วงทรัพย์สมบัติการงานมัวแต่ไปทำการทำงานแต่ที่มานี่หมดห่วงหมดแล้วห่วงบุญอย่างเดียวอย่างนี้แหละเนาะภริยาเป็นห่วงภริยาห่วงทรัพย์สินสมบัติเนี่ยใครหิมไม่อยากมาประการที่สองเรียกว่าอะไรฉลาดกว่าพระเทศบางทีก็พระพูดอะไรมารู้หมดแล้วเก่งกว่าพระอีกรู้มากกว่าพระไปทำไมรู้หมดนะแต่บางทีดีชั่วรู้หมดแต่มันอดไม่ได้ ใช่ไหมครับบางทีก็เพราะเหตุศาสนาเดี๋ยวนี้เรื่องราวพระสงฆ์เยอะแยะมากมายบางทีในเมืองพอมีเรื่องข่าวของพระสงฆ์ทีนึงศรัทธาบิณฑบาตไม่ค่อยได้บิณฑบาตไม่ค่อยได้ตกศรัทธาตกสังขาราไม่อำนวยกับบางทีก็แก่เจ็บหลังเจ็บเอวไปไม่ไหวอยู่บ้านก็เจ็บมาวัดก็เจ็บเนาะญาติโยมอย่างไรก็อยู่บ้านก็เจ็บมาก็เจ็บมาดีกว่าได้บุญด้วยนะบางทีก็มาวัดก็มาขอหวยเนี่ยถ้าพระให้หวยไม่ถูกไม่ค่อยมา มันเป็นอย่างนั้นเนาะนี่ญาติโยมเนี่ยเขานำทรัพย์สมบัติทรัพย์สินข้าวของข้าวปลาอาหารทรัพย์เป็นทรัพย์ภายนอกมาแลกกับทรัพย์ภายในมีศรัทธามีอริยทรัพย์จิตทรัพย์ภายในมีศรัทธาก่อนต้องมีความเชื่อในคุณพระพุทธเจ้าเชื่อในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อในพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อในบุญเชื่อในเวรเชื่อในกรรมในการกระทำทำสิ่งใดๆไว้ก็รับสิ่งนั้นได้ผลนั้นเชื่อว่าได้ทำชั่วได้ชั่วทำดีต้องได้ดีอย่างนี้นี่เป็นอริยสัพประการแรกประการที่สองต้องมีศีลโยมมาวัดมีศีลคนไม่มีศีลไม่มีธรรมะมาไม่ได้ต้องมีศีลประการที่สองประการที่สามมีหิริละอายต่อบาปโอตตัปปะเกรงกลัวบาปประการที่สี่ประการที่ห้ามีสุตตะมาฟังมีการศึกษาฟังธรรมะศึกษาเรียนรู้ธรรมะสุตตะถ้าเกิดปัญญามีจาคะการให้ทานการทำบุญให้ทานแล้วก็จะได้เกิดปัญญาพอฟังธรรมะได้เกิดปัญญาเนี่ยโยมมาที่นี่ได้เป็นอริยทรัพย์เอาทรัพย์สมบัติภายนอกมาวัดมฤาษีแล้วได้อริยทรัพย์7ประการกลับบ้านนี่อันนี้นิมนต์นะครับได้เวลาเดี๋ยวคุยมากก็ยาวอีกเดี๋ยวจะได้ฟังหลวงพ่อพระกุศลเมธธรรมเสวีเทศวันนี้เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนนะ ครูบาอาจารย์ไปทำพิธีจังปุ้นก่อนเนิ่นศรัทธา
นั่งรอสักกรรมครูบาอาจารย์ไปจะไหว้พระทางพุ่นก่อน นิมนต์กราบอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพพานคณะมะการังกโรมาเสตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปอนุญาตนำกรรมฐานสมาทานนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถกัมมัฏฐานังเมนาถังกัมมัฏฐานะตายกาจาริโยเมนาโถอหังพันเตพุทธานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิพุทธานุสติกัมมัฏฐานังเอธเมพันเตอหังพันเตธัมมานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิธัมมานุสติกัมมัฏฐานังเอธเมพันเตอหังพันเตสังฆานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิสังฆานุสติกัมมัฏฐานังเอธเมพันเตอหังพันเตปิติอุปจาระสมาธิงยาจามินิมนต์ปฏิบัตินั่งสมาธิขวาทับขาซ้ายนั่งทับสบายตามอัธยาศัยนิมนต์ข้างบนได้เลยครับขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระมหาเถระทุกรูปเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านณโอกาสเวลานี้ขอนำท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีการทำบุญตักบาตรงานปริวัติกรรมประจำปี 2565 วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เชิญญาติโยมทุกท่านทุกคนตั้งอกตั้งใจเข้าสู่พิธีการเอาบุญด้วยกันพร้อมกันณบัดนี้ขอเจริญพรเจิญนายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรถึง2 ท่านได้จุดเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา
ศรัทธาเฮาประนมมืออนุโมทนากับเจ้าภาพเสมือนว่าเฮาท่านทั้งหลายได้บุญพร้อมกันทุกคนและเจริญพรนายเสกสรรใจเมืองจุดเทียนเล่มที่หนึ่งนางพัชรินใจเมืองจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่สองนายรัตนพงษ์ใจเมืองเล่มที่สามเด็กชายจักรพงษ์ใจเมืองเล่มที่สี่แม่แก้วอินทยศเล่มที่ห้าพ่อหลวงบุญศิลป์ปันมาเรือนเล่มที่หกและนางลำไมปันมาเรือนเล่มที่เจ็ดวันนี้มีเจ้าภาพคือนายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องได้ตั้งกุศลเจตนามาร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้พร้อมกับญาติโยมจากทั่วทุกสารทิศเจริญพรนายสุรัตน์ปันมาเรือนได้จุดเทียนส่องธรรมเจริญพรนายจรูนปันมาเรือนได้ประเคนขันศีลและนางพานีปันมาเรือนได้ประเคนกันเตศท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเมื่อจุดเทียนต่างๆเรียบร้อยแล้วขอเจริญพรเชิญนายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองมารับรูปถ่ายหลวงปู่พระพรหมมงคลเพื่อที่ว่านำไปไว้สักการะบูชาเป็นที่ระลึกเอาไว้นึกถึงครั้งหนึ่งได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารอุปถัมภ์พระสงฆ์ในปีนี้ชุดที่สองเจริญพรแม่แก้วอินทยศขอเจริญพรได้มารับภาพถ่ายชุดที่สามเจริญพรนางพานีปันมาเรือนได้มารับภาพถ่ายจุดเทียนและรับภาพถ่ายเรียบร้อยก็ขอเจริญพรไปนั่งตังลุ่มได้ขอเจริญพรจุดเทียนและรับภาพถ่ายจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเรียบร้อยแล้วก็ถือภาพถ่ายไปนั่งตังลุ่มได้วันนี้มีญาติโยมจากทั่วทุกสารทิศใกล้หิมกันนี่จอมตองบ้านห้องเวียงหนองล่องแม่วางคณศรัทธาอำเภอลีจากพระธาตุห้าดวงก็มากันหลายพี่น้องศรัทธาจากเมืองลีดังในเมืองเชียงใหม่ก็มีห่างดงก็มีอนุโมทนาวันนี้วันติดก็รู้สึกว่าศรัทธามานักมาหลายเกือบเต็มศาลาเลยก็ขออนุโมทนาวันพวกนี้ก็เป็นวันสำคัญแถมเนอะวันพวกมาส่งน้ำเจดีย์วัดม่อนฤาษีหลังจากที่ทำพิธีแล้วก็วันนี้วันที่18เรือแฮม3เจ้าญาติโยมก็ขอเจริญพรได้มาร่วมใส่บาตรด้วยกันเชิญคณะเจ้าภาพลงไปนั่งตั้งลุ่มก่อนแล้วก็จะได้ประกอบพิธีไหว้พระสมาทานศีลตามลำดับไปคืนนี้ถ้าญาติโยมว่างไม่ได้ไปที่ไหนเวลา 18 นาฬิกาวันนี้วันที่18ก็ 18 นาฬิกา6 โมงแรงเนอะมาสวดอิติปิโส108 จบแล้วก็สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่องค์พระใหญ่ที่หน้าวัดเวลา 18 นาฬิกาเชิญพี่น้องศรัทธาญาติโยมตัวบัดนี้พร้อมแล้วทุกอย่างญาติโยมแปลงใจฮื้อต้อมแปลงใจฮื้อนิ่มเตียงมันรับเอาบุญกุศลด้วยกันทุกคนเชิญทุกท่านไหว้พระสมาทานศีล
พร้อมกันณบัดนี้ ครับศรัทธาทุกคนพนมมือกังกุกลนะครับเด้อพนมมือกังกุกลนะครับเจะภาพนั่งเรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อพร้อมแล้วศรัทธาทุกคนพนมมือแล้วขอเรียนเชิญนึกกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาป้นน้อยป้นหนังขึ้นกรรมฐานยึงขันแห่กูทักเด้อสาธุนามามิพุทธังกุณาสาการันตังนามามิธัมมังมุนีราจาเตสิกังนามามิสังฆังมุนีราจานามามิกัมมัฏฐานังนิพพานามโกเตสกังอาจายโยโนพันเตอาจาคัมมายะถาปะเรยะถามูลาเหยะถาอากุสเลสังฆกัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานาตายากาจาริยาสังฆาเตสุปัญจารตาเนสุอาติเตวะปัญจุปันเนวะอาวิวายาติวาละโหวาวาจายาวามานัสสาวาปมาตังวาอากาละวังวาอากาสิมหาติสวายาธาธัมมังปาติกาโรมาเตสังโนติราตานาปัญจกังอนุกัมปังอุปาตายะอาจายังอาจายาโตปฏิคันหาตุขมันตุสัพพังตุสังขมันตุโนสาธุมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยจามะตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยจามะตติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสรณะคะมะนังนิตติตา อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อตินาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโอคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุพมมาจโรกาธิปติสังหัมปติกะอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทาสัตตาปราชกะชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทานันจะธรรมัจจริยาจะเอนตัมมังคลมุตตมันติก็ขอโอกาสกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมณวัดมนต์ฤาษีแห่งนี้เจริญพรคณะศรัทธาทั้งหลายทุกๆคนเอามือลงเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเก้าวันนี้อันมีโยมเสกสรรโยมพัชรินทร์ใจเมืองพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องทุกๆคนพร้อมกับคณะศรัทธาทั้งหลายทุกๆคนที่มากันที่นี่บางคนก็ฝากมาก็มีแต่กี้ฮื้อศีลพอลืมคอไปนึกไปตั้งใดตั้งเบาได้หันศรัทธามาหลายจะสะดุ้งกันเนาะศรัทธามาหลายได้หลายว่าวันนี้เต็มศาลานึกถึงว่าศรัทธามาหลายอ่ะบางทีบัดได้ตักได้ต่อคณะศรัทธาทั้งหลายบัดได้กล่าวคำต้อนรับป้องบัดได้ไปหาศรัทธาทั้งหลายป้องหรือบางทีคณะศรัทธาทั้งหลายได้กินได้ตาลของกินของตาลเขาไปตักคนนั้นโอ้อันนี้เอาของนี่มาตาลแต่แล้วคนอื่นก็ไปตักอะไรบางทีศรัทธาหันกับคนนั้นกับผมยังมาตักสักกรรมผมก็เอามาหลงมาหลายโลเหมือนใจอย่างอันศรัทธาเนอะก็
ศรัทธาก็มากันเป็นร้อยๆให้ไปตักกันกูคนมันก็บ่ค่อยเนาะก็นึกถึงสมัยพุทธกาลว่าขนาดไหนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเพื่ออย่าแปลงวัดมาใกล้เวียงเพิ่นเอาเพื่อเขาได้วัดใกล้เมืองแล้วมีผู้ใดเจ้าเป็นประธานภิกษุสงฆ์องค์ข้าเจ้าเป็นหมื่นเป็นแสนตนก็อยู่ใกล้เวียงไปกุมบาตรเนี่ยก็ง่ายพระเจ้าอยู่หัวจะมาเฝ้าผู้ใดเจ้าก็ง่ายไปขอซื้อตีเพิ่นบอกเฮ้อมันถ้าแน่จริงเอาคำมาปูกันพอคำมาปูแกเพิ่นเอาแต่เฮ้ยเอาคำมาปูไปซื้อไปปูไปซื้อไปปูไปซื้อไปพอใกล้เสี่ยงละใกล้เสี่ยงตีเจ้าของว่าบักขายละแล้วมันจะเสี่ยงไปละเหลือไว้หน้าวัดนี่บักขายเนอะหมู่ตังในมันขายหน้าวัดบักขายพอบักขายอะไรอย่างไรมันมาปักป้ายชื่อว่าพระเชตวันส่วนนี่เป็นส่วนของเจ้าเชษเนี่ยพระเชตวันอารามเชตวันอารามนายอนาถบิณฑิกะซื้อก็ซื้อยากแต่ยากว่ากดราคาอย่างแพงด้วยเนี่ยพอมาออกชื่อแล้วอันนั้นเนี่ยว่าจะชื่อคนสร้างจะกรรมไอ้คนที่เจ้าของตีเนี่ยมาปักป้ายแต่นายอนาถเปิ้นเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเนาะมันค่าได้ชื่อก็เอาไปเถอะแต่ก็อย่าเอาบุญกับพระพุทธเจ้าก็ตนละหันตาเจ้าทั้งหลายอันนี้เหมือนกับถ้าเขามุ่งเรื่องบุญเนาะครูบาอาจารย์จะออกชื่อบอกออกชื่ออาจารย์เพื่ออย่ามาออกชื่อกับเจ้าภาพฮะเขาก็มาตานถึงวันไปได้ออกชื่อสักกรรมปัจจัยอย่างอันเนอให้ออกชื่อกันหมดก็ต้องไปติดตุลุงนันตุลุงยองมาได้ออกชื่อออกเสียงหรือว่าเขามากันเขามาตานอยู่แล้วแหละแต่เขามุ่งที่บุญนะทานันจะธรรมจริยาจะเอตัมมังคละมุตตมังถ้าคนไหนได้ทำสองอย่างจะเป็นมังคละเป็นมงคลเลยหนึ่งเขาได้ฮือตาลกับครูบาอาจารย์ที่เป็นเนื้อนาบุญสองต้องมีประพฤติธรรมกำกับด้วยนะปัจจัยเดียวๆเนาะประพฤติธรรมคืออย่างไรมันจะได้โดยหันหลอดสูงสุดของการที่เขาฮือตาลเรียกว่าปริจาคะได้ขัดเกลาจิตใจกิเลสไปตัวสูงสุดละความโลภกับความตนีทีเหนียวกับความจำเป็นที่เขาต้องได้ใจต่างจะได้ใจอย่างนั้นเรามาล่อแก๊สก็เสี่ยงโทรศัพท์ก็จะเติมก้าไฟบินไฟฟ้าบินน้ำเนี่ยลูกหลานก็จะออกกาเติมเสื้อผ้าเก่าๆมันอันนั้นก็จำเป็นซื้อของกินของว่าเข้ามาได้บ้านในจองเครื่องใจไม่สอยก็ลุอันใดก็จำเป็นประตกประเสี่ยงประเดประดังเข้ามาทุกเจ้าก็มาขอเป็นเจ้าภาพอย่างนี้นั่นก็จำเป็นเอาที่จำเป็นไว้ก่อนมันจำเป็นต้องทำกับลูกกันทำให้ต้องต่อสู้กับความตนีทีเหนียวพ้องต่อสู้กับความจำเป็นที่ต้องได้ใจได้สอยแต่เขาชนะมันนะพวกเขาทั้งหลายวันนี้เขาชนะชิตังเมชนะมาได้เรียกว่าปริจาคะสูงสุดเลยของการฮือตาลเป็นการคัดเกลากิเลสไปในตัวสองปฏิกาละบางคนทำบุญฮือตาลมันนะบันนึกถึงอย่างอื่นหรอบันนึกถึงหลังคัดเกลากิเลสบันนึกถึงว่าอีป่อแม่เขาเปิ้นมักอะไรอย่างเปิ้นละโลกวันนี้ก็อยากจะตานั่นน่ะตาหาอีป่อแม่เปิ้นใส่เสื้อใส่ผ้าอย่างไรเปิ้นกินอย่างไรเปิ้นมักอย่างไรปฏินี่แปลว่าย้อนหลังหรอเป็นผู้อุปการะคุณมาก่อนเขานึกย้อนหลังไปว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเจนประกูลเป็นเก้าเจนประกูลเป็นแดนแสนเจนประกูลเป็นขนาดแผ่บุญไปถึงหมดเนอะนะโดยอำนาจกูลแก้วสามประการอย่างอื่นมานึกถึงกะบรรพบุรุษอะไรเรียกว่าปฏิกาละย้อนลงไปหน่อยแล้วว่าสังกหะสงเคราะห์นึกถึงคนหมู่หลายว่าคนหมู่หลายสงเคราะห์นี่มาลุนเนาะสังกหะมาลุนอนุเคราะห์ก่อนอนุเคราะห์สงเคราะห์คนที่เปิ้นจะได้ใจหลายๆอย่างศรัทธาที่เปิ้นสร้างศาลาเนี่ยเปิ้นเอาคนหลายจะได้มาใจเนอะหรือเขาได้ซื้อที่วัดที่ว่าคนหลายได้มาใจเนอะหรือสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ศาลาก็ถนนก็หนทางนั้นนี่หรือบางคนไปต่ำปลาต่ำดอยไปแจก
กินของตานแก่คนหมู่หลายอนุเคราะห์ส่งเคราะห์ก็คือคนที่เปิ้นด้อยกว่าคนเปิ้นมีกินอย่างพอมีฐานะพอมีเงินมีทองแล้วก็ส่งเคราะห์คนรุ่นหลังคนที่ด้อยโอกาสกับเราในหมู่เนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายที่ให้ตานหมดถ้าเขามุ่งแต่บุญอย่างอื่นมันเหมือนนึกแล้วหรอกเปิ้นจะมาสรรเสริญตานนะก็ดีบ่สรรเสริญก็ดีถึงบอกว่าอย่างมาเจ้าศรัทธามาทำบุญหลายๆเปิ้นว่ากล่าวสัมโมทนียกถากล่าวกรรมอันที่จื่นอกจื่นใจเกิดปิติปราโมทย์ในบุญที่เขาได้ทำไปแล้วคือเขาได้ทำไปแล้วเพียงแต่ครูบาอาจารย์เปิ้นมาแจกแจงว่าเขาจะได้บุญอย่างอันเนอร์เขาจะได้บุญอย่างอีเนอร์เปิ้นเทียบว่าเหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยโบราณจริงๆพระองค์ตรัสไว้เหมือนกันว่าสมัยนี้นักวิทยาศาสตร์ก็รู้นะว่าโลกถึงโลกเนี่ยมันมีทวีปเดียวมันมีแผ่นดินเดียวแล้วมันมาแตกกันไม่รุนแยกกันไม่รุนแผ่นดินที่มันมีแผ่นดินเดียวเนี่ยพระเจ้าจักรพรรดิเป็นครองหมดเลยทั้งแผ่นดินทั้งโลกเลยเอาหน้ามหาสมุทรเป็นขอบเขตมันตั้งเหนือกับมหาสมุทรตั้งมาตกตั้งใต้ตั้งเหนือเอาหน้ามหาสมุทรเป็นขอบเขตถ้าเปิ้นทรัพย์สมบัติเปิ้นมีมากมายมหาศาลเต็มท้องบางครั้งแล้วเปิ้นนับบ่ถูกเปิ้นก็นึกว่าเปิ้นมีน่ะเลยไปเรียกคุณครั้งมาว่าคุณครั้งทรัพย์ของข้ามีมอกใดเนี่ยคุณครั้งเปิ้นก็แจงเป็นยังแผ่นดินเขาบอกองค์กว้างบ่ต้องนับประมาณแต่เอามามหาสมุทรว่าไปตะวันออกทางเหนือทางใต้ตะวันตกสุดน้ำที่ไหนก็หั่นน่ะแผ่นดินนี่เป็นแผ่นดินของพระองค์หมดพระองค์มีข้าทาสบริวารต่อใดมีประเทศสลาดต่อใดมีทรัพย์สินสมบัติในท้องพระคลังต่อใดนายขุนคลังก็มาแจงคือพระเจ้าจักรพรรดิฟังพระเจ้าจักรพรรดิก็ชื่นชมยินดีในสิริราชสมบัติของตัวเก่าอันนี้เช่นเดียวกันพวกเขาทั้งหลายมาได้มากินมาทานเหมือนกับเขามีสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิแต่เขาบอกว่าอานิสงส์มันเป็นอย่างใดมันมากน้อยเพียงไรครูบาอาจารย์เพิ่นได้เฮียมได้ห้ำได้เฮียนตังปริยัติธรรมมาครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาหนังสือเพิ่นบอกมาผู้ใดเจ้าตัดไว้ก็ไปอ่านปะก็เหมือนกับขุนคลังมาแจงว่าพวกเขาทั้งหลายมีบุญมีอานิสงส์มากน้อยเพียงไรขึ้นชื่อว่าเขาได้ตานแก่สงฆ์เป็นเนื้อนาบุญจะบอกไว้เลยในบทธรรมวัดเช้าที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสวดกันสังโฆสุเกตาพยสุเกตสันยิโตว่ามีเนื้อนาบุญอันใดจะยิ่งกว่าพระสงฆ์ที่เขาหวานบุญลงไปและในบทสังฆานุสติที่เขาบทสวดสังฆคุณอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติอนุตตรังแปลว่ายอดเยี่ยมที่สุดเป็นเนื้อนาบุญที่ยอดเยี่ยมที่สุดว่ามีเนื้อนาบุญอันใดที่คณะศรัทธาทั้งหลายหวานลงไปแล้วผลจะงอกงามงอกเงยปิกมาหาพวกเราแต่ก็หาทำบุญกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมขัดเกลากิเลสอย่างถ้าเรามีโอกาสได้ฟังธรรมทางวิทยุเนาะอย่างจากครูบาอาจารย์เพิ่นสวดธรรมวัดเจ้าวัดเย็นแล้วตู้เจ้าไปสอนกันอย่างใดสอนวิธีขัดเกลากิเลสสอนวิธีทำจิตใจให้ผ่องใสสอนให้เป็นคนที่ได้เป็นเนื้อนาบุญรองรับบุญศรัทธาที่มากินมาทานเป็นทักษะนิยบุคคลเพิ่นจะสอนอย่างใดถ้ามีโอกาสได้ฟังก็ฟังหมายถึงโอ้ตู้เจ้าเพิ่นสอนตู้เจ้ากันอย่างอีโลนใจเขากึดเอาไปเลยไปได้ห้อยตานักนะได้จะได้บุญนักตาน้อยได้ดูน้อยใจอันนั้นมันเรื่องของศรัทธาอีกทีหนึ่งว่าขันแจมมีเนื้อนาบุญมีเนื้อนาบุญรองรับถ้าเขาได้อ่านหรือเขาได้ฟังธรรมอานิสงส์ปฏิเนาะตุกตะตาน้ำมันหมูคือครูบาอาจารย์เพื่อไปเอาน้ำมันหมูไปหูดศีรษะจุดปูจาผู้ใดเจ้าแผ่นดินหนา240,000 โยชนะรองรับบ่แปดสนั่นวันไหวหมดพระเจ้าอยู่หัวเศรษฐีข้าบดีสะดุ้งตกใจว่าแผ่นดินไหวอย่างนั้นไปถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าว่าเป็นบุญของตุกตะที่ได้ตานกับตุลหันตาเจ้าตุลหันตาเจ้าก็เลยศีรษะมาจุดปูจาพระเจ้าอยู่หัวก็อยากจะแข่งห้องมานะขุดหลุมเลิก8 วากว้างวาหนึ่งมันที่จริงมัน
มันตามมันได้ทำจำนวนพาไปถ้าหลุมมันกว้างบาเดียวเลิกไปบามันคุดมาได้หรอกมันคุดเดี๋ยวออกซิเจนเนี่ยเสี่ยงไม่ไปคุดได้แล้วนะแต่เปิ้นว่ามาเอาไส้เตียนเต้าเล่มตาลเนี่ยหย่อนลงไปเอาขี้เพิงจากเล่มจากสามเทลงไปมาเต็มจุดขึ้นหุ่งแผ่นดินบ่ไหวอันนั้นมันเหมือนใจเรื่องทรัพย์สมบัติเรื่องหนักเรื่องน้อยแต่มันเรื่องศรัทธากับเนื้อนาบุญแต่พวกเขาทั้งหลายเนี่ยเขามีพร้อมหมดอ่ะอันนี้เจ้าภาพเก้าวันนี้อย่างโยมพัชรินใจเมืองพร้อมประหยัดญาติทำหาทรัพย์สมบัติตอนที่มาตานเอาถวายพระจักรโอ้ทรัพย์สมบัติแบบเดียวมันหายากเศรษฐกิจเนี่ยก็ฝืดเคืองจะตานนักเหมือนเก่าเหมือนหลังมาได้เหมือนกุเตือแล้วนั่นฝืดมั่มใจตานเอาวันมั่มใจตานไปตานกับครูบาอาจารย์นั่นแหละเนี่ยทรัพย์สินสมบัติหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานสติปัญญาแท้ๆเนี่ยก็หันครูบาอาจารย์เพื่อมาประพฤติปฏิบัติเอามั่มใจเอามันจะเสียดายห้องมันจะความจำเป็นที่ใจห้องเป็นต้นทุนในการค้าการขายอ๋อมั่มใจเอาตานกับครูบาอาจารย์อันนี้มันเหมือนยิ่งขึ้นไปมีทุนกันสักกี่เต้าโง่เนาะแต่ถ้าพวกเขาทั้งหลายเขาบอกมีกับลังเพียงพอเหมือนกับเจ้าภาพขนาดนั้นเขาก็เนี้ยจะยกมือไหว้มือสาได้อุปถากอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์มันบ้านเขาว่าใจมันตกตั้งแต่เขาเอาใส่บาตรมันตั้งแต่เข้าย่อนลงบาตรแล้วมันบุญมันสำเร็จตอนนั้นเลยเลิกไปก่อนนั้นเองตั้งแต่เขามีเจตนาที่จะตานนะบางคนยังจองตั้งแต่ปีก่อนนั่นข้ามปีหลายปีมันก็ยังมาศรัทธาก็ยังมาปัดลดบ่ย้อนด้วยจะมุ่งจะกินจะตานหรืออย่างพวกเขาตั้งหลายอย่างมาวันเนี้ยเขานึกว่าเขาจะตะวาแล้วหรอกวันพุกจะไปตานบุญเกิดแล้วอย่างนางนางว่าพงไว้ตานไปหาพ่อหาแม่นั้นยังมาได้ตานเนี่ยนะบุญเกิดแล้วแล้วยิ่งเขามานั่งที่เนี่ยหันครูบาอาจารย์กันเป็นร้อยเป็นเนื้อนาบุญเขาอันนี้ส่งอย่างมากมายเพียงไรมันได้หลายอย่างมันองค์ประกอบมันหนักที่บุญกุศลที่เกิดเคยสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมออกวิทยุมีคนมาถามเบิ้ลนะว่าระหว่างที่เขามาวัดก็เขาฝากคนมาอันไหนอยากได้บุญนักที่จริงตานะบารมีเต็มเปี่ยมเท่าเดียวกันทานันจะแต่ตัวหลังนะธรรมจริยาจะเอตัมมังคลมุตตัมมังการฮือตานและการประพฤติธรรมตัวและตั้งหลังเนี่ยจะนี่แปลว่าและหรอกกับการฮือตานตั้งหลังเนี่ยเอาฮือตานเขาได้เต็มเปี่ยมแล้วเสียสละเข้าของเงินคำมายังเนื้อนาบุญของโลกแต่การได้ประพฤติธรรมโดยหลังนี่มันมีหลายข้ออย่างพวกเขาตั้งหลายน่ะเอามานั่งต่อหน้าพระพอวันนี้มันมืดทึกมันนึกถึงตอนที่รอพระเจ้าองค์นี้เหมือนกันนะศรัทธาคงจำได้อะศรัทธาก็มามืดฟ้าโมดินเหมือนกันนะเต็มตอนนี้ศาลาตอนนั้นยังศาลายังมีแล้วเนาะยาวไปถึงพุ่นอ่ะเป็น5-6 แถวไปถึงกลางควงวัดมืดอย่างนี้นะนี่อย่างกรรมโบราณว่ามืดฟ้าโมดินอย่างนี้แหละเทก็ม่วนมันหมอห้อนจนเป็นตนเป็นองค์ได้กราบได้ไหวแต่กราบได้ไหวพระพุทธรูปนี่เขาไม่ใช่ไหวอิฐไหวปูนไหวหินไหวทรายไม่ใช่หรอกเขากราบพุทธปฏิมากรนี่แปลว่าองค์เทียมหรือองค์ที่เป็นสัญลักษณ์หรือสื่อภาพสัญลักษณ์นี้เขากราบพระพุทธรูปใจสื่อถึงพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าเป็นที่จังที่เพิ่งจะระลึกอย่างเงี้ยแล้วมันจะปลื้มกับคนสร้างขนาดไหนเจตนาตั้งแต่เบื้องต้นกับบริบูรณ์บัดเดียวเขามานั่งพออีกกับบริบูรณ์นึกถึงมาหลังกับบริบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยมันม่วนขนาดไหนเนี่ยที่ว่าฝากกับบ่ฝากมันได้ผลต่างกันเขามาได้ไหว้ครูบาอาจารย์อีกได้มาไหว้พระได้ใส่ขันแก้วทั้ง3คนโบราณพวกก็เก่งใส่ขันแก้วทั้ง3ก็มีกรรมอย่างกรรมนึกถึงกุลแก้ว3ประการพุทโธอะระหังธัมโมปัจจตังสังโฆยะติทังกล่าวถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบุญมันก็บวก1มันยิ่งกว่าการฮือตานธรรมดาว่าไปนักมาเดียวจะ
มันจะศรัทธาจะประจำเนาะเอาลองสวดจะนำสวดที่พิธีโสช่องเดียวนะพอพุทธรูปเนี่ยเอาได้หื้อตาเนาะพอบุญอานิสงส์ที่เขามาวัดมาวามันยิ่งกว่าที่เขาบัดได้มาอย่างไรพอเนอะพอองค์พุทธรูปพอหื้อหันชัดรับตาลงไปนึกในใจก็หันชัดนะพุทธองค์นั่งโจโพสว่างสวายสองหน้าว่าตัวเนี่ยว่าดังๆเนอะว่าดังๆปากก็ว่าถึงพร้อมด้วยวาจาถึงพร้อมด้วยใจก็นึกน้อมถึงองค์พุทธรูปสื่อถึงพระพุทธเจ้ากายก็นั่งพนมมือขึ้นถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจกรรมดีบริบูรณ์แล้วว่าพร้อมกันดังๆเนอะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรมาสารติสัทธาเทวมนุนพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาเวจจาจารณะสัมปันโนสุขโตธรรมสารติสันทาเทวมนุนพุทโธภะคะวะติอิติปิโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุษย์อนังพุทโธภะคะวะติพนมมือขึ้นได้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะสัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนที่มากินมาตานกันวันนี้อันมีโยมเสกสรรโยมพัชรินใจเมืองครอบครัวได้เป็นศรัทธาเก้าวันนี้ความพวกเขาทั้งหลายทุกคนเหมือนได้สมพุทธคาถาที่พระองค์ตรัสได้มงคลสูตรว่าทานนันจะคือเขาได้ถึงทานพร้อมแล้วธรรมจริยาได้ประพฤติธรรมคือเขาได้เจริญพุทธานุสติขอพระองค์เป็นที่จังที่เปิ่งที่ระลึกก็พอสมควรแก่เวลาสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระธรรมเจ้าสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระสงฆ์เจ้าสัทธาโสถีพระวันตุเตก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่คณะสัทธาทั้งหลายทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุหลวงพี่หลวงพ่อนิมนต์หันมาทางซ้ายมือศรัทธาหันหน้าไปทางขวามือเนอะพอผ้าเหลืองเขาเหมือนนึกว่าทุกเจ้าเปิ้นเป็นลูกหลานไผ่นะเปิ้นเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าซับภาษากลางเปิ้นมีว่าจับชายผ้าเหลืองครูบาอาจารย์มันอุ่นใจมันก็เฮาศิษย์มีครูมีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์อุ่นใจจะทำการทำงานอย่างมันก็หลงเรื่องอุปสรรคอย่างก็มามีด้วยบุญครูบาอาจารย์ที่มาประพฤติธรรมปกป้องคุ้มครองพวกเราทั้งหลายสวดอีกทีหนึ่งเนาะอันตะกี้สวดพุทธคุณให้เขาสวดสังฆคุณเนาะพอภาพพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยเนาะก็เขาว่าสังฆคุณช่องเดียวเนาะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนสาวกสังโฆยายปฏิปันโนสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนสาวกสังโฆที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุกกาลา
สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอัญชลีกะระนิโยตารังปุญญเกตังโลกัสสาต่อไปเชิญพ่ออาจารย์ได้กล่าวนำกินนำตาลพวกเอาทั้งหลายทุกๆคนเนาะครับต่อไปได้โอกาสยุงข้าพเจ้านะครับเด้อเอาป้อนน้อยป้อนหนานคือกัดข้าพเจ้าพร้อมด้วยขันตุกข้าพเจ้าสาธุอิมังโอตานาปินดาตานังติลาตานานังสากาจังเตมาปูเจมาตุติยัมปิโอตานาปินดาตานังติลาตานานังสากาจังเตมาปูเจมาตติยัมปิโอตานะดาตานังติลาตานานังสากาจังเตมาปุเจมาติคาราตังยาหิตายาสุขายายาวานิปนายาสังวตันตุโนอัสสธามหาทั้งหลายเตรียมตัวยงเข้าบาทนะครับเด้อมีเอากระติกเข้าแอปเข้าจตุปัจจัยเงินทองยึงขึ้นเสนหัวเสก้ากับผู้คนนะครับเด้อสาธุโอกาสาโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยโนนิจังโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยโนนิจังโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยนิจังอัสถาต่อไปนี้จะได้กล่าวกรรมถวายภัตตาหารนะครับถวายพระปริวัติกรรมหมู่ใหญ่นะครับขอศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายตั้งหมู่พร้อมกันสามจบนะครับเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแด่ญาติทั้งหลายแด่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเขปันเตสังโฆชานตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้เจ้าภาพนายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองพร้อมครอบครัวญาติมิตรพี่น้องทุกคนตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะได้อุทิศกรณาผลไปให้แก่ญาติทั้งหลายผู้วายชนไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้นและญาติทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดีขอจงได้มารับมาอนุโมทนากุศลผลทานที่บรรดาเจ้าภาพลูกหลานและญาติมิตรได้ทำบุญอุทิศไปให้เมื่อได้รับอนุโมทนาแล้วหากยังตกทุกข์อยู่ขอให้พ้นไปจากทุกข์เมื่อได้รับความสุขแล้วขอให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปอันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้จำเพาะตรงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตตรัสให้แบ่งกฐันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรหากเห็นว่าเป็นการไม่สมควรขอตึงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรละไซขอจงเป็นผู้ที่นิ่งอยู่บัดนี้ประสงค์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปนักการบัดนี้อายังปฐมปาโคมหาเถรสปาปุณเตส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นปกตาจารย์อวเสสาปาคาอมะปังปาปุนันเตอวเสสาปาคาวเสสานังปีขูนังอุปาสกะอุปาสิกานังกรัตนังยถาสุขังปาริปุณจันโตส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นปกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระปกตาจารย์ทั้งหลายส่วนที่เหลือจากพระปกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระมานตตาส่วนที่เหลือจากพระมานตตาย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาและกระหัตญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินต่อไปได้เอาปอนคณะสัทธาทั้งหลายก่อนคือปอนนี่ขอโอสักหน่อยหนึ่งวันนี้พ่อเท้าแม่สายเพิ่นเป็นก้าวได้ตานเมนกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายตานให้แก่สงฆ์ตอนแรกว่าอย่างนี้มนต์ครูบาอาจารย์ไปครับเพิ่นมาได้พักผ่อนบนสถานเนาะตื่นกันตั้งแต่ตี 3มาแล้วจนถึงมาเดียวเนี่ยพอเพิ่นฉันบิณฑบาตเสร็จไปฉันไปได้พักหน่อยบ่ายโมงตู้เจ้าไปเตี้ยงเกิ่งเลยเนาะไปห้องก่อนมาประชุมอีกแล้วคือเพิ่นได้พักช่วงนี้น้อยเดียวพุ่นห้ามเมื่อไปจนถึง4 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มถือได้รับแน่นอนเพราะนั้นวงในกำแพงวัดนี่เปรียบวงได้สายศีลครูบาอาจารย์อยู่ในบารมีสังฆะเนาะแป้งโมดมีคืดมีจ้ามีเพศมีภัยบางคนอาจจะกลัวระแวงว่าตานเมนเพิ่นมีพิธีของเพิ่นแล้วก็ทรงสังฆะอยู่ในวัดในวาโบราณว่าเสียงสวดมนต์ไปถึงไหนแป้คืดแป้จ้าไปถึงหันโมดมีเพศมีภัยอันนั้นบอกนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปแล้วเนาะนิมนต์แต่ตุ้นหลวงแต่แวดเก้าตนได้มาเจริญพุทธมนต์นับกินนับตากับเจ้าภาพพร้อมคณะสัทธาม่อนฤาษีนี่ได้ตานตอนทอดกฐินร่วมกันจะกันเป็นเจ้าภาพถึงบ้านตานกันวันนี้สถาบันอื่นบ้านไกลจะมาร่วมกินร่วมตานนึกถึงคนที่เผาคนแรกแม่อุ้ยตีเปิ้นแอมหลัวไว้เอาไว้เผาเนี่ยไว้เผาตัวเก่านะซ้ำอายุยืนมาวิตีคนเผาอายุยืนเดี๋ยวเกือบ90เปิ้นได้เจริญมรณานุสติแทนที่จะไปโวยซ้ำไปจ้าเกือบ90ถึงไปเลยได้ไปเผาคนแรกศรัทธาคนไหนจะอายุมั่นขวัญยืนมาร่วมกินร่วมทานกับพ่อเฒ่าแม่สายเปิ้นตอนประมาณ 9 โมงป่าอันนี้มนต์ตู้หลวงแวดเนี่ยมาเป็นบารมีตู้หลวงมันนะมาเป็นโตนฮับตาลต่อไปฮับปอนกันเนอะตั้งจนะดิ่งไปเลยต่อหน้าครูบาสังฆะทั้งหลายจะเอาเสียงสดๆนะศรัทธา
เสียงสดๆครูบาอาจารย์พอคือยะถาสัพพีได้อย่าดักทั้งเพศหลวงพี่เขาสวดดังๆหน่อยนะวันนี้วันอาทิตย์ขอนิมนต์หลวงพี่หลวงพ่อพระมานัตตจาริกะวันอาทิตย์โยมมากันเต็มศาลาเสียงสดๆครูบาอาจารย์บารมีครูบาอาจารย์ปกป้องคุ้มครองคณะศรัทธาทั้งหลายอยู่ดีมีสุขที่มากล้าขึ้นแต่มาอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ได้มากินมาตานบำรุงพระศาสนายิ่งขึ้นไปยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยเววันอนาสิเลสนิจจังพุทธาปัจจายโนตันติอายุวันโนสุขังภะลังอายุวัตตะโกธนวัตวันนวัตตะโกสุขวัตตะโกอเนกาอันตรายาปิวินาศกังอุทธิจยสวาสตวัสสะจะอายุเวนัสธาโสทิภวันตุเตนุปาเวนัสธาโสทิภวันตุเตโดยอำนาจสังฆคณะศรัทธาทั้งหลายอธิษฐานต่อหน้าครูบาอาจารย์เนอะที่เขาได้มาอุปถัมภ์ค้ำจูแต่สร้างตานะบารมีกับครูบาอาจารย์เจ้าว่าตัวเนอะอีทางเมธานังอาสาวัคขยวหังโหนตุนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจังผลทานนั้นนี้ที่ข้าพเจ้าได้น้อมถวายขอให้เป็นปัจจัยนำมาซึ่งสติปัญญาและมรรคผลอันวิเศษตัดกิเลสอาสาวะเครื่องดองในสันดานให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานอีทางเมปุญญังมาตาปิตุนังญาติกานังโหนตุผลบุญนันนี้ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้ว
ขอให้ถึงซึ่งบิดามารดาวงศาคณาญาติและมิตรสหายอิทังเมปุญญังเปตานังเทวตานังสัพเพสังสัตตานังชีวิตตังโหนตุผลบุญนันนี้ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้วขอให้ถึงซึ่งเปรตอสุรกายเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตทุกตนนั่นเถิดนึกบุญเขาเหมือนกันน้ำตกแม่กลางแม่ยะน้ำตกใหญ่ที่สุดในโลกนะเทโคลมไปสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวทุกตนมาอนุโมทนาบุญกับพวกเขาทั้งหลายกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วด้วยกายวาจาใจในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีวันนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิดมีชรามีมรณะมีชีวิตมีจิตมีวิญญาณมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรเจ้าการบัญชีท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ยมบาลมนุษย์1สวรรค์6พรหม20อบายภูมิทั้ง4บัดนี้ข้าพเจ้าสร้างกองการกุศลผลเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติผลแผ่เมตตาผลถวายมหาสังฆทานผลอุทิศบุญขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นไม่ได้เอ่ยนามก็ดีตลอดกาลละนานเถิดอิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหนตุโนนิจังอิตังสีระโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจยโยกุสารังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันโตสุนันโตตนโตเยมิงทานิอาทิคาตาทิคายุกาสัทธาหุนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุสิตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุนจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหุนตุมุนจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุตุกาปามุนจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาหุนตุ
มุนจันตุสาเพเตวาสุกิตาหุนตุตุขาปามุนจันตุสาเพอาจาริโยปัจจายาสุกิตาหุนตุมุนจันตุสัพพะสัมปตินังสามิจันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาทามิมีธรรมังสัพพังเมโตสังฆามาทามิพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาทามิวันตามิคุลูอุปัชฌาจาริโยสัพพัมเมโตสังฆามาทามิพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสังฆามาทามิพันเตวันตามิอารามิภัทธาสีมายังสัพพัมเมโตสังฆามามีพันเตวันตามิเจติยัง เปลังกาติเปสาเนนาธาตุโยเกสาธาตุโยอาระหันตาเจติยังกันตาโกติงจาตุราสิติสาเสอังวันตามีสัพพาโสวันตาหน่อยเด้อหมอบลงไปสถาหมอบลงไปเลยนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ที่เป็นมาเป็นเนื้อนาบุญเฮาเด้อวันตามิราทังคะมะทาเมพันเตมยาปุญญังสามินาอนุโมทิมินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิศรัทธาหันหน้ามาลาพระแล้วเกียมตัวไปใส่บาตรแล้วก็เป็นขยมเด้อได้กินข้าวกินน้ำเสียบก่อนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอาจารย์ท่านพระครูโพธิรัตนโชติเป็นอุปโลกในสถานเนี่ยมันแจกแจงเป็นอย่างถึงศรัทธาแล้วก็ครูบาอาจารย์เพิ่นเสกแล้วนะปฏิสังขโยอัจฉมยาถึงวันเป็นขยมเนอะแยกย้ายกันไปใส่บาตรได้นิมนต์ปกอาจารย์กรรมเลยครับนิมนต์ครับก็ไม่มีอะไรมากทางนี้เดี๋ยวเราก็รอเป็นรับบิณฑบาตตามแถวเมื่อเช้าแถวที่7แล้วก็ต่อข้างหลังไปเหลือเสร็จแล้วก็แถว1 2 3 4 5 6ไปเดี๋ยวให้รอญาติโยมออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็นิมนต์พระปากตตาจารย์อย่างก่อนบาทแรกหลวงพ่อพระครูสมเด็จธรรมเสวีนำบิณฑบาตไปพระปากตตาจารย์ก็ตามหลังด้วยพระมนัตตจาริกะส่วนญาติโยมที่ตักบาตรเรียบร้อยแล้วมาแล้วพระสงฆ์ท่านอุปโลกเรียบร้อยแล้วแบ่งจัดเป็นสัตว์เป็นส่วนเหลือจากพระสงฆ์แล้วเหลือจากพระมนัตตจาริกะแล้วก็ถึงสามเณรจากสามเณรก็ถึงพวกเราทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาแบ่งเรียบร้อยแล้วกินแล้วไม่มีพิษมีภัยไม่มีโรคไข้เจ็บใครเป็นขโยมวัด
กินของเหลือเป็นสิริมงคลเสสังมังคลายาจามิขอเศษที่เหลือนี้เพื่อกินให้เป็นเศษเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าโอ้สบายหายโรคหายภัยนะนิมนต์ทางโคสกะประชาสัมพันธ์นิมนต์ครับหลวงพ่อชัยวัฒน์ตุลุงยองนิมนต์ต่อได้เลยครับขอบคุณท่านอาจารย์เชื้อจากวัดเจ็ดลินท่านได้เมตตาตั้งแต่วันแรกก่อนหน้ามาหลายวันแล้ว อาจารย์ก็ได้เป็นพระเจ้าหน้าที่ที่ได้เรียกขานอำนวยความสะดวกเป็นพระอาจารย์กรรมเอาแล้วนะตอนนี้ญาติโยมไปยายแถวได้เลยเนอะอย่าเกียมขยมแล้วเนอะภาชนะเข้าล้นบาตรได้ถ่ายเข้าออกบาตรจากพระคุณเจ้าบาตรแรกนะโยมเนอะบาตรแรกบาตรปัจจัยโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านได้ให้ธรรมะทุกเช้าตอนนี้บาทแรกต้องเอาข้าวสารเข้าศูนย์เนอะปัจจัยอย่างเดียว วันนี้พี่น้องมากันนักกันหลายเปี่ยวเมืองลีบนเนอะสดาเนอะหลายที่หลายตางเดี๋ยวครับผมแมสนะครับพระคุณเจ้าที่ยังไม่มีเมื่อกี้มาขอแมสมาแล้วนะแมสหน้ากากอนามัยนิมนต์ก็จะไปลืมนะแมสโรคเก่าไปโรคใหม่มาจะไปลืมเพื่อความปลอดภัยกินร้อนช้อนกลางล้างมือเพื่อความปลอดภัยตอนนี้ญาติโยมก็ใส่บาตรไปเนอะสถานเนอะสุขโหโหมะสุขโหโหมะไปใจนะถ้าสุขโหโหมิได้คนเดียวเพิ่นว่า สุขโหโหมะได้ถึงครอบครัวถ้าสุขโหโหมดได้สักอย่าง แต่เย็นๆนะโยมนะวันนี้พระคุณเจ้าเดินภิกขาจารย์ดังนั้นก็คณะศรัทธาใส่บาตรเด้อในโอกาสในตอนนี้ญาติโยมจะร่วมทำบุญทำกุศลก็เจิญได้เนอะสุขโหโหมะไปใจในวันนี้ก็มีเพิ่มเติมเด้อพ่อบุญสมแม่จันทาจันตาดีร่วมทำบุญน้องพี่น้องเหล่าเป้าอยู่แลป่าเป้าแม่วางเด้อจำนวนแบบ100 บาทเด้อตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมแบบก็มีแม่หลวงผายปารมีพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องต้องฝ่ายร่วมทำบุญแบบ100 บาทสดาญาติโยมทั้งหลายก็ด้วยฐานะบารมีบุญจะเกิดขึ้นได้เมื่อเฮาเฮ็ดต่างเพิ่นว่าการทำบุญจะได้บุญนักหรือบุญน้อยก็อยู่ที่เจตนาของเฮาบริสุทธิ์สะอาด ถ้าหากว่าเฮาจะได้ทำบุญให้แก่คนยากคนจนเพื่อมุ่งความสงเคราะห์ถ้าหากว่าเราทำบุญให้กับผู้ทรงศีลทรงธรรมก็มุ่งเพื่อปูจาความบูชาเพื่อแก่พระสงฆ์มุ่งเพื่อความเพื่อนผู้ที่ทำกิจเพื่อพระศาสนาเฮาเนาะอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยเพิ่นมาเข้ากรรมนี่ก็เพื่อจันโลงพระพุทธศาสนาสืบต่อบรรพบุรุษของเราที่เคยทำกันมาเจตนาของเราบริสุทธิ์จะทำบุญลงไปแล้วถึงแม้ว่าพระหรือว่าทุกเจ้าเราจะฉันหรือว่าบ่ฉันเพียงแต่ท่านได้รับแล้วก็ได้บุญอย่างเต็มที่แล้วนะโยมเนอะบางตนบางองค์นั้นเพิ่นก็รับไว้แล้วศรัทธาก็ได้บุญเต็มที่ฉะนั้นก็อยู่ที่เจตนานะโยมเนอะมีเพิ่มเติมแถมตะกี้เนาะศรัทธาญาติโยมนายท่านนาวัดนางจันสมคำแสงก็ร่วมทำบุญส่งน้ำพระธาตุวันพรุ่งนี้ส่งน้ำเด้อโยมเด้อวันนี้ตานเมนพี่นันเลิมว่าหลังจากที่เฮาได้ทำบุญตักบาตรแล้วก็เฮาก็รวมไปอยู่ที่เมนลูกนี้ไปบักไก่เด้อเดี๋ยวพี่นันเลิมจะนำไป แต่ก็พระสงฆ์อีก9 รูปก็จะได้
เป็นสักขีพยานโปรดเมตตาในครั้งนี้ตัวนะที่เมนใหม่เพื่อว่าตานเมนตานล่องตานปราสาทนี่อายุยืนนะโยมนะนายธนารัตน์นางจันสมคำแสงกดตานเมนดำ40 บาทตานเมนดำ40 บาทแม่วิไลนะฮะบุญชัยพี่น้องบ้านแม่คือดอยสะเก็ดร่วมทำบุญตานเมนตานไว้ภายภาคหน้า1 2แม่บัวปันชูยกปิ่นนี่นะชูยกปิ่นทำบุญสร้างเมนวัดม่อนฤาษีจำนวน60 บาทเด้อญาติโยมทั้งหลายแม่บัวผันชูยกปิ่นเช่นเดียวกัน60 บาทอุทิศบุญกุศลตานไปหาพ่อไปหาลุงจันคำลือบุญเลิศคำลือแถม1 2เด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้บรรยากาศเป็นอกเป็นใจบะฮ้อนลำไปเนาะ ศักดิ์สิทธิ์แท้ๆกะพี่น้องลูกจากแม่แตงมานี่หมดทางงานตุ้งเซี่ยวนี่ฝนตกเนอะทางตุ้งเซี่ยวทางในเมืองนี่ฝนตกแต่ทางเฮานี่ปลอดภัย ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงเดี๋ยวผมมาแล้วกันแล้วงานก่อนแม่ตาคำนันตาถวายทานอุทิศบุญกุศลไปหายังพ่อครูสุนทรพ่อครูสุจินนี่นะแม่ครูนิพาเตชวงศ์200 บาทพี่น้องเราประกอยเนอะขอบคุณเมตตาคำนันตาทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อครูสุนทรพ่อครูสุจินแม่ครูนิพาเตชวงศ์นี่นะ200 บาทพี่น้องเราประกอยแม่ตาคำนันตาก่อตันไปหายังพ่อมุงนันตาแต่100 บาทเด้อบอดจากนั้นคุณสิริจันทร์พลแสนอุทิศบุญกุศลไปหาคุณพ่อวิเชียรแซ่มุ่งจำนวนแบบ100 บาทเด้อก็ขอบุญกุศลได้ปกปักรักษาไปหอดไปเติงตันอย่างจิตดวงวิญญาณขอเจ้าทั้งหลายเนาะที่ได้กล่าวนามมานี่ก็ดีมาดแม้นว่าเขาอยู่ไกลสุดวิสัยไปบ่ฮอดไปบ่เติงตันก็ขอฝากดังเทพไทยมเหสักขาเทวบุตรเทวดานำเอาข่าวสารบุญกุศลอันนี้จุ่มได้ไปฮอดไปเติงตันเด้อเมตตาคำนันตาก็ยังบ่พอเด้อยังอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหายังพ่ออุ้ยคำพ่อตันแม่บัวถาทิพกวางจำนวนแบบ100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาแล้วก็ยังมีนายสุรินทร์สัจจะพุทธวงศ์นี้ก็ร่วมตามบุญตานไปหาเจ้ากรรมในเวรจำนวนแบบ200 บาทเนอะสาธุก็ขออนุโมทนาสาธุการในค่ำคืนนี้ก็จะไปลืมสถานโยมทั้งหลายตั้งพระสงฆ์ที่เพิ่นมาเข้าปริวัติกรรมจำนวนเกือบ300นี่จะลายล้อมกับที่หลวงพ่อใหญ่ที่องค์หลวงพ่อใหญ่วันนี้จะได้สวดอิติปิโส108 จบแล้วก็สวดธรรมจักรกับวัฒนสูตรนะพี่น้องอยู่ทางบ้านทางจองก็สามารถร่วมสวดมนต์ด้วยกันได้เนอะในค่ำของคืนวันนี้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปในประสิทธิ์นางเรโนนะชัยวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวอุทิศบุญกุศลไปหาไปแน่เนาะบ้านร้องดอนชัยตำบลป่าบงอำเภอสระปีจังหวัดเชียงใหม่นี่ร่วมทำบุญแบบ120 บาทกาดให้เป็นแล้วเนาะให้แล้วองค์แล้วใจพี่น้องอยู่ทางบ้านทางฟังทางจองก็อยู่ทางบ้านทางจองก็ฟังกันได้อยู่ตอนนี้สถานีวิทยุคลื่น104แล้วก็วัดห้วยตองศักดิ์วัดฝายหินแล้วก็เม็ดแจ่มตัวก็ยังเปิดรับสัญญาณอยู่เด้อเนาะทางพี่น้องทางเม็ดแจ่มตัวเมืองลีตัวได้เปิดรับสัญญาณอยู่ณบัดนี้ต้องขอบคุณทาง104ตัวที่เปิ้นมาประจำการอยู่ที่นี่นะ104วัดฝายหินโดยตุ๊ปี้จอนนะฮะตุ๊ปี้จอนหรือว่ามิสเตอร์จอนได้มาประจำการอยู่ที่นี่เนาะ
เสียงดังฟังชัดดีสักวันสองวันนี้ตังสัมมเนรตะวันเขาตัวพี่หนุ่มเขาจะมาเนาะ ยังเป็นหนี้ไปอยู่นะจะมาอยู่ต่อไปมีนายสมชายไตรรัตนวงศ์กุศลบุญกุศลตันไปหาเจ้ากรรมในเวรแต่100 บาทเนอะนางสาวเมธิกาคำอ้ายนางสาวเมธิกาคำอ้ายอันนี้พ้นตาลขันเข้าไปหาพ่อหลวงธนชาติคำอ้ายตัวนะจำนวนแต่100 บาทเนี่ยเดี๋ยวจิตนะดวงวิญญาณของพ่อหลวงธนชาติคำอ้ายนั้นไปสิงสถิตไปสลัมคำกาอยู่หน้าที่แห่งหนทำบนใดก็ตามแม้นว่าฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอย่างใดก็ดีขอได้มาปัตตามาโมทนาใหม่เด้อครับเอาส่วนบุญกุศลในการละเอาครั้งนี้แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมแถมมีเพิ่มเติมที่ร่วมทำบุญทำกุศลใหม่มีนะครอบครัวของศักดากมลทิพย์วิริยะกุลพาณิชย์พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานพี่น้องบ้านเหล่าปะก๋อยเหล่าปะก๋อยมาจัดหลายในวันนี้นะแต่ว่านี่ป่าหกฟ้ามานักวันนี้เราปะก๋อยมาหลายเปลวร้องเกลือกว่าพวกในวันนี้นะร่วมทำบุญแบบ130 บาทนะติดตามไปด้วยศรัทธาที่ร่วมทำบุญนะนายสุภสันต์นายสุภสันต์สิทธิยองเนาะโอ้พี่น้องบ้านกลางทุ่งท่าลี่พี่น้องกลางทุ่งท่าลี่จากพุทธเวียงหนองล่องนี่พ้นตาลไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาโดยแต่5 อัดนะแล้วก็แม่อุยแก้วสินทุใสสินทุชัยพี่น้องบ้านเหล่าปากก๋อยตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางให้ดูก้าน้ำก้าไฟของวัดม่อนฤาษีแล้วก็ตานไปเฮือเทวพุทธเทวดารักษาตนตัวโดยเจ้ากรรมในเวรโดยตั้ง50 บาทสาธุอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลที่พอออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้ทำบุญทำกุศลในวันนี้โดยขออัญเชิญยังเทพไทยมเหสักขาเทวบุตรเทวดานะพญาอินทร์พญาพรหมพญาโยมาราชเวสสุวรรณครุฑหนักน้ำปรมัยไอสวนที่ได้รักษาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมหลังจากที่ใส่บาตรแล้วไปฟังปิกตัวโยมเด้อไปเขาอยากกินข้าวก็กินก็เดี๋ยวเขาจะทานพุ่นไปที่สุสานลูกนี้ไปกลมไก่นะพี่นันเลิมว่าก็เดี๋ยวเขาใส่บาตรแล้วก็ไปเลยดูไปรวมตัวกันที่เมน เอาจัดการเมนในวันนี้นะศรัทธาญาติโยมไปฟังปิกไปตรงใดเด้อวันนี้มีรายการพิเศษเกี่ยวกับเมนนะก็เดี๋ยวก็จะมีพระสงฆ์ทั้งนั้น9 รูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์เนาะทานเมนนี่อายุยืนนะโยมเด้อเดี๋ยวร่วมทำบุญถวายทานร่วมกันในฐานะที่เฮาเป็นพี่เป็นน้องเพื่อนพ้องเดียวกันสายบุญจากสถานีคลื่นต่างๆเนาะแถวมงลีพวกนั้นวันนี้นะ ฮักกันแปลงกันเฮาพี่น้องกันนั้นฮักกันเอาไว้อย่าได้ตัดก้อมสินเปียงเนี่ยอย่างตุลุงว่ากันพี่ว่าแล้วน้องจักไปเตียงตัดก้อมสินเปียงได้อย่างพ่องเจ้า คนเฮามนุษย์เกิดตายชีวิตวางวายเหมือนกันทั่วหน้าล้มหายแต่จากก็ไปที่เมนนะโยมนะแต่เวลาเฮาหมดลมหายใจนั้นตายเหมือนกันหมดศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพ่องก็ตายหนุ่มพ่องก็ตายกำพ่องก็ตายให้พ่องก็ตายดี มันมีไปสัพพะขอให้พี่น้องศรัทธาเฮาจงมีอายุมั่นยืนยาวเนาะมีความสุขกายสบายใจพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายราชภัยโจรภัยมนุษยภัยโควิดภัยให้มันหายไปนั่งที่เดิมนะโยมเด้อหลังจากที่ใส่เข้าบาตรแล้วเรียบร้อยไปใครอยากกินข้าวก็กินวันนี้บรรยากาศเป็นใจมันร่มรื่นมันเย็นดีเฮ้ย ศักดิ์สิทธิ์แท้ๆพี่น้องบ้านเฮานะร่มรื่นดีซึ่งวันนี้เป็นวันติดตัวตะกี้หลวงพ่ออาจารย์ท่านพระครูสุเมธปันสินจะพอลืมข้อพุ่นน่ะ ก้างกับคนมานักนั่นกับสดาคนมาหลายเนาะพี่น้องเพิ่นก็มากันเป็นจุ้มเป็นหมู่เมารถกันมานี่สดาญาติโยมทั้งหลายเต็มเกือบจะเต็มศาลาละหลังใหญ่นี่เนาะ
วันพุธก็มาแถมแล้ววันที่สาวขอเมตตาเวลาอีกวันเนาะวันที่สาวก็ไปรวมกันที่ปุ้นที่วัดมณฑาทิพย์ปุ้นนะครับผมตุลุงครับผมไปอยู่ประจ้ารอคนแล้วครับตุลุงครับโอ้ได้ไปเดี๋ยวตุลุงตามไป เดี๋ยวพบกันที่ป่าเที่ยวพบกันที่ป่าจ้าเหมือนเพลงงานเพลงกองนะจังซอเพิ่นหองปะกันที่ป่าเที่ยว เพราะว่าปู่แจงมาเดิมจะได้ไปเตรียมครัวที่ประจ้าครับน้องผมไปก่อนนะครับตุลุงครับได้กันจะได้เตรียมตัวเตรียมอย่างขันแก้วตั้ง3 000 สิทธิ์กสมาจะมีพิธีกรรมที่5 นำกำเนสดาเด้อเดี๋ยวพี่นันเดิมไปจัดการตั้งป่าจ้าก่อนญาติโยมเฮาก็ใส่บาตรญาติพบกันไปคณะกรรมการเดี๋ยวก็มารวมตัวกันกินข้าวก่อน กินข้าวน้ำข้าวงายกันกินข้าวงายต่างข้าวตอน โอ้เดี๋ยวนี้ยังบะสุดบะเสียงตะเนอสำหรับคนใส่ข้าวบาตรนะวันนี้หมายมีพ่อสีเทาแม่สายมูลใหม่พร้อมด้วยคณะสัตยาพ่อเทานี้เพิ่นเป็นเก้านะใช่ป่ะเป็นประธานเนาะ เพิ่นการเกิดเหตุถึงล้านป่ายด้วยการสร้างเมรุจุดสำเร็จปริปุณณังเรียบร้อยวันนี้จะเป็นวันการเนอะพ่อคำตันเขาพ่อคำตันสุขใสนี่เพิ่นปลูกต้นสีมหาโพธิ์ประเด็นต้นจัดใหญ่ปวงเวยได้โอ้มันปวงเวยเหรอปวงยอดงามขนาดน่ะไปเมินอย่างนี้นะอันนี้เพิ่นเอาเมล็ดจากอินเดียมานะพ่อคำตันสุขใสเนี่ยเพิ่นเอาเม็ดจากอินเดียมาเอามาเพาะพันธุ์ปลูกไปหลายวัดนะเพิ่นปลูกไปหลายวัดแต่ที่วัดเนี่ยที่เพิ่นปลูกนะเนี่ยมีพิธีกรรมพิธีการอยู่นะตุลุงยังได้ไปพอเขาอยู่ เดี๋ยวนี้ต้นจะใหญ่แล้วเนาะใหญ่เวยได้กันพอปลงยอดแล้วเนี่ยของงานพ่อคำตันไม่น้อยสุขใสแล้วแปมปอเพื่อประทานเต้นธรรมะเพิ่ม3-4 หมื่นกันนะที่วัดไร่พัฒนาราม ปลูกต้นสีนี่หลายวัดนะเพิ่นบวชเลยนะบวชต้นสีตัวเดี๋ยวนะโยมนะตอนนี้พี่นันเริ่มไปพุ่นแล้วเนาะเวลาขณะนี้9 โมง 7 นาทีแล้วเพิ่นถ้าจะปิดรายการแล้วจ้าเดี๋ยวนี้ตั้งในเมืองตั้งในเมืองก็คือวัดฝายหินวัดฝายหินนี่ก็อาจารย์สมุวิสุวัฒน์เดี๋ยวจะได้ลารายการด้วยก่อนแล้วก็ตั้งห้วยตองซักห้วยตองซักนี่เปิดรับสัญญาณอยู่ตั้งองค์พระโลกในเมืองก็ได้ฟังอยู่เนาะแล้วก็ตั้งแม่แจ่มตั้งเมืองลีโดยขอบคุณอาจารย์พ่อครูเสน่ห์เนาะ แล้วก็หลายสถานีที่เพิ่นยังรับสัญญาณอยู่ต้องขอบคุณพี่น้องสถานาบุญทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญกับเจ้านี้เกือบเต็มศาลาท่านพระครูสุเมธปั่นปอนปั่นศิลป์เดี๋ยวพอกั้ง เดี๋ยวพอลืมเหมือนกัน หันคนมานักมาหลายเนาะก็จะนักกันมาเข้มข้นมาถึงวันเนาะสดาญาติโยมทั้งหลายญาติโยมก็หลังจากที่ใส่บาตรตักบาตรกันแล้วก็กินข้าวน้ำข้าวงายกันเลยเนาะแต่วันนี้ก็มีเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลภัตตาหารเจ้าตุยแล้วก็พี่น้องที่เปิ้นมาบางคนเปิ้นห่อมาเปิ้นห่อเข้ามากินข้าวงายด้วยกันนี่ ตะกี้ก็มาตัดกำลังโยมเพิ่นเอาผู้ลายโตแต้มาให้ตุลุงวันนี้มีผู้บอกมีผู้ลายโตแต้ เอาหลามบัดฉันข้าวงายก็ได้ก็เนาะมันหิวเด้อ มันหิวไปทางผู้โดยโยมได้ไปจะรับกาแฟกับไปที่โรงทานกาแฟน้ำชากาแฟของวัดม่อนฤาษีของอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีแล้วก็ตั้งรุ่มแล้วก็มีโรงเตรียมน้ำยาต้ม น้ำยาต้มสมุนไพรไปจิบไปจิ้มไปกินกันได้เนอะสดาเนาะอุ่นเครื่องในเอาตามสบายตามอัธยาศัยเนอะในตอนนี้สดาญาติโยมทั้งหลายก็มาพักกันในศาลาก่อนก็ได้นี่ตั้งในศาลานี้ก็ตอนนี้ก็ปฏิบัติปัดโปเรียบร้อย
ขอบคุณท่านอาจารย์สิริชัยแผนกเครื่องเสียงตัวเนอร์ตอนนี้เสียงดังฟังชัดดีแล้วนะมันก็มีเป็นบางครั้งไม่จีเป็นบางครั้งนะจะเต้ก็แจ็คมันพ้องกายนะตอนนี้ชัดเจนดีแล้วตอนนี้ก็จะได้ลาดังฝ่ายหินก่อนเนาะท่านอาจารย์จุปี้จรมาแล้วเดี๋ยวจะตัดสัญญาณเข้าสู่ภาพปกติดังวัดฝ่ายหินเพื่อนมีรายการของเพื่อนตัวขอความสุขความเจริญนะจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมต่างในหัวในเวียงมะแรงเบิดปังกันดำกำเนาะอยู่อยู่ดีมีสุขมีความสุขมีความเจริญบนการจุผู้จุคนเนอจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังปลังเอาละฝ่ายเห็นเพื่อนก็จะยุติไปตอนนี้ทางเฮานี้ก็ยังยุติเดินในบริเวณบ่วงแก้วอารามต่างๆก็ยังกล่าวเครื่องไปอยู่นะเดี๋ยวกันเนอะในป่าปริวาสเนี่ยพระอาจารย์กฤษเดี๋ยวเขาตัดสัญญาณแล้วครับตัดสัญญาณแล้วหลวงพ่อกฤษโทรมาทำไมมันไม่ดังเขาตัดสัญญาณแล้วปีนี้ก็ศรัทธาครูบาอาจารย์ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมก่อน